พุทธศักราช 2568 ของคณะสงฆ์อำเภอฝางซึ่งในวันนี้ทางคณะสงฆ์อำเภอฝางได้กำหนดจัดโครงการพระธรรมทูตสัญจรขึ้นและประจวบเหมาะกับวันนี้เป็นวันที่ 5 ธันวาคมซึ่งเป็นวันพ่อแห่งชาติวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระบรมชนกาธิเบศรอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในหลวงรัชกาลที่9ซึ่งในส่วนของประสงค์นิกรชาวไทยเฮาทุกหมู่เหล่าก็ได้จัดกิจกรรมในภาคเช้าทางส่วนราชการก็ได้จัดกิจกรรมพิธีการในการถวายเป็นพระราชกุศลไปเป็นที่เรียบร้อยและในส่วนภาคเจ้าในโครงการก็จะได้มีการประกวดแข่งขันการตีกลองปูเจหรือว่ากลองก้นยาวซึ่งทางคณะสงฆ์นั้นได้ประกาศประชาสัมพันธ์ส่วนหนึ่งแล้วก็ได้ทำหนังสือเชิญกับคณะแห่กลองปูเจกันไปหลายๆคณะเพราะฉะนั้นในส่วนของกองคณะกองปูเจทุกคณะที่ได้เดินทางมาถึงแล้วก็เจริญพรเจริญพรได้มาลงทะเบียนที่จุดลงทะเบียนด้านหน้าบริเวณลานประกอบพิธีก็จะมีโต๊ะลงทะเบียนซึ่งท่านอาจารย์พระอธิการศิริธานสิริมังคโลเจ้าอาวาสวัดชัยมงคลหนองพนังผู้ช่วยเลขานุการเจ้าอำเภอฝางก็ได้มาประจำจุดเป็นที่เรียบร้อยดังนั้นในส่วนของคณะกองปูเจทุกคณะคณะกองปูเจทุกคณะถ้าหากว่าเดินทางมาถึงบริเวณสถานที่ก็เชิญท่านได้มาลงทะเบียนก่อนลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยเมื่อคณะพร้อมทุกคณะแล้วเราก็จะได้จับสลากการทำการแสดงว่าจะแสดงลำดับไหน1 2 3 4ไปกาหรือจะช่วงเวลาในการแสดงของเราที่ได้กำเอาไว้สำหรับในส่วนของวันนี้ในส่วนของการประกวดแข่งขันกลองปูเจก็ทางคณะสงฆ์นั้นได้รับความเมตตาจากท่านอาจารย์พระสมุทรนรงค์ศักดิ์ทิตะโสพโนตุเจ้าน้อยวัดศรีดอนใจได้ให้ความอุปถัมภ์สนับสนุนรางวัลการแข่งขันตีกลองปูเจในโอกาสวันนี้ตัวเพราะฉะนั้นในส่วนของคณะสงฆ์ก็ต้องขออนุโมทนากับท่านอาจารย์พระสมุทรนรงค์ศักดิ์ทิตะโสพโนที่เจ้าน้อยวัดศรีดอนชัยที่ได้เมตตาคือความอนุเคราะห์สนับสนุนรางวัลการแข่งขันซึ่งเป็นการแสดงออกถึงวัฒนธรรมประเพณีผสมผสานในส่วนของล้านนาเฮาผสมกับชาติพันธุ์กลุ่มพี่น้องเจ้าไตใหญ่เฮาซึ่งในท้องถิ่นเมืองฝางเฮานั้นถือว่าเป็นสถานที่จุดล้อมรวมของกลุ่มชาติพันธุ์หลายๆกลุ่มดังนั้นในส่วนของพี่น้องเจ้าพี่น้องคนไตใหญ่เฮาซึ่งมาอยู่ถิ่นพำนักอาศัยอยู่ณเมืองฝางแห่งนี้ก็เป็นโอกาสที่จะได้เปิดให้กับศรัทธาญาติโยมเฮาได้ฮู้ได้หันถึงประเพณีและวัฒนธรรมที่อยู่คู่กับพระพุทธศาสนาเฮามาดังนั้นในส่วนของคณะแห่กลองปูเจทุกคณะเมื่อท่านได้เดินทางมาถึงสถานที่ลานอนุสาวรีย์พระเจ้าฝางพระนางสามผิวเป็นที่เรียบร้อยก็ขอเรียนเชิญได้มาร่วมลงทะเบียนและก็ในส่วนของคณะ จังฟ้อนเนาะกลุ่มสตรีแม่บ้านหรือ
กลุ่มหนุ่มกลุ่มสาวที่ได้มาร่วมในการแสดงเพื่อเป็นพุทธบูชาในโอกาสการจัดโครงการพระธรรมทูตสัญจรของคณะสงฆ์อำเภอฝางซึ่งถือว่าเป็นครั้งที่หนึ่งครั้งแรกประจำปีนี้ทางคณะสงฆ์เราก็มีมติกันในการจัดโครงการนี้ส่วนหนึ่งเพื่อเป็นงานเผยแพร่ทางพุทธศาสนาของคณะสงฆ์อำเภอฝางแห่งส่วนหนึ่งเพื่อการสมทบทุนจัดตั้งกองทุนดูแลพระสงฆ์สามเณรอาพาธของอำเภอฝางซึ่งก็ถือว่าเป็นการต่อยอดในการร่วมบุญร่วมกุศลของศรัทธาญาติโยมตลอดจนถึงวัดวาอารามต่างๆในพื้นที่ของคณะสงฆ์อำเภอฝางจำนวน92 วัดดังนั้นในส่วนของวันนี้ในภาคเจ้าที่ทางโครงการได้จัดเตรียมสถานที่เฮาก็จะได้ร่วมกันในการรักษาที่น้อยประเพณีวัฒนธรรมที่ผสมผสานในพื้นบ้านล้านนาเฮาในโซนอำเภอฝางซึ่งก็แห่งสักกรรมหนึ่งเมื่อคณะแห่กองผู้เจได้มาลงทะเบียนจับเส้นสลากกันจับเส้นสลากว่าจับเบอร์เป็นที่เรียบร้อยได้ก็จะได้ประกวดและแข่งขันในวาระโอกาสต่อไปสำหรับคณะกรรมการที่ทางคณะสงฆ์ได้เจริญพรเรียนเชิญท่านได้มาคือเกียรติมาเป็นกรรมการในการตัดสินประกวดการแข่งขันการตีกลองผู้เจซึ่งวันนี้ก็จะได้รับเกียรติจากคณะกรรมการประกวดตัดสินแข่งขันนำโดยพ่อหนานพรหมพิริยรัตนมงคลชัยแล้วก็พ่อหนานถาวรสันทองอันนี้ลงทะเบียนเฉพาะการตีกลองแข่งกลองอย่างเดียวลงเส้นทะเบียนนี่เดี๋ยวแฮมเบิร์ดก่อนลงเส้นทะเบียนนี่จะเย็นเนาะเดี๋ยวมีแฮมรอบหนึ่งที่ลงเส้นนี่คือลงเส้นสำหรับคณะแข่งขันของผู้เจเฮ้ไหมมีคณะที่ไหนตอนนี้มี2 คณะคณะของบ้านต้งใหม่ชัยมงคลแล้วก็คณะของวัดบารุการามบ้านหัวฝาย2 คณะหลังจากนี้ก็จะมีคณะที่จะได้มาร่วมประกวดแข่งขันในครั้งนี้ตัวในส่วนภาคเจ้าที่มีกำหนดการภาคเจ้านี่ก็เป็นการประกวดแข่งขันวัฒนธรรมการตีกลองผู้เจในภาคบ่ายพุ่นก็จะมีพิธีที่เราได้กำหนดไว้เป็นโครงการพระธรรมทูตสัญจรมี2 แกนอยู่ 2 คณะอยู่ส่วนลงทะเบียนร่วมในโครงการก็ประมาณ10 โมงกัน10 โมงเขาก็จะได้เปิดลงทะเบียนร่วมโครงการซึ่งก็จะได้ลงเส้นลงทะเบียนไว้และสำหรับในส่วนของวัดต่างๆที่ได้นำต้นมาร่วมในการสมทบเป็นผ้าป่าสามัคคีจัดตั้งกองทุนดูแลพระสงฆ์สามเณรอาพาธอำเภอฝางเดี๋ยวก็จะมีพระเจ้าหน้าที่เพิ่นได้ตั้งจุดลงทะเบียนไว้ที่ด้านหน้า
ของบริเวณลานอนุสาวรีย์เมื่อเข้ามาก็จะมีด้านขวามือส่วนทางด้านซ้ายมือนั่นก็จะเป็นโรงทานซึ่งก็จะมีโรงทานที่จะได้มาร่วมเลี้ยงตั้งโรงทานเลี้ยงคณะศรัทธาที่จะได้มาร่วมในโครงการในคราวครั้งนี้อยู่หลายโรงทานคณะสงฆ์ตำบลเวียงทั้ง3เขต1เขต2เขต3คณะสงฆ์ตำบลโป่งน้ำร้อนคณะสงฆ์ตำบลม่อนปิ่นและศรัทธาผู้ใจบุญที่ได้นำเอาโรงทานมาร่วมในการจัดเลี้ยงในคราวครั้งนี้โดยมีเหตุที่นี่อำเภอฝางที่นี่อำเภอฝางแล้วก็สวทฝางเนาะเปิ้นก็ได้นำเอาน้ำส้มเกล็ดหิมะได้มาเลี้ยงเป็นโรงทานตัวแล้วก็ลงทะเบียนใน10 โมงนะแม่เนอะลงทะเบียนร่วมงานใน10 โมงอันนี้ลงทะเบียนการแห่กองการประกวดตีกองผู้เจส่วนลงทะเบียนรอหำกำเนอะแม่เนอะรอหำกำตอนนี้อากาศวันนี้ก็พอสมควรเนาะก็เย็นเกินไปก็หมอกพอให้พอดีพอให้พอดี2 วันมานี่อากาศก็พอดีทั้งนั้นศรัทธาญาติโยมที่ได้เดินทางเข้ามาสู่บริเวณลานอนุสาวรีย์พระเจ้าฝางพระนางสามผิวภายจะกราบไหว้สาเจ้าพ่อพญาฝางเจ้าแม่นางสามผิวก่อนก็เจริญพรได้ครับเข้ามาแล้วก็ไปกราบไหว้สาสักการะบูชาเนอะด้านบนก็จะเป็นสำนักปฏิบัติธรรมน้ำบ่อสาวาวัดพระพุทธบาทอุดมซึ่งก็จะมีพระเจ้าพระละแข่งประดิษฐานอยู่ที่บนวิหารพระเจ้าละแข่งแล้วก็จะมีอนุสาวรีย์ของครูบาเจ้าศรีวิจัยเพราะฉะนั้นเมื่อท่านได้เดินทางมาถึงบริเวณนี้แล้วก็ขึ้นไปกราบไหว้สาพระเจ้าพระละแข่งแล้วก็ไปกราบไหว้สาอนุสาวรีย์ครูบาเจ้าศรีวิจัยก่อนแล้วก็ลงมากราบไหว้สาบูชาป่อพญาฝางพระแม่นางสามผิวซึ่งก็มีอนุสาวรีย์ที่ตั้งตระหง่านอยู่บริเวณด้านหน้าของท่านทั้งหลายเมื่อได้เดินเข้ามาสู่ในลานอนุสาวรีย์พระเจ้าฝางพระนางสามผิวเพื่อเราจะได้ขอพรให้เป็นสิริมงคลกับตนกับตัวก็ได้รับความอนุเคราะห์จากคณะกรรมการที่ได้เดินทางมาให้เกียรติในการเป็นกรรมการเนาะมีคุณครูวีรชนหลวงเล็กโรงเรียนรังสีวิทยาคุณครูชนะการแพร่กระโทกโรงเรียนบ้านเวียงฝางแล้วก็ป้อนานพรหมพิริยรัตนมงคลชัยประธานคณะกรรมการตัดสินในวันนี้แล้วก็ป้อนานทาวรสานทองซึ่งก็จะได้มาเป็นคณะกรรมการที่ประกวดตัดสินการแข่งขันการตีกองผู้เจส่วนการแสดงของกลุ่มเยาวชนกลุ่มสตรีแม่บ้านของวัดต่างๆวันนี้ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากคณะกลุ่มเยาวชนกลุ่มสตรีแม่บ้านจากบ้านหัวฝาย1 ที่แล้วก็คณะ
กลุ่มสตรีแม่บ้านของวัดพระพุทธบาทอุดมแห่งหนึ่งที่จะได้มาฟ้อนทำการแสดงเป็นพุทธบูชาณสถานที่แห่งนี้ก็ช่วงเวลาช่วงมะตอนเนาะประมาณหลังจากที่รับประทานอาหารกลางวันเสร็จเรียบร้อยก่อนพิธีก็จะมีการแสดงของคณะจ้างฟ้อนนอกเหนือจากนั้นในส่วนของการร่วมพิธีในโครงการพระธรรมทูตสัญจรของคณะสงฆ์อำเภอฝางในคราวครั้งนี้เมื่อพอออกไม่ออกศรัทธาญาติโยมได้เดินทางมาถึงสถานที่เป็นที่เรียบร้อยก็เวลาโดยประมาณ10 โมงเนาะเราก็จะได้เปิดจุดลงทะเบียนแต่ตอนนี้เมื่อคณะแห่กองปูเจคณะใดที่ได้เดินทางมาถึงบริเวณสถานที่เรียบร้อยก็เชิญท่านได้มาลงทะเบียนก่อนเด้อเชิญท่านได้มาลงทะเบียนก่อนปุ่นมาแห่มคณะละหลายท่านก็คงจะอาจเคยหันเนาะการประกวดแข่งขันของปูเจแต่หลายท่านอาจจะบ่เคยหันเตือเมื่อเตือหันครั้งหนึ่งถ้าหากว่าบ่มีการมีงานก็บ่มีเราบ่ได้หันก็โดยปกติเปิ้นก็จะแห่กันวัดไผวัดมันพอออกไม่ออกศรัทธาญาติโยมท่านใดที่ได้เตรียมขันข้าวตอกดอกไม้มาก็เชิญด้านหน้าเด้อด้านหน้าก็ทำขันไว้ขันข้าวตอกดอกไม้ขัน3ขันแก้วทั้ง3กันน้ำตาลกันศีลก็มาใส่กันได้แล้วก็ในส่วนของโรงทานที่ได้มาจัดเลี้ยงศรัทธาญาติโยมในโอกาสวันนี้ก็ได้มาแจ้งได้เนอะว่าโรงทานที่ไหนเป็นเจ้าภาพโรงทานอะไรอย่างเนาะที่เราได้เอามาจัดเลี้ยงร่วมในโครงการในวันนี้และก็ต้องขออนุโมทนากับคณะชรบประจำหมู่บ้านหมู่ที่3ทุกท่านเนอะทุกท่านทุกนายที่ได้มาร่วมในการดูแลพอกอยการจราจรและความเรียบร้อยภายในบริเวณงานซึ่งสถานที่ของลานอนุสาวรีย์พระเจ้าฝางพระนางสามผิวแห่งนี้ที่จอดรถก็มีด้านหน้าเนาะที่จอดรถมีด้านหน้ายาวไปถึงบุ่นหน้าสนามกีฬาอำเภอฝางแล้วก็ในวัดพระพุทธบาทอุดมก็มีสถานที่จอดอยู่เพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะจอดได้ในส่วนของคณะของปูเจที่จะมาร่วมในการแสดงแข่งขันในวันนี้ก็เชิญท่านได้มาลงทะเบียนเด้อสาธุอนุโมทนาเด้อศรัทธาญาติโยมมาร่วมให้ร่วมหอมร่วมทำบุญทอดพระป่าสามัคคีในโครงการพระธรรมทูตสัญจรของคณะสงฆ์อำเภอฝางเพื่อสมทบทุนในการจัดตั้งกองทุนดูแลพระสงฆ์สามเณรอาพาธซึ่งก็ถือโอกาสว่าเป็นการตั้งกองทุนในการดูแลพระสงฆ์สามเณรที่อาพาธแล้วก็เจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ก็มีพระสงฆ์สามเณรกันอยู่หลายร้อยรูปเนาะในพื้นที่ของเขตการปกครองคณะสงฆ์อำเภอฝางซึ่งคณะสงฆ์อำเภอฝางนั้นมีอยู่ทั้งหมด11 ตำบลตำบลเวียงเขต1เขต2เขต3ตำบลม่อนปิ่นตำบลโป่งน้ำร้อนตำบลสันทรายตำบลแม่คะตำบลแม่ศูนย์ตำบลแม่คาเขต1และเขต2ซึ่งเหมือนกับเขตการปกครองของทางราชการ
ส่วนราชการนั่นจะมีตำบลในอำเภอฝางนี่อยู่8ตำบลตำบลเวียงตำบลสันทรายแม่ค่าตำบลโป่งน้ำร้อนตำบลม่อนปินตำบลแม่ศูนย์มีอยู่8ตำบลในอำเภอฝางแต่คณะสงฆ์เขานี่มีอยู่11ตำบลเพราะฉะนั้นในเขตปกครองของคณะสงฆ์แต่ละตำบลนั้นก็มีวัดวาอารามต่างๆนั้นโดยรวมนั้นมีอยู่91วัดส่วนสำนักสงฆ์นั้นก็มีเพิ่มประมาณ10กว่าสำนัก10กว่าแห่งดังนั้นในส่วนของการปกครองของคณะสงฆ์นั้นในส่วนพระสงฆ์สามเณรที่อยู่ในพื้นที่ของอำเภอฝางนั่นก็หลายพันรูปเนาะทั้งภิกษุสามเณรภิกษุสามเณรกว่า 2,000 กว่ารูปดังนั้นในส่วนของการดูแลพอกอยการเจ็บไข้ได้ป่วยของคณะสงฆ์ก็เหมือนญาติโยมศรัทธาท่านคณะสงฆ์พระสงฆ์สามเณรก็มีการเจ็บไข้ได้ป่วยซึ่งการดูแลพอกอยของส่วนราชการเวลาเราจะไปโรงพยาบาลก็อาจจะมีความแตกต่างจากคนบ้านหน่อยมีความแตกต่างจากคนบ้านในการดูแลเจ็บไข้ได้ป่วยการดูแลตนดังนั้นในส่วนของคณะสงฆ์อำเภอฝางซึ่งนำโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสุจิตานุรักษ์หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอฝางหลวงพ่อพระครูวิบูลย์สุวัฒนาพรพ่อรองเจ้าคณะอำเภอฝางและหลวงพ่อพระครูวิจิตรกัมมโกศลหลวงพ่อรองเจ้าคณะอำเภอฝางและหลวงพ่อเจ้าคณะตำบลทั้ง11ตำบลได้เล็งเห็นว่าในส่วนของคณะสงฆ์เฮานั้นเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยควรที่จะได้ไปเยี่ยมไปใจกันเป็นกำลังใจให้กับพระสงฆ์ที่อาพาธเจ็บไข้ได้ป่วยเพื่อเป็นกำลังจิตกำลังใจให้กันและกันเหมือนกับศรัทธาญาติโยมนะท่านเวลาที่เฮาเจ็บไข้ได้ป่วยมาถ้าเฮาไปเยี่ยมไปใจกันเฮาก็จะได้มีกำลังใจก็เช่นเดียวกันคณะสงฆ์ก็มองว่าถ้าหากว่ามีการตั้งกองทุนนี้ขึ้นมาในการดูแลพอกอยพระสงฆ์สามเณรที่อาพาธก็อาจจะบ่ได้ช่วยเต็มร้อยเนาะบ่ได้ช่วยเต็มร้อยแต่ว่าเฮาก็เป็นกำลังจิตกำลังใจให้กันและกันก็ทำให้การจัดตั้งกองทุนในคราวครั้งนี้ได้เกิดขึ้นซึ่งในเวลาบ่ายโมงเขาก็จะได้ร่วมพิธีในการถวายในการทอดถวายเป็นโอกาสต่อไปดังนั้นศรัทธาญาติโยมท่านใดที่จะได้ร่วมทำบุญก็เจริญพรเรียนเชิญกันได้แล้วก็ในส่วนของคณะสงฆ์นะครับคณะสงฆ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลขานุการเจ้าคณะตำบลทุกตำบลที่ได้รับการแต่งตั้งก็ได้มาทำหน้าที่คณะแข่งขันคณะแข่งขันที่กองปูเจถ้ามาถึงบริเวณสถานที่เรียบร้อยก็เรียนเชิญท่านได้มาลงทะเบียนที่ด้านหน้านี่เนาะด้านหน้านี่ตอนนี้เวลาโดยประมาณ9 โมงครึ่งเนาะ9 โมงครึ่งก็ปรับเปลี่ยนเนาะปรับเปลี่ยนกำหนดการตารางเวลากันเพื่อจะได้เอื้อกันเพราะว่าหน้าหนาวเนาะฤดูหนาวนี่มันก็ค่อนข้างที่จะเย็นหน่อยนะเย็นหน่อยการอายับตัวไปเหนือมาใต้ก็ลำบากหน่อยเนาะถ้าหากว่ามันอยู่กันไกลที่ไกลในส่วนของการจัดสถานที่การจัดงานก็ได้รับความเมตตาอนุเคราะห์จากครูบาอาจารย์คณะสงฆ์ทั้ง5ตำบลนั่นเป็นหลักเนาะตำบลเวียง1 2 3ตำบลม่อนปีนและตำบลโป่งน้ำร้อนอันนี้เป็นโซนเหนือเนาะซึ่งก็หลายมื้อหลายวันที่ได้จัดเตรียมสถานที่ก็ได้รับความเมตตาอนุเคราะห์จากครูบาอาจารย์
ทุกวัดทุกวาที่ได้มาร่วมกันจัดเตรียมแต่งดาสถานที่แห่งนี้เป็นลานอนุสาวรีย์ที่โดยปกตินั่นก็กว้างขวางเนาะแต่ว่าถ้ามีการมีงานศรัทธาญาติโยมมาร่วมบุญกันนักก็แต่ก็เอื้ออำนวยสถานที่อยู่เอื้ออำนวยในสถานที่ตอนนี้คณะกรรมการได้มากันครบแล้วเนาะคณะกรรมการมาครบละเดี๋ยวก็จะได้มอบไม้นี้นะคือกับพิธีกรลักที่ได้ดูแลพอกอยในส่วนของการแข่งขันก็คือป้อนันหาบอลสันทองหรือว่าป้อนันม้อยเนาะบางคนก็จะได้เป็นพิธีกรในการแข่งขันประกวดการตีกลองปูเจแล้วก็เต็นท์ด้านหน้าเนาะเมื่อท่านเดินเข้ามาด้านขวามือซึ่งปกติก็จะเป็นจุดลงทะเบียนด้านหน้าเป็นจุดลงทะเบียนในส่วนของด้านหน้าขวามือก็จะเป็นจุดบริการของโรงพยาบาลฝางร่วมกับพระอสวของอำเภอฝางก็จะได้มาตั้งจุดดูแลปฐมพยาบาลเบื้องต้นกับปออกไม่ออกญาติโยมศรัทธาตัวใครจะไปวัดความดันก็ไปได้เนอะวัดความดันปกติเจ็บเก้าเมาหัวก้านนี่นะก็ไปวัดความดันได้ไปขอยาได้เนอะที่ด้านหน้าซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลฝางเปิ้ลก็ได้มาตั้งจุดประจำอยู่เป็นที่เรียบร้อยละแล้วก็ในส่วนด้านในเมื่อท่านเจ้าภาพโรงทานได้จัดเตรียมแต่งดาครัวที่จะมาจัดตั้งโรงทานแล้วก็แต่ละจุดก็จะมีป้ายเนาะมีป้ายติดป้ายบอกไว้คือสาธุอนุโมทนากับประดับตำรวจสมบูรณ์ชำนาญพร้อมครอบครัวได้มาให้มาหอมร่วมทำบุญผ้าป่าสามัคคีของคณะสงฆ์เพื่อจัดตั้งกองทุนดูแลพระสงฆ์สามเณรอาพาธในครั้งนี้ตัวสำหรับศรัทธาญาติโยมที่ได้เดินทางมาถึงสถานที่เป็นที่เรียบร้อยในบริเวณลานอนุสาวรีย์พระเจ้าฝางพระนางสามผิวเมื่อท่านได้เข้ามาแล้วก็เจริญพรเรียนเชิญท่านได้ขึ้นไปกราบไหว้สักการะบูชาด้านบนเนี่ยก็จะเป็นสำนักวิปัสสนาน้ำบ่อสาวาวัดพระพุทธบาทอุดมซึ่งทางบนนั้นก็เป็นสถานที่ประดิษฐานพระเจ้าพระราละแข่งซึ่งเป็นพระที่มีความศักดิ์สิทธิ์ก็จะตั้งอยู่ที่บนวิหารพระเจ้าละแข่งเมื่อกราบพระเจ้าละแข่งเสร็จเรียบร้อยก็ลงมากราบไหว้สาอนุสาวรีย์ครูบาเจ้าศรีวิจัยที่ตั้งตระหง่านอยู่บริเวณหลังอนุสาวรีย์นี้ด้านบนนั่นก็จะมีสถานที่ที่คอยบริการท่านเป็นน้ำฮ้อนน้ำชากาแฟมีทางบนเด้อใครอยากน้ำฮ้อนน้ำชากาแฟก็ขึ้นไปทางบนซึ่งก็จะมีชมรมผู้ปฏิบัติธรรมวันเสาร์ของวัดพระพุทธบาทอุดมนั่นคอยบริการท่านอยู่ทางบนขึ้นไปกราบไหว้สักการะบูชาเสร็จสับเรียบร้อยก็ลงมากราบไหว้สักการะบูชาลานอนุสาวรีย์ป่อพญาฝางพระแม่นางสามผิวซึ่ง
ถือว่าเป็นหนึ่งในกษัตริย์ที่ปกครองผืนแผ่นดินเมืองฝางของเขาณสถานที่แห่งนี้ด้านหน้าก็จะมีที่ตั้งของน้ำบ่อสาวาซึ่งเป็นที่เรื่องลือกันไปในส่วนของอำเภอฝางถ้ามาแล้วไผ่บ่ได้มากราบไหว้สักการะบูชายังสถานที่แห่งนี้ก็ถือว่ายังมาบ่ถึงเมืองฝางเตื้อดังนั้นแล้วลูกหลานคนเมืองฝางเฮาถ้าได้มีโอกาสได้มากราบไหว้สักการะบูชาก็จะเป็นมงคลเด้อเป็นมงคลเกิดขึ้นกับตนตัวส่วนท่านใดที่โอ้โชคชะตาบอกค่อยดีกะโอ้ช่วงวันสองวันนี่ชะตาบอกค่อยดีเฮ้ยเจ็บเป็นเย็นอุ่นก็มีเตียนฮื้อบูชาเนอะเตียนฮื้อบูชาที่ข้างนะมีหลายสำนัก มีหลายสำนักไปจุดบูชาได้เนาะจุดบูชาขอจบขอใจอันนี้เป็นเรื่องความเชื่อหรอความเชื่อส่วนบุคคลดังนั้นแล้วศรัทธาท่านใดที่มีการจะร่วมบูชาจุดเตียนจุดอย่างก็ไปได้นะไปได้ส่วนลงมาแล้วในบริเวณสถานที่หน้าลานอนุสาวรีย์แห่งนี้ก็เป็นสถานที่ที่เตรียมไว้รองรับญาติโยมศรัทธาที่จะได้มาร่วมในการฟังธรรมวันนี้โอกาสดีเราจะได้ฟังธรรมสองธรรมาสฟังธรรมสองธรรมาสโดยนักเทศน์ที่ออกการประชาสัมพันธ์เผยแพร่พุทธศาสนาผ่านคลื่นสีขาวคลื่นสีขาวนี่ก็8จังหวัดในโซนภาคเหนือเฮาโอ้อนุโมทนานะครับกับอาจารย์มืดเนาะที่ได้นำปาศรัทธาญาติโยมบ้านทุ่งกวางทองอำเภอแม่อายเนาะตำบลแม่สาวอำเภอแม่อายได้มาร่วมทำบุญในการสมทบจัดตั้งกองทุนดูแลพระสงฆ์สามเณรอาพาธการชอดถวายพระป่าสามัคคีในคราวครั้งนี้ตัวก็อนุโมทนาบุญกุศลกับทุกท่านทุกคนตัวในส่วนราชการนั่นก็ได้จัดพิธีเสร็จเป็นที่เรียบร้อยละวันนี้จริงๆนั่นได้เจริญพรท่านอาจารย์ณพัฒนานินนาจิตนเรศอาหารหรือว่าอาจารย์แสนได้มาเป็นพิธีกรแต่ว่าช่วงบ่ายเพิ่นติดภารกิจเดี๋ยวช่วงเช้านี่เขาจะได้มอบคือนั่นถ้าอาจารย์แสนเนาะช่วงบ่ายได้อยู่เนาะกับอนุโมทนาบุญด้วยเดี๋ยวก็จะได้มอบไม้นี่โอนไม้นี่คือกับท่านอาจารย์แสนได้อู้จาปราศัยก่อนที่จะได้มีการประกวดการแข่งขันตีกองปูเจซึ่งเป็นวัฒนธรรมผสมผสานที่จะมีขึ้นในแห่งบักกีนาทีข้างหน้านี้ก็จะได้ฮือกับอาจารย์แสนได้กล่าวอุจาปาใสทักทายกับพี่น้องศรัทธาญาติโยมที่ได้มาร่วมบุญร่วมกุศลในคราวครั้งนี้ตัวเองนะครับไม้สองให้วุฒิไม้สองครับขอบพระคุณท่านอาจารย์เลขานะครับท่านปลัดขจรศักดิ์กิติวันโนนะครับพี่น้องประชาชนผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับเจ้านี้เป็นวันสำคัญตัวนะครับเนาะเป็นวันชาติวันพ่อแห่งชาติวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลมหาราชบรมนาถบพิตรผู้สถิตในดวงใจของพระสงฆ์นิกรไทยทั่วล่านะครับวันนี้ที่บริเวณขวงอนุสาวรีย์พระเจ้าฝ่างพระนางสามผิวนะครับมีพิธีโครงการพระธรรมทูตสัญจรคณะสงฆ์อำเภอฝางครั้งที่1นะครับประจำปีพุทธศักราช2568เพื่อจัดสมทบตั้งกองทุนดูแลพระสงฆ์สามเณรอาพาธอำเภอฝางนะครับพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าถ้าจากอุปถากพระองค์มันบอกว่าให้อุปถากพระสงฆ์ที่อาพาธคำว่าอาพาธนี้เป็นศัพท์ของคณะสงฆ์ไม่เป็นศัพท์ของทางพระสงฆ์แปลว่าป่วยนะครับที่โลคาอาพยาธิต่างๆนะครับวันนี้พี่น้องประชาชนนะครับทั้ง3อำเภอนะครับฝางไม่อายชัยปราการนะครับเมื่อหลายร้อยปีนะครับหลายพันปี1,384 ปีนะครับที่ผ่านมานะฝางนี่
หมายถึงลุ่มน้ำฝางหมายถึงแม่อายใจปราการนะครับเป็นอำเภอหนึ่งนะครับที่ขึ้นกับจังหวัดเชียงรายนะครับเพิ่งย้ายมาทำการปกครองขึ้นกับจังหวัดเชียงใหม่เฮาเมื่อปีพศ 2468 นะครับหรือเมื่อ100 ปีพอดีปีนี้พอดีนะครับนะฉะนั้นปีนี้ครบ100 ปีที่เมืองฝางแม่อายใจปราการย้ายจากจังหวัดเชียงรายมาขึ้นกับจังหวัดเชียงใหม่นะครับครบ100 ปีพอดีนะครับแล้วก็วันนี้ก็บริเวณแห่งนี้นะครับจัดพิธีธรรมสัญจรนะครับเนาะธรรมทูตทูตแปลว่าเหมือนกับสมัยพระพุทธเจ้านะครับเผยแผ่ส่งพระศาสนาไปสมณทูตไปถึง8 สายนะครับมีพระโสนอุตระนะครับมาทางสุวรรณภูมินะครับได้นำพระพุทธศาสนามาประดิษฐานที่สุวรรณภูมินะครับที่ในบริเวณเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเฮานะครับถึงมีศาสนาทุกวันนี้นะครับเช่นเดียวกันนะครับวันนี้กิจกรรมพิธีการในวันนี้นะครับเป็นไปเพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาของเฮานะครับเนาะบริเวณศาลเจ้าฝางเมื่อเจ้านี้ก็ประกอบพิธีในการนะครับกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระคณากาธิเบศรมหาภูมิพลมหาราชบรมนาถบพิตรนะครับผู้สถิตอยู่ในมหาสวรรค์นะครับแล้วก็เป็นวันชาตินะครับคือวันที่รวมจิตใจของปวงชนชาวไทยของเฮานะครับเมื่อประเทศชาติบ้านเมืองเฮามีปัญหานะครับประชาชนไม่เข้าใจการแบ่งเป็นพรรคเป็นฝ่ายนะครับสถาบันที่ยิ่งใหญ่ที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของปวงชนชาวไทยนะครับคือสถาบันพระกษัตริย์นะครับภูมิภูมิใจนักเฮามีเสาหลักที่ยิ่งใหญ่ในโลกนี้ไม่มีประเทศใดจะสวยงามสุขใจเท่าไทยเราจะสวยงามสุขใจเท่าไทยแลนด์นะครับและพระมหากษัตริย์ทรงเป็นหัวตัวเป็นชาติศาสตร์เป็นใจเทิดทูนไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมนะครับแล้วก็เป็นวันพ่อแห่งชาตินะครับมีพ่อโบราณบอกว่าขาดพ่อเหมือนโทหักขาดแม่เหมือนแพแตกสมัยโบราณนี้การเดินทางไปทางลำน้ำใจแปรนะครับเนาะแพนะครับทอแพมีแพมีทอนะครับขาดพ่อเหมือนทอหักทอที่หักก็คือไม่สามารถจะกำหนดทิศทางได้นะครับแพก็เช่นเดียวกันนะครับขาดแม่เหมือนแพแตกวันนี้เรามาร่วมกันตรงนี้ที่บริเวณหน้าอนุสาวรีย์พระเจ้าฝางพระนางสามผิวนะครับเพื่อร่วมกันบำเพ็ญกุศลหรือว่ารักษาความดีเดิมเสริมดีใหม่นะครับให้กับพวกเรานะครับเพราะว่าถ้าท่านไม่มีความดีท่านก็ไม่ได้เกิดเป็นมนุษย์อย่างน้อยรักษาศีล 5นะครับศีล 5บริสุทธิ์ไม่โหดร้ายไม่มือไวไม่ใจเร็วไม่ขี้โปรดไม่หมดสติถึงเกิดเป็นมนุษย์สมบูรณ์ด้วยทวัตติงสาการอาการ32นะครับส่วนความมั่งมีสีสุขความร่ำรวยนั้นเป็นเรื่องของความต้นทุนหรือความขยันนะครับหรือมีทำบุญไว้มากนะครับอย่ากรวยให้ทานมันว่ายิ่งให้ยิ่งได้นะครับได้จิตได้ใจให้โอกาสให้โอวาทให้คำพูดถ้ามีสตุ้งสตางค์ก็ให้อามิตรเป็นทานให้วัตถุเป็นทานถ้าไม่มีก็ให้โอกาสให้โอวาทนะครับให้สิ่งดีๆเป็นทานนะครับเป็นบุญเช่นเดียวกันนะครับให้คำแนะนำคำพร่ำสอนนะครับว่าหรือให้อภัยทานนะครับเรียกว่าถ้าอยากสวยให้รักษาศีลนะครับศีเลนะสุขติงยันติเมื่อมีศีลสิ่งดีๆก็มาหาเมื่อมรณาคือตายนะครับก็ไปสู่ภพภูมิที่ดีศีเลนะโภคะสัมปทาเมื่อมีศีลก็มีทรัพย์เรียกว่าสินทรัพย์นะครับสิริโภคานมาสโยสิริคือสีคือสินทรัพย์อเนกนับโภคาอยู่อาศัยทรัพย์กับสีมีอยู่คู่กันไปถ้าทรัพย์ไร้ศีลก็อับอายเป็นมนุษย์จงอุตสาห์รักษาศีลให้ความดีเพิ่มพูนไม่สูญหายนะครับเจริญศีลมีสุขสบายแสนสุขบายด้วยภูคีมีทรัพย์นะครับเรียกว่าวันนี้พี่น้องศรัทธาทุกท่านนะครับเนาะมาให้มาหอมกันนะครับโดยเฉพาะบ้านเฮานี่บ่อน้ำยังสาววาดเนาะอีแม่เนาะเฮามี100 บาทเฮาเนี้ยได้5 วัดว่ะ วันนี้เฮามาอยู่ที่บ่อน้ำสาววาไอนะครับไม่สบายที่จริงวันนี้จะเดินทางเข้ากรุงเทพไปรับปริญญาโทลูกชายนะครับจบคณะ
การถ่ายทำภาพยนตร์นะครับแต่แล้วเมื่อวานนี้ไปเช็ครถทุกอย่างเสร็จแล้วปรากฏว่าเขาเรียกว่ากรัชกายอันเกิดแต่น้ำนะครับ น้ำดินลมไฟธาตุสี่นี่ครับมันบอกแข็งแหงนั่งอยู่ยังรับอ่ะเลยบอกว่าเอาไว้ปริญญาเอกกับลูกเนอะค่อยไปชุดแข่งขันว่าไงพี่หนันมาลงทะเบียนนะครับเนอะชุดแข่งขันมาลงทะเบียนนะเขามีผู้ชำนาญการนะครับเนาะนะครับนายวีรชนเหล็กหลวงครูโรงเรียนรังสีวิทยานายชนกันแพร่กระโทกครูโรงเรียนบ้านเบียงฝางนะครับพ่อหนานพรหมพิริยะรัตนมงคลชัยประธานกรรมการนะครับนอกจากนั้นก็มีผู้ที่รู้ทุกอย่างนะครับรู้ทั้ง3แดนโลกธาตุเลยนะพ่อหนานถาวรสารทองหรือพี่หนันมอยเขาเนาะเป็นกรรมการนะครับจากนั้นกล่องที่มาแล้วนะครับมาลงทะเบียนนะครับเนาะมาลงทะเบียนนะครับเดี๋ยวผมจะพักจะไปลอกคราบก่อนไปเอาเสื้อ ชุดขาวออกก่อนเดี๋ยวจะมาผิดงานอันนี้เป็นงานบุญ อันนี้เป็นงานบุญนะครับแรปเข้ามาพอก่อนจะพลิกบ้านเมื่อเช้าตื่นตี 5มีงานเดี๋ยวจะกลับไปแต่งองค์ทรงเครื่องแล้วกลับเข้ามาใหม่นะครับเนาะจากนั้นช่วงนี้นะครับเนอมีก็ร่วมทำทานนะครับครับเรียนเชิญนะครับมาลงทะเบียนนะครับเนอนะครับบ่อน้ำยังซาวานะครับเนาะเรื่องราวเกิดเมื่อปีพศ 2175 นะครับจนถึง 2178 นะครับเรื่องราวของพ่อพญาฝางพระนางสามผิวนะครับถือว่าตรงนี้เป็นแลนด์มาร์คเป็นจุดเช็คอินนะครับเป็นหัวใจของเมืองฝางนะครับเนาะเป็นหัวใจของเมืองฝางตัวนะครับเนาะการเรียนว่าไงครับอีแม่มีอย่างหมายถึงว่าพวกที่แข่งกองแม่กองสะบัดแข่งกองนะครับเนาะกองบูเจหรือกองบูจาเนี่ยครับเนาะกองบูเจกองเจกองปูเจเป็นภาษาเมืองเจเนี่ยคนแต่นะครับผมเป็นคนทุกที่นะก็เลยโบหูภาษาถิ่นก็เรียกว่าภาษาเพิ่นบอกโลคอนแลงเกตภาษาถิ่นโลคอน มาลงทะเบียนนะครับเนอะเดี๋ยวจะเสียสิทธิ์นะครับเรามีการแข่งขันมีรางวัลใหญ่ใช่ไหมพี่หนานรางวัลใหญ่ไหมถวายวิหารหรือโบสถ์หนึ่งหลังกรมลอย กล่องบูเจนะครับเนาะกล่องบูเจนะครับเนาะเป็นภาษากำเมืองเพราะว่าภาษาเก่าเนี่ยรุ่นหลังบ่ฮู้นะครับตั้งแต่สมัยเป็นมณฑลพายัพก็ฮู้ภาษากำเมืองเฮาเนาะครับหลังจากที่สยามประเทศนะครับเพื่อพัฒนาให้ทันโลกทันเหตุการณ์นะครับมาตรการที่5นะครับเนาะก็ไม่มีการศึกษาเป็นว่านะครับนอกจากปราชญ์ปัญญาชนอย่างบ้านเฮาก็มีพ่อหนานมอยนะครับพ่อหนานพรหมจริยะหรือผู้ที่เป็นปราชญ์ท้องถิ่นนะครับที่เปิดยังรักษาภาษาเก่านะครับฉะนั้นผมเป็นคนรุ่นใหม่นะครับปีนี้เพิ่ง36อายุเพิ่ง36ห้ามกลับเนอะห้ามกลับอีแม่ทุกวันนี้ใครถามผมหน่อย36ห้ามว่า63เนี่ยโคตรนะ ยังหนุ่มอยู่นะครับเนาะล้น100 เมตรได้อยู่แต่จ้าน้อยนะครับเนาะเรียนเชิญนะครับเนอะซาวบาทนะครับเนาะหลาย10หลายซาวนะครับมีถลึงพึ่งมันจบให้ครบบาทนะครับสามารถทำบุญได้นะครับเนาะบุญเกิดจากใจไม่ได้เกิดจากใครมีเท่าใดเท่าอันแม่ไม่มีก็ยกมือขึ้นท่วมหัวสาธุสาธุสุทินนัง
จกเส้นน่าจะอยู่ด้านหน้าก็ท่านอาจารย์ครับเพิ่นจะจกเส้นนี่อยู่ด้านหน้าใช่ไหมครับจกรางวัลอยู่ด้านหน้าลงทะเบียนด้านหน้าดีกว่าครับที่มันจะมาลงเส้นลงทะเบียนตรงไหนเอ่ยที่เต็นท์นี่แม่ที่เต็นท์นี่ครับเนาะไม่ได้เขียนไว้นะครับเนาะเปิ้ลไม่มีไมค์ประชาสัมพันธ์ตัวนะครับเนาะว่ามันเพิ่นจะมีรางวัลนะครับมาฟังธรรมนะได้รางวัลตัวนะครับเนาะขออนุญาตอาจารย์แสงครับในหมวดเลยครับท่านครับ1 2ประชาสัมพันธ์ศรัทธาญาติโยมเนอที่จะลงทะเบียนเนี่ยเนื่องจากว่าถ้าท่านอยู่ตลอดทั้งวันจนแล้วเทศธรรมเปิ้นถึงจะได้มีการจับรางวัลห่างบัตรแต่ถ้าท่านไปก่อนเดี๋ยวเบอร์มันก็จะห้องแล้วมันจะบ่มีเนาะเพราะนั้นแหมยางก็คือคนที่แป่งห่างบัตรนะเปิ้นมาแหมสักกรรมเปิ้นถึงจะมาเพราะนั้นถ้าจะลงทะเบียนมันถึงจะต้องลงปุ๊บก็ต้องแจกเบอร์ตอนนี้เบอร์ยังบ่มาเตื้อบ่ต้องลงทะเบียนรอประชาสัมพันธ์คือพร้อมเรียบร้อยศรัทธาญาติโยมถึงจะมาลงทะเบียนเนาะโอเคตามนี้เนาะญาติโยมเนาะ1 2ไปปุ้นเลยว่าลงทะเบียนกล่องช่วงเจ้านี่ญาติโยมจะได้ดูการแสดงแข่งขันกองที่กองปูเจก่อนเด้อยังบ่มีการกิจกรรมส่วนของการเทศธรรมเตื้อที่จะมีกิจกรรมเทศธรรมนั้นจะเริ่มประมาณเที่ยงครึ่งหรือบ่ายโมงเป็นต้นไปเพราะนั้นช่วงระหว่างตอนเจ้านี้ท่านจะได้ดูการรักษาฮีทอยประเพณีตีกองปูเจซึ่งจะมีหลายคณะของอำเภอฝางมาแข่งกันเจริญพรเพราะนั้นญาติโยมที่กำลังมาช่วงเจ้านี้ท่านได้พอตามลงทานแล้วพักดูตามในเต็นท์
แล้วก็ถ้าจะได้ประชาสัมพันธ์ให้มีลงทะเบียนเดี๋ยวจะประชาสัมพันธ์ให้แหมรอบหนึ่งนะแหมกำหนึ่งส่วนตอนเจ้าอาจจะมีโรงทานหลายโรงทานมาบริการนะท่านสามารถรับอนุโมทนารับโรงทานได้ส่วนตอนบ่ายนั้นก็จะมีโรงทานแห่มต่างหากแห่มส่วนหนึ่งแห่มหลายๆวัดที่จะมาในช่วงตอนบ่ายหลังจากที่เราฟังเทศน์ฟังธรรมจับรางวัลหางบัตรเป็นที่เรียบร้อยเราก็จะได้รับของที่เป็นรางวัลหางบัตรตัวแล้วก็ลงทานหลายๆลงทานตัวเพราะนั้นช่วงนี้ลงทานไหนที่เปิดบริการก็เปิดบริการได้เนอแต่ว่าเขาจะมีตลอดทั้งวันเนาะถ้าหมดแล้วก็คือหมดเลยแต่จะมีตอนบ่ายก็คือหลังจากที่ได้ประมาณสักเที่ยงเกิงบ่ายบัวถึงจะมีลงทานมาแหมกำหนึ่งนะเพราะนั้นอาหารการกินช่วงเช้านี้ก็ให้ท่านรับเอาตามลงทานนะรับเอาต่างลงทานส่วนกิจกรรมจริงๆแต่นั้นก็คือจะเริ่มประมาณเที่ยงคณะสงฆ์คณะศรัทธาทุกหมู่บ้านของอำเภอฝางจะได้เดินทางลงมาในช่วงตอนบ่ายช่วงเที่ยงเกิงเป็นต้นไปเที่ยงปลายเป็นต้นไปแล้วบ่ายโมงเขาถึงจะได้ทำกิจกรรมเพราะฉะนั้นช่วงนี้ดูการแข่งขันดูการตีก้องตีกองแล้วก็ช่วยกันดูผลงานเนาะดูลีลาอย่างต่างๆที่เพื่อนจะมีการแข่งขันปูเจกองปูเจคณะสามเณรเขาช่วยพอถุงดำบางตัวเนอลูกเนอเนนครับช่วยพอถุงดำตัวเดี๋ยวพิธีกรในส่วนของการแข่งขันของปูเจความเป็นมาเป็นไปหรือเรื่องราวอย่างต่างๆนั้นเราจะได้มอบหมายให้พี่หนานมอยเป็นคนดำเนินการเป็นคนดำเนินการในส่วนของโฆษกในส่วนของการตีกองปูเจลวดลายลีลาอย่างต่างๆเนาะเพื่อนจะได้อธิบายขยายความได้ศรัทธาญาติโยมเขาได้รับรู้รับทราบด้วยวันนี้อาจจะมีคณะแข่งกองปูเจหลายคณะที่ได้ร่วมเข้ากิจกรรมแข่งขันรางวัลที่1,300 บาทรางวัลที่2,000 บาทรางวัลที่1,000 บาทและมีค่าจักรลากโดยก็คือรางวัลชมเชยและมีถ้วยรางวัลเนี่ยหรืออาจจะมีของที่ระลึกทั้งหมดทั้งมวลที่เป็นของรางวัลได้รับความอนุเคราะห์เมตตาจากท่านพระอาจารย์สมุณรงค์ศักดิ์ทิตะโสพโนเลขารองเจ้าคณะอำเภอฝางหรือว่าตุเจ้าน้อยวัดศรีดอนใจซึ่งได้เป็นเจ้าภาพส่วนของการรางวัลการตีกองปูเจทั้งหมดทั้งมวลนี้นอกนั้นก็ได้รับความอนุเคราะห์คณะกรรมการฝ่ายความบันเทิงก็คือการตีกองปูเจมีท่านพระอาจารย์ณรงค์ศักดิ์ทิตะโสพโนประธานกรรมการท่านพระอธิการสิทธานสิริมังคโลเจ้าวาดวัดชัยมงคลหนองพนังเป็นรองประธานกรรมการแล้วก็มีครูบาอาจารย์แห่งหลายตนหลายองค์ในการดำเนินการในครั้งนี้จงจะบ่ได้ให้มันเสียเวลาหากว่าคณะใดที่มาถึงเรียบร้อยแล้วลงทะเบียนแล้วก็จะได้จับห่างจับเรียงเบอร์ที่จะได้ใครจะอันดับ1 2 3 4ลงในการแสดงการตีกองปูเจในครั้งนี้เมื่อเวลาแหมสัก5 นาทีเพราะตอนนี้ก็เกือบ10 โมงแล้วค่ะแต่ว่าดูมันหมอกเหมยก็เริ่มกระจายหายไปแดดอ่อนๆก็เริ่มมาละ เพราะ
อันนั้นมอบหมายให้ตั้งคณะกรรมการตัดสินและป้อนนั้นมอยเนอดำเนินการได้เลยป่อดำเนินการอูจาได้เลยเนอป้อนนั้นถาวรนามสกุล เอาง่ายๆป้อนนั้นมอยเนี่ยรู้จักกันดีป้อนนั้นถาวรนี่ไผพี่น้อง เอาป้อนนั้นมอยเนาะเจริญพรเนอป้อนนั้นเนอเลิกก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับท่านที่หัววัดนะครับหัววัดหัววาทั้งหลายที่เอากองเนาะกองปูจีหรือว่ากองก้นยาวนะครับมาแข่งกันในวันนี้ขอความกรุณามาลงทะเบียนไว้นะครับทางห้องกลางนี่พอดีครับนี่คณะกรรมการเพิ่นรออยู่มาลงทะเบียนไว้นะครับประเดี๋ยวสักกรรมหนึ่งเราจะได้ทำการแข่งขันกองปูจีหรือว่ากองก้นยาวบอกลาถึงพี่น้องไตกูหูวัดหูจองกูวันที่เลยเอากองก้นยาวมาแข่งกันในวันเหมือนไหนเอากุศลอนามุนเสมกาเนาะพอเข้ามาในการในจองในอนุสาวรีย์เยาวเข็นดอมาลงจรางไว้กรรมมาลงจรางไว้เหตุกรรมค่ะตีตั้งหอมกลางเนี่ยเนาะมาลงจรางไว้เหตุกรรมหนึ่งกรรมผู้ไหนมอก10 มินิท โอ้ปนานแทนคุณกันมาแล้วนี่ผู้ไหนมอก10 มินิทเท่าเดจะเล่นแข่งกันนะให้หลังห่างแห่ได้ขับขึงไว้กรรมตั้งกองตั้งมองเดี๋ยวเชิงไหลเนี่ยก็ให้ขับขึงห่างแห่กันไว้นะครับขอประชาสัมพันธ์นะครับคณะศรัทธาหรือว่ากลุ่มนะครับเป็นกลุ่มหรือเป็นจุ่มใดนะครับที่ได้เอากองมาเพื่อแข่งกันในวันนี้มาลงทะเบียนนะครับเน้อมาลงทะเบียนทางนี้ก่อนครับมาก่อนเลยเอาตัวแทนคนหนึ่งมาลงทะเบียนลูกมาเลยครับนี่มาทำชุดหนึ่งอันนี้สงสัยจะเป็นแชมป์เก่าให้ก้านี่ฮะแม่นก่อนเนี่ยอ๋อนี่เวียงหวายเนาะเวียงหวายนี่เข้าโตเก่งไอ้น้อยนี่เข้าโตเก่งเข้าโตตุ้ยเข้าโตตุ้ยว่ะเข้าโตช่างซี่มาลงทะเบียนก่อนลูกลงทะเบียนครับเดี๋ยวก็มีบ้านต่งใหม่เนาะบ้านหัวฝายนะครับแล้วก็วัดศรีดอนใจวัดทุ่งกวางทองแม่อายวัดคลองศิลาห้องหางแล้วก็วัดเวียงหวายนะครับประเดี๋ยวรอบสักกรรมสักหมอกสัก10 นาทีเนาะสัก10 นาทีเขาจะเริ่มทำการแข่งขันกันนะครับเดี๋ยวจะได้เกียมมาเป็นชุดนะครับจกเบอร์หรอใครจะได้เบอร์1เบอร์2เบอร์ก็เดี๋ยวเขาจะจกเบอร์ว่าวัดไหนนะครับจะได้ก่อนได้หลังวัดไหนจะได้เบอร์1เบอร์2เบอร์3เบอร์4นะครับอย่างนี้เขาเอามันยุติธรรมเนาะบางคนก็ว่าเขาเอาก่อนแล้วเขาเฮียนเขาอีถามหมอ ของอีมันเฮียนได้อะหมอมันเขาเอาก่อนมันเฮียนเขาว่ามันดีหรือเขาหมออย่าจะว่าเพราะนั้นเพื่อความยุติธรรมจกเบอร์เอานะครับจกเบอร์เอาวัดไหนที่มาลงทะเบียนไว้จะได้เบอร์1เบอร์2เขาจะได้เขียนไว้ทำกรรมหนึ่งนะครับเขาได้จดชื่อไว้ทำกรรมเรียงลำดับทำกรรมนะครับหมอกลาดกันไว้พี่น้องเขาที่มาที่มาแค่เขียงแล้วเนาะแค่เขียงกองกุญยาวเนี่ยก็มาลงจะล้างไว้เสียมก้าวกำลังจะได้จกเบอร์ไล่นำปัดสังได้นำปัดสังนำปัดที่1ที่2ที่3จะได้เขาเดี๋ยวว่ามาอ่อนตั้งได้การอ่อนตั้งใส่เนาะเขาเดี๋ยวดีมาอย่ามาลงจะล้างไว้กับเนื้ออันนั้นเป็นจ้องไหลเขานะมาเขาเลยผู้ต่างตัวมาก็หนึ่งมาหมอกรัดกรรมการกั้มครับเจ้านั่นนะที่ตื้อหมกหัวนะมาเลยหลุดด้วยเพอยักด้วยชายด้วยขวายมาวันไหลจ้องไหลเนี่ยก็เขาได้เลยจกเบอร์นะแทนกรรมหนึ่งนะครับโอ้พี่ช่างหลุบหล่อเลยลงว่าลงเรียบร้อยครับเนาะลงเรียบร้อยครับอันที่ตึกมาเนาะตึกมาก็พอมาเข้ามาในกันในจ้องเอามาลงจะล้างไว้เนาะแทนกรรมหนึ่งไว้อาคารไหนหมอก10 มินิเท่าเจ
เลขแค่เคียงมาเนาะในบอกรัดกันไว้อาการไว้ให้10 มินิทนั่นนะ10 มินิทลงการแค่แข่งได้มันก็ใจชิงเวลาก็หึงนานกับ1 จุ่มนะครับเด็กปันอาคารไว้ให้แต่5 มินิท5 ถึง 7 มินิทนะ5 ถึง 7 มินิทนะมองนั่นก็อย่าไปยาวน้ำแผวยาวน้ำแผวไห่กวางยาวน้ำแผวก็มือกวนนะเจ้าว่า นะครับเอาจะเฮือเวลาประมาณ5 ถึง 7 นาทีนะครับถ้าตีเมินนักกว่านั้นมือมันจะเริ่มล้ามือมันจะเริ่มล้านะครับมือมันจะปวดจะแกน อันสำหรับท่านที่จะมาลงทะเบียนได้ทำนั่นนะครับอันนั้นก็หลังเพนเนอะหลังฉันเพนครับแม่ครับเนาะคณะศรัทธานะขอประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับท่านที่จะมาลงทะเบียนเพื่อหำบึดเนาะจกไผ่บุญมันนะเพื่อจะมีแจกของรางวัลของช้ำด้วยหลังเพนนะครับหลังเพนนะครับหลังเพนแล้วนะครับเขาจะมีการลงทะเบียนอย่างเป็นทางการเพราะฉะนั้นช่วงนี้เชิญท่านนั่งพักผ่อนกันในเต็นท์ในปลัมผัมเต็นท์เนี่ยก่อนนะครับเดี๋ยวมาพอมากอยมาเป็นกำลังใจให้กับผู้ที่มาแข่งกองปูเจนะครับกองปูเจหรือว่ากองก้นยาวอันนี้เขาบอกใบไว้เนอะมันมีขึ้นนะต้องมีลงบอกใบด้วยอะนะครับ กองทุกกองมันมีขึ้นนะมีลงนะครับว่าจะเป็นกองปูเจกองปูจากองมองเซิงนะครับกองสะบัดใจกองขี้ถึงโธ่ไม่ใช่แม้กระทั่งกองยาวของคนภาคกลางก็มีตกลงเขาจะเอาแล้วอันนี้มากำดืนเคยโยมาเขาเลยเจ้าเฮ้ยอันนั้นวิ่งไหวเนาะกำเนอเขาผิดปังเอาพูดดังโตดัง6 วัด6 จองมาจกเบอร์กำมาจกเบอร์กำ1มาจกเบอร์กำเขาว่าเขาเดี๋ยวไรนำปัดสังเขาเดี๋ยวไรกาลำดับที่กระหือนะครับขออนุญาตนะครับตัวแทนจากวัดต่างๆนะครับตัวแทนเนี่ยมาจกเบอร์ก่อนเขาจะได้ที่จะใดครับเดี๋ยวคณะกรรมการไปจะได้จดไว้นะครับมาดิเนอมาจกเบอร์ก่อนกูจ้องจกเอาก็บอกกรรมการไว้โหผายด้วยก่อนโหผายนำปัด5 เลข 5ครับหัวฝายนับที่5เดี๋ยวก่อนฟังเตี้ยอันนั้นฟังเตี้ยอันนี้เขียนตั้ง5ก่อนครับอันนี้เขียนตั้ง5นี่ก่อนเบอร์5หัวฝายนะครับมันก็5หัวฝาย5หัวฝาย1 ทุ่งกวางทองตุ้งใหม่เขียนไว้ก่อนเดียวก็โดยให้ก่อนล่างคนเดียวเขียนไว้ก่อน1เนี่ยเบอร์1นี่ทุ่งกวางทองเขียนมาเลยครับเบอร์1ทุ่งกวางทองเบอร์5หัวฝายครับนี่เบอร์หยังอันนี้หยังต้งใหม่เบอร์3นัดนี้เหรอเวียงหวายเบอร์4เวียงหวายเบอร์4สีดอนใจเบอร์2ห้องห่างเบอร์6ห้องห่างเบอร์6ครับมาฮอดไปยัง เอาคำว่าได้บอกลาดกันไว้นะเฮาได้ห้องนำปัด1 2 3 4 5 6เลยเนาะเลี้ยงกันเรื่องกว่าพอห้องมาก็ให้ละมากะเอาจะย้ายโต๊ะนี่ก่อนบอกขออนุญาตครับ
เห็นเขาจะเปิ้ลตรงกลางนี่นะครับลำดับตรงนี้เลยนะครับตรงนี้เขาจะได้คณะกรรมการหันตัวพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าก็จะได้หันตัวครับราชกถวายตีถวายเป็นพุทธบูชาตัวนะครับสองหน้าพระเจ้าฝางอุดมศิลป์เจ้าแม่นางสามผิวตัวนะครับอนุสาวรีย์พระเจ้าฝางต้องห้องเต็มๆว่าพระเจ้าฝางอุดมศิลป์นะครับเลือกกับเจ้าแม่นางสามผิวนะครับเพราะว่าพระเจ้าฝางนั้นมีนักนะเป็นศิษย์เป็นชาวบนครับนะพระเจ้าฝางเพราะนั้นต้องห้องให้ถูกต้องคือพระเจ้าฝางอุดมศิลป์นะครับหรือพญาเจียงแสนเอาแล้วเนอะถึงเวลาสมควรแล้วนะเดชกรรมจะมีบอกว่าเป็นหนานแทนคุณเพื่อจะฟ้อนดาบก็หาโอ้เป็นหนานเปิดเก่งนะครับโอ้หนานนี่ชุดยอดแท้ๆนะครับเดี๋ยวขออนุญาตให้คณะกรรมการได้เตรียมความพร้อมครับจดชื่อจดอย่างไว้ก่อนนะครับก็ว่าเขียงเวลากามหนึ่งให้กรรมการเท่าไรขับขึงหางแฮนไว้ก่อนเนาะแต่ละเต็มจือเต็มเสียงไว้ให้ก่อนจ้องแล้วได้นำปัดชังจะไหนเพราะนั้นมันเจนไรอ่ำกังได้เล่มกังเนาะอันนั้นเป็นเบอร์นะอันนั้นเป็นเพลนะไม่ใช่มันได้เล่มกังให้เล็กครั้งมาเป็นยังแดดอุ่นคนสมัยก่อนมันจะกินข้าวหิงแดดอุ่นอบุญนะครับการให้คะแนนนะครับต่างให้คะแนนก็คือมีอยู่100 คะแนนเต็มนะครับก็คือมีความพร้อมของกองนะของกองมองเขาได้จ่องพร้อม5กองมองมี3 ห่วย 5มี2 ห่วย 5จะไหนจ่องมันเรียบเนี่ยเสียงกองเป็นหือนะจ่องมันพร้อม5แข่งจ่องพร้อม5เสียงจัดหือกองป่องให้ไหนนะอันนั้นมันเป็นคะแนน20 คะแนนพอมีความพร้อมนะพร้อมหมดกองมองเสียงมีพร้อมหมดใน20 คะแนนนะกำลังทำจะเป็นการให้กองการให้กองลีลาดังเสียงกันว่านั่นนะการให้กองตัวนั้นลายกองตัวนั้นเป็นจะหือนะอันนั้นก็เป็น20 คะแนนแล้วก็โคนุงคนหนุ่มโคยองน่ะจองอาผ้าเขาได้มาเปี้ยแหนผีแง่ดิกลายไตของเขาพี่น้องเมืองเขาจองนุ่งโคจองมันเข้มแลบจองอาผ้าจะว่านุ่งกุนป้อได้ตื้อแคบตินแคบยกให้นะมันก็ได้อันนี้ก็20 คะแนนเนาะแล้วก็ไห่กองจองมันเข้าเขากองมองแสงจองมันเข้ากันมันจะมองชิงมองจิงมองติ้งชักจมผิดชักปักปุ้งมันเข้ากันนี่ก็20 คะแนนนะอันนี้ก็20 คะแนนแล้วก็โกนดีมาจอมนำเป็นกำลังใจเขากองเชียร์เขาเนี่ยจงมันขึ้นมาจอมเขามันกาจอมเขาเนี่ยมันจ่อจอมเขาจ่อจอมปนให้กองให้มองจะได้ก็แทง20 คะแนนนะอันนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับถึงการให้คะแนนทั้งหมดจะมีอยู่100 คะแนนนะครับนั่นคือข้อหนึ่งก็คือความพร้อมของอุปกรณ์นะครับคือกองเนี่ยมันพร้อมก่อมันสวยมันงามไหมมันดีไหมมันหัวมันปุมันป่องก่อมันเนาะแซงมันหลั่นมันลานกะแซงมันเตะก่ออีหมูนี่นะครับ2ก็คือการแต่งกายเสื้อผ้าเฮายังเฮาชนพื้นเมืองเหนือเฮาก็ยังใส่เสื้อชุดพื้นเมืองเฮาขึ้นมาพี่น้องไตก็ใส่ชุดไตมาพี่น้องดาราอังก็ใส่ชุดดาราอังพี่น้องได้เลือดตะเขินเปิดใส่มาอันนี้คือว่าพวกน้องว่าการแต่งตัวนะการแต่งตัวนะครับอันนี้ก่อน
นี่ก็20 คะแนนเหมือนกันนะจังหวะที่มันเข้าก็ต้อง20 คะแนนนะครับที่สำคัญก็คือลีลาท่าทางในการตีกลองเนี่ยเรามีลีลาอะไรบ้างเข้าตากรรมการไหมเดี๋ยวนั่งชื่อก็กระโดกเฮียชื่อก็กระโดกยังมาคีรอดตังมันก็คะแนนก็ประจำนั้นอันนี้ยกตัวอย่างนะครับยกตัวอย่างนะครับแล้วก็อันจังหวะเสียงมันเข้ากันก่อนนะครับตีเขาตีก็เดี๋ยวตีกลองหม่งมั่งปิ่งจังมันฟังมันมาเข้ากันนี่ก็คะแนนจะถูกตัดไปนะครับเพราะนั้นความพร้อมเสียงจังหวะมันเข้ากันแล้วก็อารมณ์ร่วมของกองเชียร์นี่ก็มีผลนะ20 คะแนนนะครับกองเชียร์น่ะมาเฮ้อกำลังใจมาฟ้อนมาลำมีอารมณ์ร่วมสนุกสนานกับคนตีกลองด้วยก็เสียงกองก็มูนี่ก็เป็นคะแนนนะครับมี5 ข้อละ20 คะแนนรวมกันทั้งหมด100 คะแนนนะครับคณะกรรมการพร้อมยังครับพร้อมนะครับท่านอาจารย์พร้อมนะครับเนาะครับท่านผู้ชมก็พร้อมพอพ่อไม่ยาวอย่าดีงามยาวเฮาแต่ในห้องผู้ที่มักแค่แข่งนำปัดหนึ่งค่ะเนาะพี่น้องทุ่งกวางทองพ่อไม่ยาวไม่มาที่ตั้งกลางในศิกรรมค่ะนะเดี๋ยวแล้วมาหายมาเปลี่ยนแหนไวสาตั้งจะพอพยาพังอุดมศิลป์จะไม่นั่งสังผิวจอมอย่างไรกูสวดจอมนะแล้วก็หมุนเจ้าหมุนจ้างดังเสียงปนจิเลมาตั้งไหนเลยมาตั้งไหนHello you ย่าพูดมาจากเว็บไปพูดมาตั้งนาพูดค่ะตั้งนาพูดลอยอย่าโดนแนทสังนะมาตั้งกลางๆนะครับนะตั้งเนี้ยไหวชุดกวางใต้ทั้งอีกนึงชุดกวางใต้ทั้งชุดกวางตั้งใต้ทั้งอีกนึงมองนั่นนะแล้วออกค่ะยังไปพร้อมเนาะคณะกรรมการนะครับสังเกตนะครับนี่กองจุ่มนี้มีถึง7 แก่นก่อนเนอะเนี่ยเป็นกองตองใต้ห้องว่ามองตองเชิงในมีอยู่7 ห้วยเสียงมันน่าจะเป็นชื่อพองป้ายถ่อมเสียงกรรมเสียงกองเป็นชื่อพองจ่องมันแคมนะแช่งกองมองจ่องมันเข้ากันหือนะอันนี้คณะกรรมการช่วยดูด้วยนะครับแล้วก็อันเดี๋ยวยังมาพร้อมเด้อลังห้องกองเชียร์อันนี้เทสลองดูเทสเสียงมองเสียงกองไฮดีๆกับเด็ดแชมป์น้ำเนียง1 จอกพร้อมหรือยังครับยังไปพร้อมเนาะไปยังครับก็เดี๋ยวท่านผู้ชมนะครับคุณพ่อคุณแม่พ่อเนอะมันเหมือนเขาย้อนยุคไปสมัยเขาเป็นละอ่อนนะเขาพอตีกองสมัยก่อนเนาะโอ้แหกต้นเขาเนี่ยต้นโคตานเนี่ยบอกเจ้าโดดดอกคาอย่างบอกมันม่วนอะสมัยก่อนนะปีบ่ได้เบปีบ่ได้เบปีบิ้งบึ้ปึดึงบึ้ปึดึงดึงมันม่วนเขาไปสมัยเขาเป็นละอ่อนนะเนี่ยเขาย้อนปิกไปเหมือนเขาเป็นละอ่อนสมัยก่อนนะครับนะมันก็ว่าโอ้ได้ยินเสียงกองเสียงมองว่าใจถึงงำแม่เฮาแม่เนี่ยเนาะแม่เฮาบ่มีเนี่ยอาชักปากไปโอ้พร้อมหรือยังครับตามกำหนดก็เกณฑ์นะบ่ให้เกิน7 นาทีนะพวกนั้นเนาะนะอุบโอกันตึงปังกันดีๆงามๆพายได้ให้กองให้มองเนาะอาคารมันไว้เฮ1 คูบได้7 มินิทอย่าหาป้นว่าป้นกว่า1 หักคะแนนให้1 คูบได้นะอย่าป้น7 มินิทหังดีมอก5 มินิทก็แล้ว5 มินิทก็มือกลัวเนาะลงยังไม่พร้อม
ยังไม่พร้อมเปาน้องเวก็ยังพร้อมแกคนหายมองไปมาฮะอ๋อตุกกินข้าวตุกกินข้าวช่วยครูนั่นเดี๋ยวช็อกเคียวให้เด้อกำกับพริกติดเคียวอุบลัดกันอุบโอกันมนเกี่ยวกันเนาะมนลัดกันครับนันมอยก็จะตึงไตตึงเมืองเนาะผสมผสานกันไปเพื่อความเหมาะสมนะครับ เพื่อความเหมาะสม ดีที่วัดจงออกมาได้มาแข่งตัวอันเขาจะลำบากใจ นะครับเขาก็ไม่เป็นกรรมการให้คะแนนตัวก็มาลำบากใจแล้วครับมาลำบากใจแล้วนะพร้อมหรือยังครับแน่นมามาในเลยมาตั้งหลังเนี่ยมาเลยมาตั้งนะมาเลยโอ้กำแทงจุ่มหนึ่งนั่นนะสีร้อนใจเนี่ยขับขึงไว้กำเดียวเนอะต่อในนะ10 กว่านะเป็นสีร้อนใจนะเพื่อเกียมพร้อมไว้เลยนะครับมันต้องไปควักห้องไผ่เลยเนอะนะครับมาดู ชุดแรกนี่นักห้องกันครับชุดที่2นะครับนับต่อไปจะเป็นสีร้อนใจเพื่อเกียมไว้พร้อมถ้ามาต่อไปสีร้อนใจออกมาเลยพร้อมกันเลยนี่คือความพร้อมนะครับหนึ่งในคะแนนนะครับ1 ในคะแนนของความพร้อมของอุปกรณ์ความพร้อมทั้งคนและอุปกรณ์นะครับนี่คือ1 ในข้อนั้น20 คะแนนนะจงพ่อมาจงพ่อมค่ะพ่อมยาตบมือปัดให้ใจอีกหนึ่งค่ะพี่น้องทุ่งกวางทองตรงกวางคำการฟ้อนรำนี่ก็เป็นอยู่ในข้ออารมณ์ร่วมของกองเชียร์นะครับนี่การฟ้อนอันนี้พี่น้องดาราอังมันก็ครับอันนั้นเป็นจังหวัดพี่น้องไต้หลอยก็ว่าเนาะให้ไหนไต้หลอยเนาะกะเป็นการลายกาอันนี้เป็นจังหวัดกาปั่นกองในกาปั่นกองนะครับอันนี้ถ้าเป็นเมืองเหนือเขาบอกว่าลำรอบกองถ้าเป็นภาคกลางลำรอบกองไฟอันนี้เป็นลำรอบกองนะครับโคนที่ตีกองไปอยู่ตรงกลางวงนะครับคนฟ้อนคนลำแสดงถึงความสนุกกับฟ้อนลำแวดไปขอคณะกรรมการช่วยจับเวลาตัวนะครับครับลีลาการตีครับการตีจังหวะในการตีแต่ละตีมันก็แตกต่างกันไปขอคณะกรรมการพิจารณาตัวนะครับเนี่ยรายการรายแหวนการเสียงการตีโวยตีจ้ามันก็ไปไห่เชิงไห่ลอยไห่เพอไห่ไวมันก็แตกต่างกันไปนะครับนี่ครับประการครับอย่างที่เราอู้กันไว้นะครับว่ามีขึ้นแล้วต้องมีลงคณะกรรมการครับนะครับสังเกตโดยนะครับทุกข้อนะครับมี20 คะแนนเหมือนกันหมดนะครับอารมณ์ร่วมนี่จะฉายมาจากใบหน้านะครับถ้าฟ้อนแบบยิ้มแย้มแจ่มใสกับฟ้อนและแปลงหน้าแบบเหมือนเพื่อนบังคับมาก็จะเป็นคะแนนตามนั้นอันนี้ก็คณะกรรมการจะพิจารณาไปฟ้อนอย่ามีความสุขฟ้อนนะครับอันนี้คืออันนี้แนะนำเมื่อกับทางคณะกรรมการนะครับว่าพิจารณาในข้อที่ว่าอารมณ์ร่วมของเชียร์นะครับ
การตีกลองลีลาเป็นอย่างไรนะครับเขามีการแข่งขันตีกลองปูเจครั้งแรกครับที่บ้านสันทรายของน้อยนะครับก็พวกนั้นอ้ายเขาก็เป็นเขาเป็นกันนะครับเพราะนั้นเป็นเขาเป็นพวกนั้นพรมพิริยะเนี่ยนะครับเป็นเขาเป็นกันเริ่มขึ้นมาต่อไปก็จะมีการประกวดอย่างนี้เมือนๆไปแหมดิ๊กเพื่อเป็นการรักษาวัฒนธรรมของเมืองเหนือเฮาล้านนาเฮาของปูเจมันจะมีแค่ของคนเมืองของคนไตของคนยาวของพี่น้องดาราอังนะครับพี่น้องดาราอังหรือพี่น้องปะหล่องนะครับแต่ต้องบอกว่าพี่น้องดาราอังนะเป็นวัฒนธรรมอย่างหนึ่งของล้านนาเฮาซึ่งในสมัยก่อนครับ100 กว่าปีก่อน142 ปีก่อนเนี่ยครับสมัยเจ้าหลวงมหาวงศ์นะครับเพิ่นขึ้นมาบูรณะเมืองฝางนี่นะครับก็มีกลุ่มชาติพันธุ์หลายอย่างสมัยนั้นคนจีนนี่มันมีด้วยนะครับมีแต่พี่น้องไตพี่น้องเมืองนะครับคนไทยก็ยังมีจ้ะมีพี่น้องเมืองพี่น้องไตพี่น้องปากีสถานบังคลาเทศขมุโมนี่มารับจ้างเลี้ยงจ้างนะครับขับจ้างขี่จ้างขุดห้องน้ำห้องเมืองนะครับเพราะนั้นวัฒนธรรมเหล่านี้ครับจะอยู่ซึ่งมาได้แตกต่างนะครับจัดดีครับเกิดเวลา2 มินิติ๊กตอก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 2 มินิครับตบมือดังๆด้วยครับนี่อายุเป็นเพียงตัวเลขครับพอเท่าเฮาถึงแม้จะอายุนักแล้วอายุย่างเข้า35แล้วนะแฮม35จะเต็ม100พวกก็ยังมีเนี่ยตีกองนะครับเนี่ยเป็นการรักษาครับแม่ทั้งหลายครับน้องๆนะครับน้องของแม่เฮานี่นะครับเปิดกอดติ้นเพราะยังมีความสุขนะครับก็ผ่านไปหนึ่งคณะ1 วัดครับก็คือวัดทุ่งกวางทองหรือคนเมืองเขาว่าตุ้งกวางคำแม่นก่อนตุ้งกวางทองตุ้งกวางคำแม่นครับระดับต่อไปเย้าหยาดีงามค่ะเย้าหยาดีงามค่ะพี่น้องทุ่งกวางทองค่ะออกค่ะออกก็พักผ่อนให้กำเนาะพักผ่อนเรื่อยกำโอ้กากาแวนนะมันฮื้อหนาพูดอะไรใครบ่ย่อยเนาะแล้วก็อันดับต่อไปอันดับที่2นะครับวัดศรีดอนชัยวัดศรีดอนใจหรือว่าวัดแม่ใจปัจจวกหรือวัดนอกบางคนอาจจะลืมไปครับวัดนอกคืออย่างวัดนอกคือวัดที่อยู่นอกกำแพงเมืองนะครับนี่เพราะอาจารย์นั้นครับก็ได้เล่าเรื่องราวนี้เป็นหูหมดนะครับอันนี้เป็นบัณฑิตท้องถิ่นของเขาท่านอยากหูเรื่องเมืองฝางท่านสามารถนะครับมาสอบถามที่ป้อนอาจารย์นั้นได้ครับท่านเป็นครูบาอาจารย์ของนันม้อยคนหนึ่งเนอะมีอย่างนันม้อยก็จะไปถามไปบอกไปถามไปหูบ่นได้ข้อมูลจากเปิ้นมานักนะครับเพราะอาจารย์นั้นครับขอเคารพท่านอาจารย์ด้วยความเคารพนะครับครับพร้อมหรือยังครับคนที่ดีแซงนี่เป็นเพื่อนเนาะโอ้ยอย่าหันหลังให้กรรมการ
ก็โก้น วัดศรีดอนใจหรือว่าสลีดอนใจหรือวัดแม่ใจปัดจวกสมัยก่อนมีต้นจวกนักครับพออาจารย์เพิ่นบอกว่าเป็นต้นจวกมีนักเลยห้องวัดประจัดปัดจวกพร้อมยังครับถ้าพร้อมแล้วครับจับเวลาครับคนที่ดีตีแช่เนี่ยนะอันนี้เพื่อนเฮาเนอะครับวันนี้หน้ามันเหมือนยิ้มไม่ใช่ฮะเมียหยาดหน้ามันต้องมันยิ้มฮะขนาดเซลมันยังมันยิ้มเลยนะ อันกะอันเขี้ยวไว้หน่อยกะ นะครับศิลปะการตีกลองปูเจและกลองก้นยาวนั้นแทบจะบัดแตกต่างพวกเงามาที่เดียวกันเงามาที่เดียวกันครับนะเงามาที่เดียวกัน การตบหน้ากลองการเล่นหน้ากลองนะบางคนไปดึงหน้ากลองดึงจนดังบึ้นนี่ก็มีอันนี้เป็นว่าลีลาเนี่ยมันน้องเพราะนั้นความแตกต่างแทบจะบ่มีเลยครับกลองปูเจและกลองก้นยาว142 ปีก่อนครับพี่น้องไตก็นำเอาวัฒนธรรมเหล่านี้นะครับมาฝากแรกๆก็มาก้ามาแรกๆก็มาสมัยก่อนนั้นเปิ้นมีบ่อนคาสิโนสมัยเจ้าหลวงมหาวงศ์เปิ้นเก็บภาษีเพื่อจะพัฒนาเมืองฝางนะครับใหม่ๆก็มาเล่นการปิกรถเนี่ยให้ใส่ชวนแปลงบ้านแปลงจองพี่น้องจากเชียงตองในรัชฉานเพื่อก็มาค้าขายแล้วค้าขายนะเพื่อกับแบ่งเงินแปรตั้งแต่ขัวเจทาไปจนถึงโค้งปะบงเนี่ยพนวดถนนกองกาดมาขายขัวหมดสมัยก่อนยังมามีกาดหลวงมีกาดอย่างเดียวเพราะนั้นใครจะมาซื้อขัวจะมาที่ถนนกองกาดตุบกาดสองข้างต่างเป็นเงินแปรหมดพี่น้องไตนะครับมา 2436 พี่น้องไตจากเชียงตองส่วนใหญ่จะไปเชียงตองมาอยู่เมืองฝาง100 กว่าปีก่อนนะเพราะนั้นวัฒนธรรมเหล่านี้ครับจึงมาแตกต่างกันนะครับขันตีกองปูเจกองก้นยาวนะครับแม้แต่กองมงเซิงยังใกล้เคียงกับกองหลวงนะครับ ท่านผู้ฟังสังเกตท่านผู้ชมสังเกตนะครับก้องแช่จะเข้าจังหวะกันบ่ได้เริ่มล้ำบ่ได้ค่อมจังหวะนี่หมายว่าความพร้อมหรือว่าจังหวะที่เข้ากันจังหวะที่ไพเราะเสียงที่ไพเราะเพลงที่จังหวะที่ม่วนงานและเข้ากันนะครับบัดตกบัดหล่นอันนี้ก็เป็นคะแนนนะครับ
อันยิ้มนี่ก็เป็นคะแนนเหมือนกันนะครับ แต่ชูยิ้มทีเดียวนอกจากตีถวายเป็นพุทธบูชาแล้วกับตีถวายเจ้าพ่อพญาฝางอุดมศิลป์เจ้าแม่นางสามผิวแล้วนะครับยังเป็นการรักษาสืบสานวัฒนธรรมของเมืองเหนือล้านนาเขาสืบต่อไปค้างเวลาแอม2 นาทีนะครับแอม2 นาทีนะครับติ๊กตอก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 อันนี้พอท่าสายเคียนแอลตีกองสายเคียนแอลไม้บดีจะมาหันนะครับส่วนมากจะปาดบ่านี่นะครับเป็นลีลาอย่างหนึ่งนะครับเป็นลีลาอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่าตีกองสายเคียนแอลนอกจากถวายพุทธบูชาถวายแด่เจ้าพ่อพญาฝางอุดมศิลป์เจ้าแม่นางสามผิวแล้วเขายังรักษาสืบสานนิดหน่อยพี่น้องไตบอกว่าให้มันพอสืบยาวเข้าหึงถึงโจลูกปันหลานนั่นรักษาวัฒนธรรมเหล่านี้ทำประเพณีอย่างนี้ให้มันเป็นวัฒนธรรมเป็นมรดกทางวัฒนธรรมให้กับลูกหลานสืบต่อไปครับเหลือให้1 นาทีครับลืมเป่านกหวีด ตบมือดังๆครับพี่น้องจากศรีดอนใจครับ1ในนั้นคืออาจารย์ของเรา ได้ความรู้จากท่านเยอะแยะมากมายครับเรื่องเกี่ยวกับเมืองฝางนะครับเรื่องเมืองฝางเรื่องอย่างต่างนะครับนี่ท่านยังแข็งแรงอยู่ครับปีนี้ยังเข้า60แล้วเนาะ73 แข็งแรงอยู่ครับท่านอาจารย์ครับครับระดับต่อไปครับเป็นต้งใหม่เนาะต้งใหม่นะครับทุ่งใหม่นะต้งใหม่นะวันนี้จะมีกันโอ้โดกองเชียร์มาเพียบโอ้หางดีหางงามป้าดังจอมปิวจอมปิวไตมาเหลืองเขียวเหลืองป้าดังเหลือนตั้งกลางเที่ยงปองว่าโหใส่เขาเนี่ยเป็นอันเดียวกันหมดทั้งหมดทั้งสิ่งของไม่ต้องไต้ตั้งกำผ่าอัลโล นี่บอกลาดอีกหนึ่งค่ะเนาะพี่น้องที่เป็นเหมาพี่น้องใต้ที่เป็นเหมานะน้องนั่งเขาตั้ง6-7 ก้อนเลยยังไปมีก้อนทำใส่เนื้อเห็นไหม เดี๋ยวเขาต้องถามเขาว่าไอ้น้องน่ามีแฟนแล้วกะอยากบอกไว้ก่อนต้องมาถาม พร้อมยังครับพร้อมเนาะกรรมการจับเวลาครับตบมือครับครับอันนี้เป็นการก้านลายคนเมืองฮ้องว่าฟ้อนเจิงมาจากคำว่าชั้นเชิงเป็นศิลปะการต่อสู้ด้วยมือเปล่านอกเหนือจากดาบแหลนเหลาอันนี้เอาแค่น้ำจิ้มก่อนอันนี้เป็นการฟ้อนธงหรือว่ากาจอมปิ๋วใต้ห้องกาจอมปิ๋วอันนั้นก็เป็นลายกาที่เป็นลายฟ้อนเหมือนกับฟ้อนดาบฟ้อนแหลวนะครับเป็นศิลปะการต่อสู้ด้วยดาบด้วยแหลวแต่พัฒนามาเป็นธงสมัยก่อนธงนั้นสามารถที่จะปกป้องอธิปไตยของเขาได้เขาว่าปลายธงนั้นจะมีเล็กแหลมๆอยู่ข้างบนสามารถฟาดฟันและแทงศัตรูได้ขับไล่อริยศัตรูนะครับและทางบนดูครับนี่เป็นลีลาเป็นการฟ้อนดาบฟ้อนแหลวในโดยการใช้ธงเป็นตัวแทนของดาบแทนดาบแทนแหลวนะครับศิลปะเหล่านี้กลัวจะหายไปนะครับบอกว่าจะเป็นการศิลปะต่อสู้ด้วยมือเปล่าฟ้อนเจิงเนี่ยเขาก็เลยเอามารวบรวมกันกับเสียงกองมาฟ้อนมาลำเพื่อบ่ให้มันลืมเวลาถึงมีศึกสงครามมาปุ๊บเขาสามารถใช้วิชาการต่อสู้เขาขับไล่อริยศัตรูได้เพื่อปกป้องผืนแผ่นดินของเราไว้ให้กับลูกหลานสืบต่อไปเขาอย่ามาอูดีนะเด้
นนี้ก็เป็นฟ้อนอันนี้เป็นหัวจังฟ้อนใต้หัวแม่จังกาแม่จังกาเมาเสาใต้มนเปียวการฟ้อนการลำการก้านี่นะครับแต่ละวัดแต่ละที่ก็มีความแตกต่างกันไปบ้างแต่พื้นฐานเบสิกแล้วจะคล้ายๆกันนะครับมีจังหวะจ้าเลยต้องมีจังโว้ยเถอะมานับนี่ตบมือครับตบมือครับตบมือใครตบมือขอถูกรางวัลที่ 1ครับ เอาตบคนเดียวเขาได้คนเดียว มีแท็กทีมครับนี่จากตีกองแล้วกล้าลายมือแล้วก็ยังมีนางนกกิงกะลาครับมาฟ้อนมาลำมาอวยพรอวยใจกับทุกคนที่ได้หันในวันนี้นะครับความหมายของนกกิงกะลาคือความอุดมสมบูรณ์ความหมายของตัวสังซี่คือความเจริญรุ่งเรืองนะไตของวัดตัวตอนนะครับนางนกในประวัติมีกินมีใจอันสุดเสียงก็คือความอุดมสมบูรณ์วันนี้ท่านใดที่หันวันนี้ก็จะมีความอุดมสมบูรณ์ทุกอย่างนะครับดูไลฟ์ฉาบไลฟ์แชร์เอาไลฟ์แชร์ดูนี่ดูพอนี่หลอดด้วย มาใจแล้วครับวะนางนกนะครับนางนกและโตท่านจะได้หันก็ต่อเมื่อเทศกาลออกพรรษาเท่านั้นนะครับเพราะนั้นการแสดงนี้เป็นการแสดงการเผยแพร่วัฒนธรรมขับของพี่น้องชาวใหญ่ของเรานะครับตบมือดังๆครับเบิ้งใจตบมือดังๆครับพอเนอะแล้วแต่คณะกรรมการนะครับแล้วแต่ท่านอาจารย์นะครับพี่น้องเฮานะครับท่านผู้ชมทั้งหลายเนาะจะให้คะแนนในใจคือเลยเนอะให้คะแนนในใจก็ได้นะครับจะให้เท่าใดคะแนนเต็ม100จะได้เท่าใดนี่นะครับก็ผ่านไปนะครับ3 บ้าน 3 วัดแล้วนะครับและต่อไปครับเป็นพี่น้องเวียงหวายครับเวียงหวายพี่น้องเวียงหวายครับถ้าพร้อมแล้วเตรียมตัวได้เวียงหวายนี่ก็เป็นเวียงเก่าเวียงหวายนะครับเวียงเก่าเป็นเวียงของเจ้านางคำเอ้ยเจ้านางเอ้ยนี่เป็นลูกของพระเจ้าพิมพิสารกับเจ้าแม่หุงแสงนะครับเวียงหวายด้วยความฮักที่ผสมหวังนะผิดหวังพ่องก็เลยไปสร้างเวียงเจ้านางคำเอ้ยเป็นเวียงอุทยานที่วัดพระราชเฉลิมพระเกียรติเวียงหวายในปัจจุบันนะครับท่านมีพระสวามีเป็นเจ้าชายเจียงแสนเนอแต่ยังว่านะความรักบัดสมหวังนะครับพร้อมยังครับ
พร้อมแล้วมาสุงค่าแปลว่าสวัสดีครับครับอันนี้ก็ท่านอาจารย์เพิ่นก็บอกว่าเฮาละอ่อนเวียงหวายจะได้มาตีกองมาฟ้อนมาก้ามาลำนะครับพร้อมทั้งมีนกมีตัวมาตัวยพร้อมแล้วที่จะแสดงครับตบมือดังๆพี่น้องเวียงหวายอ่อนยิงอ่อนใจครับอันนี้เป็นกองตั้งยานท่านสังเกตนะครับว่ากองตั้งยานเป็นอย่างใดดูการตบกองตั้งยานแต่ละที่นะครับก็จะเป็นการกองตั้งยานนี่เปิ้นจะฟ้อนรอบกองไฟเป็นหลักสมัยก่อนนี่ปีใหม่ไตครับคนตีกองก็กองอยู่ในอาจจะตีกองในกลางวงซึ่งมีกองไฟอยู่คนฟ้อนคนรำก็เต้นกันฟ้อนกันเพราะว่ากาปั่นกองเนอะกาปั่นกองแล้วก็จะไม่เฮอย่างเงี้ยครับเฮอย่างนะครับคืนก่อนได้จะปีใหม่เขาก็จะมีการกาฟ้อนรำกันกินข้าวปุ๊กต้อนรับปีใหม่พอหลังที่คืนปั๊บก็จะห้องเพลงปีใหม่ไทยปีใหม่ไทยคือปีใหม่ไทยโบราณขึ้น1 ค่ำเดือน 1ซึ่งคนไทยเราเคยใช้ปีใหม่ในวันนั้นมาขึ้น1 ค่ำเดือน 1นะครับปัจจุบันนี้ก็เปลี่ยนแปลงไปในสมัยจอมพลป.พิบูลสงครามนะครับอยากจะให้ประเทศทัดหน้าเทียมตาเพิ่นตัดประเพณีไปหลายอย่างในสมัยจอมพลป.พิบูลสงครามเล่นสล้อซอซึงก็มาได้เกี่ยวมากก็มาได้กองน้องญาติป่นกว่าก็ได้แต่เป็นกวางนางนกมีปีกดูอาจารย์ผู้สอนครับดูนะครับนี่ต้นฉบับการฟ้อนนางนกสมัยการฟ้อนนางนกเดี๋ยวบัจใจไม่ยิงครับเป็นผู้ชายและเป็นผู้สูงอายุด้วยการฟ้อนนกสมัยก่อนเพิ่นถึงทำหน้ากากไว้หน้ากากเป็นหน้านางติดชดาหน้านางติดชดานะครับปิดใบหน้าไว้เอาเปิดหน้ากากมาพบโอ้ลุงช่างสู้อย่า เป็นคนเท่าครับบะหมี่มันยิงภายหลังมาพบก็ชายจริงหญิงแท้ในสมัยใหม่คนหนุ่มคนกำเลยหน้าตาดีรูปเราคนสวยคนงามเลยไม่ต้องใส่หน้ากากละไม่ต้องใส่หน้ากากนะครับชายจริงหญิงแท้เลยภายหลังถึงมีนางนกเป็นมันยิงนกกิ่งกะลาก็เลยแยกว่าเป็นกิ่งกะลากินรีกินราก็คือกินรีกินนอนในผู้ชายกินรีนี่มันยิงนะครับแต่รวมกันแล้วก็คือนางนกกิ่งกะลาเหมือนกันอันนี้เป็นการก้าโตครับก้าโตนี่โตจะมีอยู่2 ชนิดแบบโตแปะกับโตซางซี่แปลว่าราชสีห์เฉพาะโตซางซี่นะครับจะมีท่ารำอยู่10 ท่าเฉพาะหัวตัวซางซี่มีเข่าเป็นกวางมีกลางเป็นแปะมีปากเป็นม้ามีตาเป็นเหยี่ยวนะครับมีลำตัวเป็นเกศเป็นพญานาคนะครับในส่วนหัวของตัวสังซีตัวราชสีห์นะครับเพราะฉะนั้นท่ารำของตัวสังซีมี10 ท่านะครับ
ตัวแปะนี่ก็เพิ่งจะมาหัน นะครับโตและนกนี่เป็นของสูงนะจะออกมากับตอนนี้ในตามประวัติแล้ว นกกับโตในตอนที่วันออกพรรษาพระพุทธองค์เสด็จจากบนสวงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ลงมายังโลกมนุษย์เฮาที่ปากประตูเมืองสังคัสสนครคนใต้ของว่าเมืองสังคันนโกวันนั้นก็มีสิ่งแปลกประหลาดคือมีนกยูงเจ้าแห่งความงามแล้วก็สิงโตเจ้าแห่งสัตว์ป่าเข้ามาในบ้านในเมืองโดยไม่ได้ทำร้ายไผ่สอบถามกันไปมาถึงหูว่าพระพุทธองค์เสด็จกลับจากบนสวงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ลงมายังโลกมนุษย์ก็เลยพากันไปรับเสด็จแล้วก็แปลงวิหารจำลองซึ่งของว่าเข่งสั่งปุดไว้ที่วัดแล้วก็ไว้ที่บ้านไผ่บ้านมันนะครับขณะที่พระองค์เสด็จลงมานั้นก็จะมีเหล่าเทวดาพรหมเทพบุตรเทวดาทั้งหลายก็ลงมาส่งเสด็จนะครับชาวบ้านก็เลยแปลงเข่งสั่งปุดหรือว่าวิหารจำลองแล้วเอาขนมผลไม้ต่างๆมัดห้อยไว้ที่ปืนวิหารจำลองเพื่อเอาไว้ต้อนรับเหล่าเทวดานางฟ้าทั้งหลายในคืนวันออกพรรษาครับจึงเป็นประเพณีจำลองเหตุการณ์นี้มาเป็นประเพณีของเทศกาลออกพรรษาของพี่น้องไตมาจนถึงทุกวันนี้ครับครั้งอีก1 นาทีคือเพียง1 มินิทกาเต็มที่ก้นก้มไปยังเชียนก้นขาก้นก้มไปยังกะให้เพียง1 มินิทหลัวยุ่มโคในการไล่เรียบร้อยโอ้อันนี้คือเยาวชนไตครับบ้านเวียงหวายนะโดยความพร้อมนะครับครูบาอาจารย์เพื่อนำมาเป็นการรักษาฮิตเอาไว้สืบต่อไปครับอันนี้ขอชื่นชมและยินดีโดยที่เราจะได้มีเมล็ดพันธุ์ในการที่จะเพาะบ่มวัฒนธรรมของเราสืบต่อไปเหมือนๆนะครับขอบคุณอาจารย์นะครับที่ได้ตั้งอกตั้งใจสอนลูกเต้าโดหลานสืบต่อไปครับต่อไปเป็นพี่น้องโหพายค่ะโหพายพี่น้องโหพายค่ะหรือว่าบ้านหัวฝ่ายนะครับบ้านหัวฝ่ายนะพี่น้องหัวฝ่ายนะครับมีชื่อเสียงเรื่องลือในการจังฟ้อนบางทีมาเป็นร้อยกับปะโต้อย่างน้อยกว่า50-60จังฟ้อนนะพร้อมหรือยังครับพร้อมเนาะคณะกรรมการจับเวลาครับจังฟ้อนนี่นะครับสังเกตว่าถ้าจังฟ้อนชุดแดงหัวฝ่ายแน่นอนครับจะแปลงเอาแดงไว้ก่อนชุดแดงสีแดงเป็นสีแห่งมงคลนะครับคนกำป้ายนี่ก็อดีตนางเหลาไตเนอะนี่นะนางเหลาไตเนอะการก่อกำเนิดในการฟ้อนลำบ่ว่าลำกับกลองหรือว่าลำกับเสียงเพลงเนี่ยแต่ก่อนแต่เดิมนั้นจะมีมุกจุมมาฮาโต
ม้าตัวมะว่าม้าเนี่ยม้าเนี่ยมาจากคำว่าหมอแปลว่าเป็นทุกอย่างเป็น5อย่างโอ้เป็นนะครับจ้างโอ้จ้างเขียนนะจ้างฟ้อนจะมีนี่หมดเพราะว่าม้า5ตัวนะกำเนิดในเวียงเขาเนี่ยพี่น้องไตเวียงเขามุกจุมม้า5ตัวนะโดยการนำของพิชัยมนพี่นางแสงเขาที่บ้านใหม่หมอกจามเพื่อนมาสอนต่างๆนะครับสอนถึงหนังสือไตสอนอู้คำไตให้มันถูกต้องนะครับสอนให้ฟ้อนครั้งแรกสมัยก่อนกู้วัดนี่มันมีฟ้อนนะครับจะมีแค่กองมองแล้วก็มีนกมีโตก็เริ่มขึ้นมาพี่น้องตั้งหมอกจามจุดประกายขึ้นมานะครับทีนี้ก็กระจายกันก็แพร่หลายมาจนถึงทุกวันนี้เกาเงาแท้ๆนี่ตั้งบ้านใหม่หมอกจามพี่ใจมนพี่นางแสงดังเล็กเขามานี่ครับอันนี้ย้อนไปเมื่อ50 กว่าปีก่อนนะครับจะมีมุกจุมมา5 ตัวปัจจุบันนี้มุกจุมนี่หายไปไหนหมด ไปตามการเวลาเนาะตามการเวลามุกจุมหมายถึงว่าคณะหรือว่าชุดนี่ก็ได้ครับมุกจุมเป็นคณะจ้าง5 อย่างหู5 อย่างนะครับบรมมะ5 ตัวตายเพราะว่ามะวามาที่อยู่แก่ขุนอินจากกองต้องยานมาเป็นกองกลมยาว พวกนี้เหมือนกันคนจริงสถานที่มันจะแคบไปหน่อยนะครับแบบเพียงพอในการต้อนรับจ้างฟ้อนจากหัวฝ่ายตบมือดังๆครับโอ้อันนี้พี่น้องหัวฝ่ายครับงามทุกคนตึงสาวตึงแม่บ้าน รอทุกคน ครับก็ผ่านไปนะครับพี่น้องหัวฝ่ายพี่น้องหัวผายสืบตัวก่อนได้จะเป็นพี่น้องตังสันสายของน้อยวันห้องห้างค่ะวันห้องห้างพ่อมยาวเข้ามาเดียวค่ะพี่น้องห้องหางสันทรายคองน้อยสันทรายคอยน้องสันทรายคองน้อย อันนี้ก็เป็นวันไตอันนี้เป็นบ้านพี่น้องไตแต่ดั้งแต่เดิมครับปู่คองน้อยเนี่ยเปิ้นเลี้ยงจ้างปุ่น
นะครับมีสองสามหลังลงนะเพื่อนแล้วก็ที่บ้านมันเป็นดอนทรายเป็นสันทรายสมัยก่อนของมาบ้านสันทรายปู่คลองน้อยที่บ้านไหนไปปวดสันทรายบ้านปู่คลองน้อยป่ะเนี่ยวัดปู่คลองน้อยภายหลังมาก็เป็นสันทรายคลองน้อยปู่มาเมละแล้วลูกหลานไปไต่แล้วนะครับขออนุญาตนะบอกว่าจะเป็นนามสกุลไม้คำน้อยมาเนี่ยครับนะอันนี้เป็นน้องใจอันนี้ขออนุญาตนามสกุลด้วยความเคารพนะครับยังไม่ยังหลายนามสกุลครับที่เป็นใจดั้งเดิมจะเป็นบ้านไตเหมือนกับบ้านคายครับบ้านคายนี่ก็เป็นบ้านไตมันมีน้องไตคายแปลว่าหนองคายแปลว่าหนองน้ำนะพอถึงของบ้านหนองขี้นกยางนะบ้านคายแปลว่าหนองนะครับตัวหนังสือใต้ตัวหนึ่งป้นเขียนไว้ว่าตะวะเต่าตีอยู่เก่าหิมคายก็คือว่าเต่าเนี่ยอยู่ที่หิมหนองอยู่ในหนองนะครับนี่เหมือนกันเสือเขาน้อยนี่ก็เป็นบ้านไตครับลูกหลานของปู่เขาน้อยล้นจองพร้อมค่ะพร้อมกันเนาะพร้อมจะไม่ไกลวะเอากรรมการจับคะแนนครับจับอันเวลาครับครับการตีกลองนะครับการตีกลองปูเจหมายว่าต้องจ้าเสมอไปหมายว่าต้องโวยเสมอไปครับมาอยู่ที่จังหวะบางทีเขามาตีกลองยังกลองนางนกอย่าเขาจะเอาโวยนกก็กล้าบัดตันฟ้อนบัดตันเนี่ยหล่นทำอะไรบัดตันเพราะนั้นก็ต้องหมกไม้พอดีอาจจะช้าน้อยแล้วแต่จังหวะการฟ้อนลำของนางนกประเดี๋ยวตีฮึโตอย่ากล้าโตเปี้ยนโตเขาจะเอามาจ้าโตก็ย่างก้าวมันก็บัดได้จังหวะเพิ่นเพราะนั้นก็ต้องโวยอย่าครับเพราะนั้นหลากหลายลีลาก็จะต้องมีหลายจังหวะครับนะครับเขามาตีให้เพิ่นฟ้อนเจิงเนี่ยมันต้องขนาดกลางๆโตต้องโวยครับเจิงต้องกลางๆนกก็ช้าลงมานั้นหน่อยอย่าครับเนี่ยฟ้อนดับฟ้อนแล้วมันต้องไปตามจังหวะเพราะอย่างจะต้องเป็นนะเพราะว่าจังหวะก้าวของผู้แสดงเนี่ยผมว่าจะเป็นฟ้อนนกหรือว่าฟ้อนดับฟ้อนแล้วผู้จะก้าวพร้อมกับเสียงกลองมังจะก้าวไปตามจังหวะนั้นถ้ากลองตีโวยก็ต้องก้าวโวยอิดถ้ากลองตีจ้าก็สบายได้ตั้งโชว์ดีละเต็มที่เพราะนั้นจังหวะของกลองนะครับมีอยู่หลายจังหวะโวยจ้าปานกลางจบแล้วครับขอเสียงตบมือดังๆด้วยครับโอ้โหสุดยอดครับอายุรวมกันก็เกือบ500นะครับก็ยังมีใจอยู่นะเนี่ยเพื่อจะให้ได้ลูกหลานได้หูได้หันว่าการตีกลองที่ถูกต้องเป็นอย่างไรอยากรักษาให้น้อยเหล่านี้เป็นมรดกให้กับลูกหลานสืบต่อไปอันนี้ขอชื่นชมและยินดีครับกระเดียวขออนุญาตคณะกรรมการรวบรวมเหมือนกันเนาะรวบรวมกรรมการรวบรวมคะแนนก่อนเดี๋ยวจะได้ประกาศอย่างเป็นทางการนะครับอาจารย์รวมเนาะครับนี่เป็นวัฒนธรรมคือครั้งแรกนี่นะครับก็
เขาจัดที่วัดคลองศิลาใส่ของน้อยครับคืนนั้นนี่มีอยู่20 ป่ายครับพอดีในช่วงที่ต้องไว้อาลัยนะครับก็กระมา20 ป่ายครับแล้วครั้งที่2ก็มาที่นี่ครับมาที่นี่นะครับก็ครั้งที่3จะมีที่ไหนกับมัวอยากจะให้มันมีอย่างนี้ไปเมินๆจะได้อนุรักษ์วัฒนธรรมของตัวนะครับกองปูเจคนเมืองกองก้นยาวคนไตอันเดียวกันเลยเง่าเดียวกันนะคลอดมาจากที่เดียวกัน เกิดมาจากเง่าเดียวกันวันนั้นต้องการจะคือรักษาไว้ครับครับวันนี้ก็ขอบพระคุณมาจังหลายท่านหลายคนนะครับที่ให้กำลังใจนะครับให้กับลูกเต้าเราหลานครับฟังพี่หนานมอยเปิ่นบรรยาย แล้วก็เกี่ยวกับวัฒนธรรมศิลปะวัฒนธรรมการแห่กล้องแห่ของตั้งเหนือเขานี่มีนักนะครับมีหลายอย่าง นอกจากกองปูเจที่เขามีการประกวดในวันที่เป็นการอนุรักษ์รักษาศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านล้านนาแต่พี่น้องเมืองพี่น้องไตเขาร่วมกันศิลปะก็ดีกำโอ้กำจาก็ดีฮีดหอยต่างๆก็มาแตกต่างกันไปต่อใดนักนะครับโดยเฉพาะการแห่นี้บ้านเหนือเขานี่มีหลายอย่างมีแห่กองหลวงกองตึงมงตึงสงมินแน่ตัวเอาไว้ฟ้อนเล็บเวลามีป่วยหลวงป่วยน้อยเวลามีการกินกันตานในวัดนาวาและกองแอลก็หมายถึงว่ากองรองมาจากกองใหญ่ของหลวงแหมกำใหญ่เรือกองปูเจน้อยนึงอันนั้นก็มีแห่เป็นแห่ฟ้อนเล็บนะครับแห่ฟ้อนเล็บแห่ป่วยหลวงแห่โคตมโคตานอย่างต่างๆเข้าวัดเข้าวาและแห่ชุดหนึ่งนั่นก็คือแห่กองมองเจิงแก่เขากองมองเจิงนี่ก็คือเป็นการแห่กองสองหน้านะครับก็มีชุดมีกองเนี่ยนะครับมีกองมีฉาบมีแช่เหมือนกันและแห่ชุดหนึ่งนั่นก็คือกองสะบัดใจกองสบายใจนี่แต่ก่อนนี้บ้านเมืองฝางเขาฮ้องว่ากองลุงลังตีกองลุงลังเมื่อคนโอ้นี่เมื่อสมัยนั้นอายุยังน้อยอยู่ครับนะเป็นนักเรียนเป็นนักเรียนเป็นละอ่อนมาปอยสีสรีดนใจนี่นะวัดประจวกเนี่ยวัดประจวกสีดนใจเขาเนี่ยเปิ้นตาลสลาจำได้เป็นละอ่อนได้อยู่นะครับมีคณะหนึ่งทางสันทรายเนี่ยทางบ้านเขาเนี่ยทางใต้เนี่ยแห่เข้ามาเป็นกองลุงลังเพราะเรารู้มันหน้าพอหน้ากอยมันได้ตึงศอกตึงเข่าตึงหัวด้วยกองลุงลังพัฒนากันขึ้นมาเรื่อยๆจนถึงมาเดียวนี้เป็นห้องว่ากองสะบัดใจแต่ก่อนกองสบายใจนี่มันอยู่ในโค้มในวังในวัดในวาอย่างเดียวนะครับจะมีการประชุมก็ดีมีข้าเสือกสัตถลูเข้าบ้านเข้าเมืองไปจะลั่นกองใจกองสบายใจจุรีพลเสนาอามาตย์มาพร้อมกันเพราะห้องว่ากองใจเมื่อไปฮบจับศึกมาเรียบร้อยมีการแพ้ไม่ใช่ว่าแพ้อย่างคนไทยว่านะแพ้นี่คือชนะนะกับเมืองคนเนี่ยแพ้มาเพื่อจะลองกันลูกแห่กองใจกัน7 วัน 7 คืนอันนี้เป็นห้องว่ากองใจกองสะบัดใจและแห่กองหนึ่งก็คือกองปูเจนี่นะครับกองปูเจนี่เป็นไปในไปเมืองเลยไปไตเขาก็ยังเขาหันไปเดียวนะครับแต่ที่ไปเมืองทางพี่น้องศรีดวงใจโดยภายใต้การนำของพระอาจารย์นะครับอันนี้ก็เป็นการอนุรักษ์รักษาไว้เพื่อมันได้หายนะครับสักวันหนึ่งเขาอาจจะมีการประกวดกองมองเจิงกองแอลกองหลวงนี่ประเดี๋ยวนี้เมื่อปี2530ปลายนั้นเอากันแหงนั่นเนอะมีกูวัดกูวาประเดี๋ยวนี้หายไปจะหนักแล้วนะครับอันนี้เรื่องการแห่แล้วก็ไปพอแกแห่ชุดใหญ่เครื่องแห่ของบ้านเขาก็มีปัดกองวงมีแหนมีกองมีชามีชิงเหมือนกันอันนี้เป็นห้องว่าแห่เหมือนกันศิลปะของพื้นบ้านนาของเราและแห่หนึ่งก็คือแห่ใส่ล้อซอซึงแห่ใส่ล้อซอซึงประเดี๋ยวนี้ทางองค์การบริหารส่วนตำบลเวียงเราที่องค์การบริหารส่วนตำบลนั้นมีการเล่นของคนเฒ่าเขาเล่นดนตรีพื้นเมืองเป็นใส่ล้อซอซึงกำลังเล่นกันนี่ครับออแอกันเนี่ยครับ
อันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับนี่นะไม่ได้ครับคณะกรรมการคณะกรรมการรวบรวมแล้วนะครับเขาก็จะได้มาประกาศผลนะครับประเด็นนี้ก็กำลังรวบรวมกันคัดกรองการกรองเครื่องถูกที่สุดตัวหนังสือแต่ละคนอ่านคนรวมมาได้เขียนตัวหนังสือคนเขียนไม่ได้อ่านสักคำครับอันนี้ก็ในฐานะที่ทางคณะพระสงฆ์องค์เจ้าโดยภายใต้การนำคำดำริของหลวงพ่อท่านพระครูสุจิตานุรักษ์เจ้าคณะอำเภอฝางท่านดำริขึ้นว่าให้มีการฟื้นฟูมีงานอันใดเขาก็ฟื้นฟูเกิดขึ้นมาได้เรื่องเกี่ยวกับศิลปะวัฒนธรรมจารีตประเพณีของพี่น้องเมืองพี่น้องไตเฮาทางมอบหมายทางทุกปีโบมแล้วก็หลายท่านหลายตนหลายองค์นะครับได้ให้ความร่วมมือประสานงานกันไปทางคณะของแห่หลายๆที่หลายๆต่างวันนั้นคืนวันนั้นไปแห่กันที่วัดคลองศิลาสันทรายของน้อย10 กว่าคณะนะครับเอามาคืนกันโอ้มันม่วนนะครับน้ำตาพ่อจะโตได้พี่หนานมวยไปประกาศแต่พอมันม่วนครับได้อัตรสได้รสชาติจัดดีนะครับวันนั้นม่วนงานสันเล่ากันกล่าวว่าลูกจากที่นี่เป็นครั้งที่2สถานเนี่ยครั้งที่3ต่อไปขอไหว้สาถึงสวาธุเจ้าแล้วก็ผู้นำหมู่บ้านเขาช่วยกันนะครับอนุรักษ์รักษาไว้ซึ่งศิลปะวัฒนธรรมของบ้านเขาของดีเขาละล้อนนะครับสนับสนุนยูละอ่อนเข้าไปฮัดไปฝึกแล้วมาดึงเสียหายไหนนะครับเป็นการอนุรักษ์รักษาไว้อย่างศิลปะนี้เป็นอย่างดียิ่งแต่นี่ทางคณะกรรมการเขาก็กำลังรวบรวมนะครับเอามาหมายไปทางไปทางเป็นมวยต่อครับครับเราจะรับรางวัลนะครับอันนี้ก็ได้รับการอุปถัมภ์นะครับจากตุปินัทเฮาหรือว่าพระนรงศักดิ์เจตโสพโนนะครับหรือว่าตุเจ้าน้อยสวัสดุเจ้าน้อยนะครับครับเป็นสปอนเซอร์ อุปถัมภ์รางวัลมาครับทั้งที่1ที่2ที่3ทั้งชมเชยนะครับครับอันนี้ก็แล้วก็สำหรับที่6นี่พิเศษหน่อย ทุกปีมันว่าเนาะนะครับครับโดยการประสานงานจากของตุบีบูมครับตุบีบูมนะครับแล้วก็ท่านศิลป์นะครับท่านเลขานะครับอันนี้ก็ทำให้มีการประกวดแข่งขันและสืบสารที่สืบสารเราได้หันได้ม่วนกันในวันนี้ตัวนะครับอ๋อก็เดี๋ยวขอครับอันนี้ก็ถึงเวลาที่จะถวายเพลเนาะเดี๋ยวมอบรางวัลอย่างก็เรียบร้อยจะได้นิมนต์นะครับพระสงฆ์ของเจ้าสมเด็จเจ้าครับฉันเพลจึงขิงพงยามจะได้ซุ่มซ้อมเนาะจะได้กลับซ้อมกลับปานปล่อยกรรมครับปล่อยกรรมเนาะหลวงมอบปันสู้นำใส่ให้คนเคียงเขียงเสียกรรมหนึ่งก่อนไว้นั่นเสียก็จะได้พิดบ้างเอาไปน้องตั้งเสียงเนาะได้กินข้าวกินน้ำสำคัญกองนี่นะครับมันมีข้อห้ามอยู่อย่างหนึ่งคือห้ามข้ามสมัยก่อนนั้นเราอ่อนข้ามเนี่ยโดนมัดหัวป๊อกไผ่บอกก็บอกข้ามเพราะว่าถ้าข้ามกองเนี่ยเสียงมันจะบดีเพราะว่าจริงๆแล้วนะกองนะเพิ่นมีครูบาอาจารย์เพิ่นมีครูนะครับเฮาหมูเรื่องอ่อนน้อยบ่ลูกก่อนจะตีกองวิทย์ข้ามกองโดนมากองมันมาป๊อกไผ่บอกคือมึงข้ามกองเฮาหมูเนาะก็เดี๋ยวกันนะครับอันนี้เป็นข้อห้ามนะครับก็เดี๋ยวรอสักกามนะครับก็เดี๋ยวรางวัลที่1ที่2มาแล้วบอเนาะก็เดี๋ยวจะได้ประกาศเป็นมอบรางวัลนะครับมอบรางวัลเนี่ยเป็นกำลังใจ
เป็นขวัญและกำลังใจให้กับเยาวชนเฮาได้มีกันอดใจร้อนกามแหมซักหมอกจำลำเลยเด้อ จำลำแปลว่าครู่ใหญ่ๆวันนี้เนี่ยไผ่มาโอ้บอกฉันบอกจำลำนะป่ะอย่าไผ่มาโอ้มาเจ้าแล้วรู้อย่า มาบอกจำฮะเอาหัวฝ่ายมาแห่ เดี๋ยวเราสักกามไปเดี๋ยวแป๊บเดียวเฮาอยู่กลางแดดเฮายังนี่บอก ครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับเรื่องการอนุรักษ์ช่วยกันรักษานะครับหินห้อยมาทำของเขาเนี่ยจะไม่ว่าแต่ของคนไทยไปว่าครับไทยเมืองเหมือนกันหมดไทยเมืองเหมือนกันหมดครับแต่คนไทยมันมีกองก้นยาวอย่างเขามันเป็นกองยาวแต่มันกองสั้นบลับลุงอย่า นะครับเขาใครบอกไปอย่างการตีกองเนี่ยมันขึ้นแล้วต้องมีลงนะมันต้องมีขึ้นแล้วก็ต้องมีลงแต่พอนี่มหาภัยลงกอง อาจจะบอกว่าเข้าใจเขาว่าลงกองเขายกตัวอย่างกองยาวเนี่ยก่อนจะขึ้นน่ะปรุงปละปรุงพอมาถีปุ๊บพอจะลงกองปุ๊บปรุงปะคือจบเพราะนั้นว่าขึ้นกองและลงกองนะครับขึ้นกองและลงกองแต่เฮามาหันใช่ไหมขึ้นกองลงกองครับครับสักกรรมหนึ่งนะครับสักกรรมหนึ่งหลังจากเสร็จมอบรางวัลเรียบร้อยคณะกรรมการเฮานะครับจะตีโชว์นะครับจะตีโชว์นะพ่อหนานพรหมพิยะหรือพ่อหนานอ้ายเฮาเนี่ยครับเฮาแย่งของพ่อหนานอ้ายก็ไปยังเนาะครับรัตนมงคลชัยนะครับอันนี้จะตีกองพ่อหนานม้อยนะครับหนานม้อยรูปรออันนี้จะตีแจนะครับแล้วก็อาจารย์ชนะกันแค่กระโตกนี่จะตีกองมองอย่างเดียวครับแล้วก็อาจารย์วีรชนจะฟ้อนไฟดิโอบันทึกภาพครับแล้วก็พ่อนานพ่อนานแทนคุณนะเพื่อจะฟ้อนจักก้านะครับโชว์ให้ฟังให้พอนะครับมาแล้วครับผมรางวัล1 2 3 4 5ครับ1 2 3เนาะแล้วก็ชมเชย2 อันดับเดี๋ยวเขาจะขอเชิญไปทางบนปุ๊บเนาะไปทางบนเวลาเขามอบรางวัลจะได้ถ่ายรูปสวยๆงามปุ๊บจะได้หันรูปอย่างต่างโครงการพระธรรมทูตสัญจรคณะสงฆ์เมื่อฝางมันจะได้หันภาพตรงนี้ตัวภาพจะได้สวยได้งามนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะขอบ
เอาแล้วครับตัวนี้เราจะได้มอบรางวัลนะครับตั้งหน้าเพเนาะตั้งหน้าเพครับช่างภาพไม่ไหนช่างภาพดื้อช่างภาพครับเราจะประกาศครับเดี๋ยวนะครับเราจะประกาศจักหลักมันแต่ว่าไอ้ที่โมบักจะได้จักหลักประมาณจะได้คำนี้สองเอาตั้งหน้าว่าตั้งไหนดูพี่ตั้งหน้าตั้งประเภทดีผิดปังเอาพูดดังโตก้นแค่แก่งไห้กวางไห้มองแค่ต่อมาเข้าแถวเฮ็ดเป็นแถวที่ไหนขับกันมาที่ไหนกันจองตรงไม้ครับมาเลยตรงไม้หัวฝายเวียงหวายทุ่งกวางทองห้องห้างศรีนนท์ใจก็มาเข้าแถวตรงนี้เลยครับมาเลยตัวแทนมาก็เดี๋ยวป้อเนาะอามัดเป็นผู้ตั้งตัวให้ก่อนมาหมดเลยกะมาหมดเลย ตุกปีว่ามาหมดเลยมาทุกคณะเลยมาตัวใดทีหนึ่งก็มาได้อันแถวที่หนึ่งมันต้องเป็น3 แถว 2 แถวเนาะไม่เหลือช่างมาห้องมาจุ่มไผ่จุ่มมันจุ่มไผ่จุ่มมันมากูจุ่มจุ่มไผ่จุ่มมันมาให้กูจุ่มจุ่มไผ่จุ่มมันค่ะพี่น้องหัวผายไม่ละมดค่ะนะเมื่อไกลมาลวดปลายไม่ละมดมาค่ะเลยมาค่ะเลยมาเจียมมาค่ะเขาแถวให้เป็นแถวดีๆก็เดี๋ยวเขาจะประกาศนะครับจะประกาศรางวัลที่6ก่อนคือชมเชยเนาะรางวัลที่6ไว้ก่อนนะครับแล้วก่อนรางวัลที่5ก็คือชมเชยที่2เนาะรางวัลที่4แล้วก็รางวัลที่2รางวัลที่3รางวัลที่1อีกนะครับอันนี้มันต้องไปลองชนะเลิศอัน1 อัน 2 1 2 3 4 5 6อย่างมันง่ายดีมันจะงง พี่น้องหัวผายไม่เลยนะฮะหัวผายของเรานี่ไม่นึกเลยว่าจะมีตาหวานนี่หรอ จงพ่อมานะ1 2 3 4 5 6เนาะครบเนาะค่ะจำได้เฮาติดพ่อประกาศเด้าติดแล้วมาฮับสู้ที่ไหนคะนะพ่อประกาศเด้ามาฮับสู้ที่ไหนคะนะมาฮับรางวัลที่นี่นะครับเขาจะได้รูปไว้บันทึกภาพไว้จะได้หันภาพตั้งหลังนะแบ็คกราวด์จะได้สวยๆงามๆนะครับขออนุญาตประกาศนะครับครับอันดับ6ก่อนนะครับอันดับ6ครับขอเสียงตบมือให้กำลังใจครับทีมสีดอนใจเชิญทางเพครับเชิญทางเพเลยผู้ที่มอบรางวัลขอกับรัตนาครับพระครูเกษมศรีสัมบันนะครับเอาบนหนานี่ค่ะบนหนานะครับครับ
ตบมือที่6ผ่านไปที่5ครับขอเสียงตบมือครับทีมห้องห้างมาค่ะคนที่ให้คือมาหมอบเนี่ยถ้ากระจกครับคนละคน อ๋อในกรณีของรัตนาพระขจรศักดิ์กิติวรรณโนนะครับเลขาเจ้าหน้าอำเภอฝางครับมอบรางวัลนะครับพี่น้องจากห้องห้างครับรัตนาครับและที่4นะครับที่4ขอเสียงตบมือครับทุ่งกวางทองในกรณีขอกราบรัตนาพระพันวัตรเตชะบุญโยครับเมตตามอบรางวัลนะครับมาปันสูเขียสูนำใจให้พี่น้องดังทุ่งกวางทองครับที่4ผ่านไปต่อไปเป็นที่3ครับที่3ได้แก่เวียงหวายขอเชิญทุกท่านด้วยครับเวียงหวายครับอ่อนยิงเขากราบรัตนาพระธิการสิทธิทานนะครับสิริมังคโลครับหรือว่าตุ๊บบิบูมเฮานะครับครับเฮาจะประกาศที่2เนี่ยและที่เหลือก็เป็นที่1เนอะเอาง่ายๆมันต้องไปอย่างเปิ้นเนาะรางวัลที่2ได้แก่ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกแถมแต่ละแลมแถมเอาอีกหน่อยฮะมันดักเราไปเฮ้ยแถมแต่ละแลมแต่ละแลมจำไทยสามัคคีซับเพลงมัดได้แก่ที่2นะแกบ้านหัวควายครับตัวแทนครับและที่เหลือตรงใหม่นะครับก็ได้ที่1ห่างกันแค่5คะแนนครับ5คะแนนขออนุญาตในการนี้ขออนุญาตเชิญพี่นานพานุเดชนะครับพระนุเดชอภิชัยครับหรือว่าพี่เดชนานแทนคุณครับแล้วเกียรติมามอบรางวัลน้ำใจนะครับให้กับพี่น้องจากหัวฝ่ายครับบ้านหัวฝ่ายนะครับครับและแน่นอนครับที่1ก็คือตรงใหม่ตัวมือชนะเลิศนะครับในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านมหาแสนครับท่านมหาแสนครับได้ให้เกียรติมามอบครับรางวัลที่1นะครับมาเลยครับมาเลยมาโอ้ยดีใจครับท่านมหาเดี๋ยวท่านมหาเข้าไปหน่อยลูกแป่งตังเฮ็ดตังปันท่านมหาเข้าไปพระมหาเข้ามามาตั้งหน้าก็นั่งตั้งหลังก็จุกตั้งหน้าก็ยุ่มตั้งหลังก็โขให้ไหนมังได้ทั้งแล้วมาตั้งได้ทั้งได้มังได้ครับขอเสียงตบมือดังๆให้กับพี่น้องต้องใหม่ครับโอ้ตบมือตัวเก่าเลยครับขอบพระคุณท่านมหาแสนนะครับขอบคุณป้านันอ้ายนะขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านทุกหมู่บ้านที่ได้มาร่วมกันรักษาวัฒนธรรมประเพณีของเราในครั้งนี้ครับ และพร้อมกันนี้ก็ขอเจริญพร
ขอเจริญพรอาจารย์ณพัฒนัทนินนาถจินนเรศอาหารนะครับได้มอบรางวัลสินน้ำใจให้กับคณะกรรมการนะครับในการตัดสินในครั้งนี้นะครับจำนวน4 ท่านทั้ง4 ท่านนะครับมีป้นนานพรหมพิริยรัตนมงคลชัยนะครับท่านที่ 2ขอเจริญพรป้นนานทาวรสานทองป้นนานมอยครับท่านที่ 3นะครับคุณครูชนะกันแคร่กระโทกโรงเรียนบ้านเบียงฝางขอยืมกล่องสักจุ่มเนอะเดี๋ยวป้อนนานป้อนจะจุ่มหัวฝายเนอะขอยืมชุดกับเนอะและท่านที่ 4คุณครูวีรชนหลวงเหล็กจากโรงเรียนรังสีวิทยาขอบคุณอนุโมทนาคณะกรรมการชุดนี้นะครับในการตัดสินการแข่งขันตีกองปูเจประจำปีนี้นะครับซึ่งก็เป็นปีแรกเนาะในการจัดกิจกรรมในคราวครั้งนี้ของคณะสงฆ์ซึ่งประเพณีวัฒนธรรมอย่างที่ป้อนนานทาวรสันทองป้อนนานมอยก็ได้ให้ความกระจ่างแจ้งเนาะเขายืมกล่องชุดเนอะยืมกล่องกำชุดหัวฝ่ายนะเนาะเดี๋ยวป้อนนานเขาจะบรรเลงก็พอ จะแสดงก็พอหรอ จะโชว์เอากล่องมาตัวเนอะกล่องชุดมาตัวเนอะกล่องชุดของบ้านหัวฝ่ายเนอะเอามาตั้งหน้าเพื่อนเนอะนะ เอามาตั้งหน้าเนอะคณะกล่องของบ้านหัวฝ่ายเฮาเอากล่องมาตั้งหน้าเพื่อนเนอะกล่องมาตั้งหน้าคณะกรรมการเพ่กองมองค่ะอันของหูพายก็เอามาเอาเชือกนั้นมาเลยเอามาจุ่มตรงไหนมาหูพายหูพายก็เอามาทำไมนากรรมกำเขาขาตั้งปนานอายเขาจะได้หายกวางเปี้ยแหนพี่น้องเขาตั้งเสียงเนาะอากูเปิงอิงอีกหนึ่งอากูในความมันเปิงอิงอ๋อค่ะแช่งเป็นนันแทนไม่ไหนครับมีนันเนาะเอาถอยไปหลังหน่อยชุดก่อนด้านหลังอีกหนึ่งค่ะก้าวเนี่ยมีการไล่แล้วชุดก่อนหลังอีกนะเขาจะให้ควังเนาะเขาจะได้ให้กองให้มองชุดก่อนด้านหลังอีกหนึ่งเขาจะได้ลำถวายเป็นพุทธบูชาโดยถวายเจ้าพ่อฝางพญาฝางอุดมศิลป์ต้องชื่อท่านนะครับที่ถูกต้องนะครับเจ้าพ่อพญาฝางอุดมศิลป์เจ้าแม่นางสัมผิวนะครับเพราะว่าพระเจ้าฝางนั้นมีหลายพระองค์นะครับหลายพระองค์รวมถึงขุนเจียงฟ้าธรรมิกราชรวมถึงพญามังลายรวมถึงเจ้าเต้าซ้อยชปักครับเนี่ยมีหลายองค์เพราะฉะนั้นต้องเรียกชื่อมันถูกต้องครับพร้อมหรือยังครับพร้อมยังอาจารย์ไปอาจารย์บันทึกไม่ไหนคนอาจารย์ไปเอาเนาะ ก็เดี๋ยววันตุ้ยบูมจะตัดสิน คณะกรรมการนะครับมีความสามารถรอบด้านนะครับเนอะนะครับพี่อาจารย์นานมอยนะครับเนาะเป็นอดีตข้าราชการไปรัชกิจไปรษณีย์นะครับมีความสามารถรอบด้านนะครับเป็นปราชญ์ปัญญาชนนะครับครับตบมือกันกำลังใจให้ผู้ใหญ่ใจดีนะครับนำโดยนะครับแทนคุณนะครับพานุเดชเนาะอันนี้เป็นลูกหลานบ้านเฮานะครับเพิ่นไปเป็น
ผู้มีภูมิปัญญาที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ดูแลวัดเจดีย์หลวงนะครับเนาะแล้วก็เป็นไวยากรนะครับวัดพาราชนะครับจำบ่ผิดนะครับเนาะของท่านอาจารย์สง่าเลยครับอ่อนช้อยนะครับฟ้อนให้ถูกฟ้อนร้องให้สุดคำลำให้สุดแขนเป็นว่านะครับเป็นตัวอย่างของเยาวชนนะครับบ้านเฮาอย่างที่อาจารย์หนันมอยได้อู้นะครับเป็นพหุวัฒนธรรมนะครับเป็นพหุวัฒนธรรมนะครับแม้แต่คำว่าฝางนี่เป็นสร้อยพระนามนะครับพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ที่มานั่งนักครองเมืองฝางตั้งแต่ปีพศ1811นะครับพญามังลายก็มีสร้อยนามว่าฝางเหมือนกันนะครับเนาะรวมทั้งเจ้าช้อยนะครับเจ้าน้ำท่วมนะครับในช่วงสมัยของพระเจ้าฝางพระนามสามผิวนะครับเปิ้นชื่อพระเจ้าฝางอุดมศิลป์นะครับในช่วงที่เป็นครองนั้นเจริญทั้งศาสนาจักรคือมีวัดวา300 กว่าวัดนะครับแล้วก็ทางอาณาจักรก็คือมีความเจริญรุ่งเรืองเป็นแหล่งแห่งการคมนาคมค้าขายนะครับครับไม่ใช่ลำง่ายๆนะครับต้องมีการฝึกนะครับ เพราะของปีคมนะเขาเฉพาะดาบนะครับศาสตราคู่กับศาสนานะครับโบราณนั่นเปิ้นที่ไหนมีศาสตรานะครับที่นั่นมีศาสนานะครับบ้านเมืองเฮานี้โบราณเปิ้นใจหอกใช้ดาบนะครับในการลบทับจับซึกนะครับป้องกันประเทศชาติบ้านเมืองจนรุ่งเรืองตกทอดมาถึงบุตรหลานนะครับละอ่อนเฮาพอไว้ลูกเนอร์นะเป็นทุกวันนี้เริ่มเจือจางหายไปนะครับเนาะจะมีเฉพาะผู้คนที่เพิ่นสนใจในศิลปะวัฒนธรรมตะอันนะครับที่ยังคงอนุรักษ์รักษาไว้เป็นจารีตประเพณีนะครับให้สืบต่อไปนะครับคนภาคอื่นเพิ่นมาแอวเมืองเหนือเฮานี้มาเพราะศิลปะการแสดงนะครับเป็นชนเผ่าพิษเมืองฝางเฮามี9 ชนเผ่าศิลปะวัฒนธรรมธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับและปีนี้นะครับงานโอท็อปฤดูหนาวนะครับของเมืองฝางนะครับจะเปิดด้วยวัฒนธรรมตบมือนะครับให้กำลังใจผู้ใหญ่ใจดีขอบพระคุณมากครับสวยสดงดงามนะครับอ่อนช้อยนะครับเพิ่นบอกว่าร้องให้ถูกคำรำให้สุดแขนนะครับสินน้ำใจนะครับน้ำบ่อน้ำคลองยังเป็นรองน้ำใจน้ำไหนสู้น้ำใจนะครับยังไม่ได้ใส่โอ้โหเมื่อกี้เนี่ยแทนคนลูกเมื่อกี้เพิ่นไม่ได้ใส่ซองไม่ได้ใส่ปัจจัยซองเปล่าครับขอเชิญนะครับขอเชิญนะครับขอเชิญรับมอบรางวัลเอาตรงด้านหน้าดีไหมด้านหน้านี่เลยครับด้านหน้านี่เลยนะครับเนาะนะครับมอบสินรางวัลให้กับพานุเดชหรือแทนคุณชื่อดีมีมงคลนะครับครับขอบคุณคณะกรรมการนะคุณครูทั้งหลายนะครับนะมีความชำนาญนะครับเนาะเชิญรับรางวัลครับพี่เนนหนานพี่มันมอยไปตัวครับนะครับ4 ยอดกุมารตัวนะตบมืออีกครั้งครับตบมืออีกครั้งขอบพระคุณนะครับพานุเดชหรือแทนคุณนะครับเป็นคนบ้านเฮาแต่ว่าไปอยู่เชียงใหม่นะครับไปมานะครับแล้วก็ไปเผยแผ่ศิลปะวัฒนธรรมนะครับเป็นผู้มีภูมิปัญญาปราชญ์คนหนึ่งนะครับเนาะมีความเชื่อในเรื่องของเทวตาพีนะครับคือบวงสรวงเทพไทยเทวาเป็นอยู่ในยาดิสังคโหนะครับใครจะบอกว่าเป็นวิชางมงายอ้างมาเลยลูกยาดิสังคโหเอตัมมังขพุตมังเป็นบุพเพตาพีเทวตาพีมีมาแต่
ดนนานแล้วนะครับเนาะนะครับขอบพระคุณมากครับตัวเจ้าครับวันดานิมนต์ฉันเข้าเพลนนะครับเนอะเลยเพลนแล้วกันเนี่ยนะ11:00 เกิ่งยังได้นะครับ ขอบคุณกองจากหัวฝ่ายตัวนะครับเนอะพี่พานุเดชเตรียมตัวให้ลูกเพราะว่าวันนี้อาจจะเชิญแสดงวันที่เดี๋ยวคุยเขาที่ประชุมก่อนเมื่อกี้ได้รับคำสั่งจากจังอำเภอบอกว่าอาจารย์ปีนี้งานโอท็อปมันจะเปิดด้วยวัฒนธรรมเฮานะครับเมื่อกี้พอไว้แล้วว่าหมู่บ้านไหนที่แสดงได้ดีก็จะเอาไปแสดงทั้งหมด4 ชุดเตรียมตัวไว้เดี๋ยวได้ครูเข้าพี่ประชุมก่อนนะครับเนาะจะแสดงต่อท่านนายอำเภอเปิดงาน10 วัน 10 คืนนะครับปีนี้ไม่มีการเก็บบัตร Open the door เปิดประตูให้ชมฟรีนะครับยกเว้นดนตรีเปิ้ลก็เก็บไปตามนั้นแต่เปิ้ลจะเปิดด้วยสภาวัฒนธรรมอำเภอฝางปีแล้วเราแสดงแค่2 ชุดมันน้อยไปปีนี้จะเอา4 ชุดนะเล็งไว้แล้วนะเตรียมตัวให้ดีเนอะครับขอบพระคุณมากครับอันนี้ขอบพระคุณเจ้าชันพัฒหารเพลนะครับทันวันเพลเราจะมีกิจกรรมอีกครั้งหนึ่งในเวลา 13 นาฬิกาคือบ่ายโมงนะครับเป็นโครงการพระธรรมทูตสัญจรคณะสงฆ์อำเภอฝางในครั้งที่1ประจำปีศาสตร์2568เพื่อสมทบจัดตั้งกองทุนดูแลพระสงฆ์สมณเณรอาพาธนะครับคือสมณเณรที่เจ็บไข้ได้เมื่อยนะครับโฮงยาเนี่ยทุกโฮงยานะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นคนทุกข์คนผานตุเจ้านะครับสุดท้ายก็เมื่อโลคาพาธหรืออาพาธเข้ามาเบียดเบียนก็จะต้องไปโฮงยานะครับฉะนั้นก็ถือว่าการที่ท่านได้บริจาคปัจจัยนะครับเนื้อคนละ20 บาทบ่อน้ำยัง20 วาเมื่อกี้แซวอีแม่เนาะเขามี100 บาทเขาไป จะขออนุ แลก ญาต เป็นประชาวมานะครับ ขออนุญาตนะ เชิญเลยครับท่านนี่มาเลยครับ ตอนนี้ได้เปิดลงทะเบียนลงรายชื่อ ขอทุกท่านที่เข้ามาร่วมกิจกรรมครั้งนี้หากว่าอยากจะอยู่จนจบรายการเนอะว่าถึง3 โมงนะอยู่จนจบรายการจนถึง3 โมงมาลงทะเบียนเพื่อรับหางบัตรนะเพื่อรับหางบัตรโดยท่านเพื่อความสะดวกรวดเร็วแก่พระสงฆ์องค์เนนพอเจริญพรนำบัตรประชาชนหรือบัตรอย่างที่มันหันได้ง่ายๆอ่านชื่อได้ง่ายเขียนได้ง่ายๆมายื่นให้พระเนนเนี่ยแล้วก็รับไป1 คนต่อ1 บัตรเท่านั้นห้ามเอาไปให้คนอื่นเด็ดขาดเพราะนั้นมาลงทะเบียนที่ด้านหน้านี่เนอะลงทะเบียนที่ด้านหน้าที่หน้าประตูนี้ได้เลยนำบัตรประชาชนมาเพื่อการที่จะบอกว่าไม่อวยชื่ออย่างชื่อข้ามอัยะข้ามอีกมันจะลำบากมันจะช้าเพราะนั้นเอาบัตรประชาชนมาง่ายที่สุดด่วนรวยเร็วที่สุดเนอะเพราะนั้นเพื่อเป็นการบอกเดี๋ยวหูมันบ่ได้ยินกันเอาบัตรประชาชนมาให้ดีที่สุดมาลงทะเบียน1 ท่านต่อ1 บัตรเท่านั้นที่นี่เนอะที่นี่ทางหน้านี้ได้เลย1 2ยมแม่เขาแบ่งเป็น3 แถวแม่ยมแม่เขาแบ่งเป็น3 แถวเข้าแถวเป็น3 แถวเลยเนอะแบ่งเป็น3 แถวจะได้สะดวก ครับมีอีแม่เพิ่นถามว่าลงทะเบียนได้อย่างโบได้รางวัลนะครับรางวัลตั้ง ค แต่ นที่บ่มีบัตรก็เป็นอย่างแต่ขอให้มาบอก แต่เพื่อความสะดวกคือถ้ามีบัตรเนอะมันจะได้หวยอิ่มมาได้ครับผม ไอ้แม่ที่ยังไม่ลงทะเบียนเตื้อนะครับเนอะมาลงทะเบียนเก็บหางบัตรไว้ของไผ่ของมันนะครับห้ามแตนกันนะครับ จะได้รู้ว่าวันนี้พี่น้องประชาชนเฮามาร่วมฟังธรรมจากพระธรรมทูตสัญจรครั้งที่1นี่มากน้อยแค่ไหนนะครับเนาะนอกจากนั้นยังมีก่อนจะจบรายการก็จะมีการจัดนะครับจับฉลากนะครับจับปี้ฉลากนะครับเพื่อมอบรางวัลให้นะครับที่อยู่ด้านหน้านะครับเนาะมีทั้งตู้เย็นเพื่อถ้าเป็นพี่หนานมอยตู้เย็นมือถือเพื่อ ตู้เย็นมือถือนะใช่ไหมฮะ
อากาศร้อนเดี๋ยวอีก 2-3 เดือนก็จะเป็นฤดูร้อนนะครับเนาะเขามีตู้เย็นมือถือใส่น้ำกัดน้ำแข็ง นะครับเนาะแล้วก็มี รายรางวัลมีพัดลมมีนักขนาดนะครับคล้ายๆกับวันเด็กเพิ่นว่าแต่บอดี้เป็นวันผู้ใหญ่นะครับเนาะกราบเรียนเชิญนะครับเข้าแถวลงทะเบียนแล้วเก็บไว้นะครับเมื่อถึงเวลาก่อนสิ้นสุดกิจการนะครับในการระดมทุนจัดตั้งกองทุนก็แล้วทุกอย่างแม่ถึงจะจัดนะครับเนาะถ้าไว้บรอได้เนอะถ้าปิกบ้านไปก่อนเนี่ยถือว่าเป็นโมฆะเพิ่นไว้นะครับเนาะอยากให้จบกิจการโดยกันเพราะวันนี้เป็นวันสำคัญนะครับเป็นวันพ่อแห่งชาติเป็นวันชาติตัวนะครับเนาะซึ่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพระเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพ่อหลวงของแผ่นดินของปวงชนชาวไทยท่านได้เสด็จสวรรคตเมื่อวันที่13 ตุลาคม 2559 เมื่อ9 ปีที่ผ่านมานะครับเนาะแต่ยังตรึงตราถึงใจนะครับจากวันพ่อแห่งชาติก็เป็นวันดินโลกด้วยนะครับเป็นวันรวมน้ำใจของประชาชนชาวไทยคือเป็นวันชาตินี่หมายถึงชาติไทยนะครับเมื่อใดพระสงฆ์นิกรจากการเมืองหรือประชาชนแบ่งฝักแบ่งฝ่ายเป็นเนื่องจากความคิดเห็นตรงกันนะครับก็ได้สถาบันพระมหากษัตริย์นี่แหละครับเป็นศูนย์รวมน้ำใจของคนไทยทั้งชาตินะครับแม้ไม่มีพระวรกายให้ได้เห็นแต่ทรงเป็นมิ่งขวัญนิรันดร์สมัยแม้พระรูปขันแตกดับสลายไปแต่ยังอยู่ในดวงใจไทยทั้งปวงนะครับเนาะเราหยิบแบงค์ซาวแบงค์50แบงค์100แบงค์ปันมาหันพระบรมฉายาลักษณ์นะครับจะได้หันหน้าพระองค์แล้วก็นึกถึงพระราชกรณียกิจนะครับโดยเฉพาะโครงการหลวงนะครับครั้งแรกของประเทศไทยเมื่อปีพ.ศ. 2512นะครับวันจันทร์ที่10 มีนาคมพ.ศ. 2501นะครับสมัยก่อนนั้นประเทศไทยยังเป็นภาคเหนือหรือบนนนพยัพอยู่นะครับพระองค์ท่านได้เสด็จมาหลังจากที่ขึ้นครองราชย์เสร็จนะครับก็เสด็จมาหลายปีต่อมาก็เสด็จมาเยี่ยมมณฑลพยัพคือภาคเหนือนะครับเริ่มจากจังหวัดเชียงใหม่สารพีดอยสะเก็ดสันป่าตองนะครับสันทรายแล้วก็มาที่อำเภอฝางนะครับเมื่อวันจันทร์ที่10 มีนาคมพ.ศ. 2501นะครับหรือเมื่อ67 ปีที่ผ่านมานะครับมาหันสมัยก่อนนั้นเมืองฝางมีทางเลนเดียวนะครับไปมาลำบากและพื้นที่ก็เป็นพื้นที่สีแดงนะครับพี่น้องประชาชนบริเวณอำเภอฝางแม่จะประกาศก็ตอนนั้นฝางรวมทั้งแม่อายก็ยังขึ้นอยู่กับอำเภอเป็นตำบลแม่อายอำเภอฝางนะครับแล้วก็อำเภอชัยแปการก็เป็นอำเภอแม่ทารกอำเภอฝางนะครับเพิ่งแยกย้ายเป็นเมื่อพ.ศ. 2516เป็นอำเภอแม่อายนะครับแล้วก็ชัยปราการเมื่อปีพ.ศ. 2537นะครับก็มาเห็นความลำบากของพี่น้องประชาชนนะครับที่อยู่บนที่สูงนะครับปลูกพืชแต่เป็นเรื่องของฝิ่นเฮโรอีนนะครับก็ส่งมาเปลี่ยนวิถีชีวิตนะครับจากการทำผิดกฎหมายให้ถูกต้องตามกฎหมายเกิดโครงการหลวงครั้งแรกเมื่อปีพ.ศ. 2512นะครับเรียกว่าโครงการเกษตรหลวงอ่างขางนะครับและขยายไปทั่วประเทศถึง 4,536 ทั่วแผ่นดินไทยนะครับถือว่าเมืองฝางนั้นเป็นเมืองแรกเริ่มและเป็นอาณาจักรโบราณนะครับมีตำนานเล่าขานอย่างที่ผมและก็พ่ออาจารย์หนันมอยพ่ออาจารย์พิบูลนะครับ สิงหาสันติพ่ออาจารย์สมบูรณ์พ่ออาจารย์ สายยันนะครับรวมทั้งปราชญ์เมธีชนนะครับพ่ออาจารย์อินสวนย้ำแสงนะครับได้เล่าประวัติความเป็นมาว่าอาณาจักรนี้นะครับเป็นอาณาจักรโบราณชื่อว่าอาณาจักรล้านนานะครับโดยคนที่มา
สร้างบ้านแปลงเมืองตาวติงสะภวนีก็คือจุติมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ก็คือเราต้นตระกูลเราจังกราชนะครับมาจุติอุบัติขึ้นที่เกตุบรรพตคือดอยตุงนะครับ ปัจจุบันนี้ก็เป็นอำเภอหนึ่งนะครับเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดเชียงรายนะครับ ต่อจากนั้นมาก็มาสร้างบ้านแปลงเมืองฝางนะครับมาครั้งแรกนะครับปี 1184 นะครับปัจจุบันนี้ก็ปี 1568 นะครับรวมได้เมืองฝางเป็นอาณาจักรโบราณนะครับอายุได้ 1,384 ปีนะครับถือว่าเก่าแก่กว่าอาณาจักรลำพูนของพระนางจามเทวีกษัตริย์จากวีรกษัตริย์จากเมืองระโวหรือลพบุรีนะครับเพราะว่าจังหวัดลำพูนนั้นสถาปนาขึ้นประมาณปี 1,300 นะครับแต่ของเมืองฝางนั้น 1,184 ปีนะครับถือว่าเป็นเมืองเก่าและก็ท่านทั้งหลายที่มาอยู่ตรงนี้นะครับเคยเป็นคนอยู่เมืองเก่ามาก่อนนะครับแล้วก็มาอยู่ตรงบริเวณหน้าอนุสาวรีย์พระเจ้าฝางพระนางสามผิวนะครับซึ่งถือว่าเป็นพระแม่เมืองพระพ่อเมืองนะครับที่เจริญรุ่งเรืองนะครับใครมาครองเมืองฝางจะมีสร้อยพระนามอย่างที่พ่ออาจารย์นานถาวรหรือนันนกมอยได้อธิบายให้ฟังว่าสร้อยพระนามนะครับทำให้ชื่อเมืองฝางนะครับเพราะว่าภูมิประเทศหรือภูมิศาสตร์ของเมืองฝางนั้นมีลักษณะดังฝักฝางนะครับเราจังกราชก็เลยตั้งให้ชื่อว่าเมืองฝางนะครับริมแม่น้ำแม่ชัยหรือแม่น้ำใจนะครับหลังจากที่มาสร้างพระธาตุเจดีย์อยู่ที่ดอยฟ้านะครับซึ่งผมสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นดอยผ้าห่มปกนะครับแล้วมองมาทางทิศตะวันออกได้มาหันแม่น้ำสายนึ่งนะครับไหลผ่านกลางเมืองไหลจากทิศตะวันตกไปทางทิศตะวันออกไปทางทิศเหนือนะครับก็เห็นว่าเป็นชัยภูมิที่เหมาะสมนะครับก็ได้สร้างเมืองขึ้นเมื่อวันศุกร์เพ็ญเดือน6นะครับศุกร์บรมวลนะครับเนาะแล้วก็เพื่อจะเป็นการรำลึกถึงว่าสมัยก่อนนั้นมีลักษณะเหมือนฝักฝางแล้วก็มีต้นฝางเยอะนะครับก็เลยตั้งชื่อว่าเมืองฝางตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาและใครมาครองเมืองฝางก็ได้ชื่อว่าพระเจ้าฝางทุกองค์อย่างเช่นพระเจ้าแสนฝางก็มาครองฝางนะครับเนาะตรงนี้นะครับมีหลายพระองค์ด้วยกันกำลังรวบรวมประวัติความเป็นมาว่าตั้งแต่เราจังกราชจนถึงปัจจุบันนี้นะครับมีพศใดบ้างที่กษัตริย์ผู้มีพระนามอะไรบ้างนะครับเจ้าน้ำท่วมนะครับเจ้าชัยสงครามนะครับโอ้หลายเจ้านะครับเนาะพญามังรายลูกหลานนะครับรวมทั้งเจ้าหลวงทิพเนตรและรวมทั้งพระพรหมกุมารซึ่งเป็นพระราชรถของเจ้าพญาผายูนะครับตรงนี้เราก็จะได้เล่าประวัติเป็นช่วงๆไปนะครับแต่ช่วงไหนที่มันขาดตอนไปก็แสดงว่าช่วงนั้นบ้านเมืองอยู่ในภัยสงครามนะเอกสารต่างๆก็โดนเผาไปเพราะผู้ชนะคือผู้สร้างหลักฐานผู้แพ้ก็ต้องลบทิ้งไปเป็นเรื่องปกติมาแต่บรรพกาลนะครับฉะนั้นวันนี้ท่านทั้งหลายได้มาอยู่ตรงหน้าอนุสาวรีย์พระเจ้าฝางพระนางสามผิวนะครับซึ่งถือว่าเป็นจุดศูนย์กลางของอำเภอฝางนะครับตรงถนนนี้เขาเรียกว่ากำแพงเมืองนะครับเนาะกำแพงเมืองนะครับเป็นกำแพงเมืองสมัยก่อนนั้นเพิ่นเล่าว่าสูงเท่าตึก2 ชั้นนะครับกำแพงเมืองที่เอาหันอยู่ข้างหลังวัดเทพอำนวยนะครับสำนักกรมศิลปากรนะครับโดยท่านอธิบดีชูศักดิ์ได้ส่งเจ้าหน้าที่มาสำรวจ เพื่อรู้ความเป็นมาของวดินจีที่เป็นซากหักพลังเหมือนสมัยก่อนไม่เป็นกำแพงอย่างนี้นะครับ ว่าสร้างขึ้นในสมัยใดนะครับก็นำดินจีขุดไปลึกมากนะครับเป็นการทดสอบเรียกว่า IT นะครับทดสอบวัดระยะความระยะอายุของดินนะครับตั้งแต่พื้นดินธรรมดานะครับจนกระทั่งถึงดินปัจจุบัน14 ตัวอย่างนะครับก็ได้ข้อสรุปนะครับตามหลักวิทยาศาสตร์นะครับหาค่าอายุว่าครั้งแรกนั้นสร้างขึ้นเมื่อปี 1,800 ร่วมสมัยกับอาณาจักรสุโขทัยซึ่งพ่อขุนศรีอินทราทิตได้ทรงสถาปนากรุงสุโขทัยเป็นราชธานี
เมื่อปีพุทธศักราช1792 นะครับอยู่ได้189 ปีก็สิ้นราชวงศ์นะครับสิ้นราชวงศ์ก็บอกว่ากำแพงเมืองฝางยุคแรกนั้นสร้างขึ้นในสมัยเดียวกับพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ผู้ทรงสถาปนากรุงสุโขทัยเป็นราชธานีแล้วก็ครั้งที่สองก็สร้างขึ้นตอนไหนตอนที่พญามังรายปฐมบรมกษัตริย์แห่งล้านนาหลังจากสร้างเมืองเชียงรอยหรือเชียงรายนะครับขึ้นเป็นราชธานีเมื่อปี 1805 นะครับหลังจากนั้นในปี1811 นะครับพระองค์ทรงมีวิสัยทัศน์มองไปทางทิศใต้นะครับหรือก็เห็นอาณาจักรหฤพุนชัยของพญายีปาซึ่งเป็นลูกหลานของพระนางจามเทวีนี้นะครับเปิ้ลสามารถค้าขายไปถึงต่างประเทศได้นะครับเพราะว่ามันอยู่ติดแม่น้ำปิงหรือแม่น้ำพิงแม่น้ำละมิงนะครับไหลไปอยู่แม่น้ำยมแม่น้ำน่านนะครับออกไปสู่แม่น้ำเจ้าพระยาและออกสู่อ่าวไทยนะครับไปสู่ต่างประเทศได้เพราะสมัยโบราณนั้นไม่มีการคมนาคมด้วยรถยนต์หรือเครื่องบินนะครับไปทางน้ำนะครับเรือสำเภาไปค้าขายก็อยากจะขยายพระราชอำนาจก็มามองเห็นเมืองฝางนะครับเป็นเมืองอู่ข้าวอู่น้ำเป็นเมืองอุดมสมบูรณ์เป็นชัยภูมิที่เหมาะสมและก็เป็นเมืองแห่งการค้าขายนะครับพี่น้องในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับต่างเดินทางมาที่มหานครฝางเพราะในสมัยนั้นทิศตะวันออกของเมืองฝางนี่จบแม่น้ำมหาคารนาทีก็คือแม่น้ำโขงหรือแม่น้ำของหรือแม่น้ำคงนะครับอยู่ประเทศอยู่ประเทศจีนเรียกแม่น้ำคงพม่าเรียกแม่น้ำคงพอมาถึงสหรัฐประชาธิปไตยทนลาวนะครับอาณาจักรลานช้างกลายเป็นแม่น้ำของนะครับพอมาถึงล้านนากลายเป็นแม่น้ำโขงนะครับอยู่ทางทิศตะวันออกทิศตะวันตกก็ตกแม่น้ำยาสวินหรือสารวินนะครับด้านทิศเหนือก็ตกดินแดนของรัชฉานแล้วก็ทิศใต้จบอาณาจักรหฤพุนชัยนะครับก็คิดจะขยายพระราชอำนาจก็เลยมานั่งนักคือมาแปลงบ้านสร้างเมืองขึ้นบนซากหักพังของอำเภอฝางนะครับในปี 1811 นะครับหลังจากที่สร้างบ้านแปลงเมืองแล้วก็มีการสร้างกำแพงจากนั้นมาอีก5 ปีนะครับในปี 1816 ก็เป็นการสร้างกำแพงเมืองขึ้นครั้งที่2นะครับตามหลักฐานนะครับเป็นหลักฐานเพื่อป้องกันอริราชศัตรูเพราะส่งทหารเอกไปรบกับอาณาจักรหฤพุนชัยรบเมื่อไหร่ก็แพ้นะครับพ่ายแพ้ต่อพญายีบานะครับก็เลยส่งสปายนะครับสปายแปลว่าสายลับมีมาแต่อดีตนะครับส่งไอ้ฟ้าไปเป็นสปายนะครับเมื่อไปเป็นสปายแล้วก็เลยได้ข้อมูลทุกอย่างเมื่อถึงเวลาอันสมควร ก็ยกทัพเข้าไปตียึดเมืองหฤพุนชัยได้ในปี 1824 นะครับเนี่ยฉะนั้นเมืองฝางนี้เป็นยุทธศาสตร์เป็นเมืองสำคัญเป็นเมืองค้าขายนะแม้ปัจจุบันนี่เหมือนกันนะครับเป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติต่างชาติต่างภาษาต่างพี่น้องต่างจังหวัดหรือต่างประเทศมาแอวเมืองเดียวของเฮาและมาที่ฝางนี่มาเพราะอะไรมาเพราะศิลปะเมื่อแสดงไปสักครู่นี่นะครับเนาะเป็นพหุวัฒนธรรมแล้วก็ปีนี้ทราบจากที่ประชุมนะครับในวันที่ 9จะมีการเปิดงานโอท็อปสินค้าดีของเมืองฝางนะครับเนาะได้ข่าวว่าจะเอาวัฒนธรรมเปิดเป็นครั้งแรกผมก็เสนอว่าเมืองฝางนี้มี9 ชนเผ่านะครับเนาะมีพี่น้องไทยใหญ่ซึ่งเป็นชนชาติพันธุ์เดิมที่อยู่ที่มาก่อนนะครับพร้อมทั้งพี่น้องหลายชาติพันธุ์ที่หลั่งไหลมาจากตอนเก็บฝักใส่ซ้าเก็บข้าเข้าเมืองนะครับสมัยที่เจ้าน้อยพญามหิทธาวงศาราชาธิบดีนายอำเภอคนแรกของเมืองฝางนะครับเมื่อปี2416นะครับถึงวัน400แล้วก็24นะครับได้ต้อนผู้คนจากจังหวัดเชียงใหม่นะครับจากจังหวัดลำพูนเชียงราย
เพื่อมาสร้างเมืองขึ้นใหม่ฉะนั้นเมืองฝางนี้เป็นพี่น้องหลายชนเผ่าชาติพันธุ์นะครับรวมทั้งพี่น้องจากเชียงตุงนะครับพี่น้องจากรัชฉานเข้ามาอยู่นะครับในการนะครับก็เลยไปเป็นเรื่องของพี่น้องหลายชนเผ่าชาติพันธุ์นะครับต่อจากนั้นนะครับหลังจากที่พระองค์ท่านได้สร้างกำแพงเมืองและไปรบชนะแล้วนะครับในปี 1839 ร่วมกับกษัตริย์ผู้ครองอาณาจักรสุโขทัยแล้วก็พญางำเมืองผู้ปกครองอาณาจักรภูกำยาวจับมือเป็นปิยสหายคำร่วมกันสร้างเมืองเชียงใหม่ชื่อนพบุรีศรีนครพิงค์ขึ้นมานะครับเดี๋ยวนี้ก็มีอายุ700 กว่าปีนะครับฉะนั้นเมืองฝางนี้เป็นเมืองเก่าแก่โบราณนะครับวันนี้พี่น้องประชาชนอุบาสกอุบาสิกาโดยเฉพาะสมณศรัทธานะครับได้จัดโครงการพระธรรมทูตสัญจรคณะสงฆ์อำเภอฝางครั้งที่1ประจำปีพุทธศักราช 2568 เพื่อสมทบทุนจัดตั้งกองทุนดูแลพระสงฆ์สามเณรอาพาธประจำอำเภอฝางคำว่าประจำอำเภอฝางนี้หมายถึงว่าเป็นกองทุนนะครับเพราะว่าพระเนรยาบางตัวจะต้องใช้ปัจจัยในการซื้อนะครับเมื่อก่อนได้มีโอกาสได้ประชุมกับคณะสงฆ์นะครับมีพระสงฆ์จากถิ่นอื่นจากอำเภออื่นเหมือนกันมาอาพาธก็จำเป็นต้องรักษานะครับดังนั้นเมื่อเรารักษาแล้วเราไม่หาทุนเพิ่มนะครับมันก็ล่อยหลอนะครับในวันนี้ท่านทั้งหลายที่มาตรงนี้นะครับได้มีต้นอยู่ด้านหน้านะครับเผิกซ้ายมือเผิกซ้ายมือของอนุสาวรีย์นะครับท่านสามารถจะไปร่วมบุญนี้นะครับเนาะ10 บาท20 บาทก็ตรงนู้นครับเชิญเลยครับนะอธิษฐานทำบุญอธิษฐานอ้าวท่านสบายดีทำไมเขาหายแล้วอะไรกันเนี่ยโควิดหายแล้วหรือไม่สบาย ไอเรียนเชิญครับด้านหน้านะครับเนาะด้านหน้าเรียนเชิญครับทำบุญตามศรัทธานะครับเนาะบุญเกิดจากใจนะครับแล้วก็พี่น้องที่มาแล้วนะครับอย่าลืมลงทะเบียนนะครับจะได้หางบัตรถึงเวลานะครับวันนี้เราได้บุญได้เปิ้นฮ้องว่าบุญก็ได้ไส้ก็เต็มแถมมีรางวัลหางบัตรตุยนะครับเนาะของใครของมันเนอะถึงเวลานะครับเอาทางคณะสงฆ์เพิ่นจะได้มีเจ้าหน้าที่จับนะครับฉลากเหมือนกับทำบุญฉลากนะครับเนาะมีรางวัลมากมายนะครับมีทั้งพัดลมนะครับมีทั้งไมโครเวฟมีทั้งหม้อหุงข้าวนะครับมีหลายอย่างนะครับมีทั้งที่ต้มน้ำนะครับกระติกน้ำร้อนผ้าต้วบผ้าห่มนวมนะครับได้รับอนุเคราะห์จากคณะสงฆ์อำเภอฝางนะครับและพี่น้องศรัทธาท่านที่มีศรัทธานะครับได้นำมาตรงนี้นะครับเนาะฉะนั้นท่านมาแล้วอย่าให้เสียสิทธิ์นะครับลงทะเบียนนะฮะลงทะเบียนได้หางบัตรแล้วก็อย่าลืมนะครับเมื่อเรามาแล้วก็มารักษาดีเดิมเสริมดีใหม่นะครับร่วมบุญต่อยกันนะครับทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันเด็ดต้นไม้ร่วมต้นร่วมสมทบทุนตั้งกองทุนดูแลพระสงฆ์นะครับเป็นมหาทานนะครับเนาะเป็นมหาทานนะครับเราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องรักษาภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก็หาไม่นะครับเพื่อนฮ้องว่าเป็นสังฆทานในบรรดาการให้ทานทั้งหมดนั้นพระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญนะครับการทำสังฆทานเพื่อนเรียกว่าอนุทิสะคือไม่เจาะจงว่าจะเป็นพระสุ่มเนนน้อยพระราชาคณะพระครูหรือพระไม่มีฐานอนศักดิ์นะครับเมื่ออาพาธขึ้นมาคือป่วยนะครับปัจจัยของท่านนะครับยาบางตัวต้องใช้เงินในการรักษานะครับเนาะจะต้องคืนให้กับโรงพยาบาลเพื่อนไปนะครับเนาะก็ต้องอาศัยพี่น้องประชาชนนะครับเพราะบอกว่าใครที่ร่วมทำบุญเหมือนกับให้ชีวิตเป็นทานให้ชีวิตแก่พระสงฆ์นะครับท่านจะได้เป็นตัวแทนของพระศาสนาเผยแผ่พระหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าของเฮานะครับเพราะงวดที่แล้วได้ประชุมกับคณะสงฆ์ก็เราจะรักษาเฉพาะอำเภอฝางเหรอและอำเภออื่นล่ะก็เลยคิดว่าโอเพ่นครับแต่โดยหลักแล้วนะครับก็คือรักษาเยียวยาคณะสงฆ์อำเภอฝางรวมทั้งสมณีนนะครับเพราะวัดเรานี้อำเภอฝางนี้เป็นวัดที่เป็นอำเภอที่มีวัดมากที่สุดสำนักสงฆ์มากที่สุดนะครับวันนี้เงินทุกบาททุกสตางค์ของพี่น้องอุบาสกอุบาสิกานะครับเนาะจะได้มา
รวบรวมจาก10เป็นซาวจากซาวเป็น100จาก100เป็นพันจากพันเป็นหมื่นจากหมื่นเป็นแสนนะครับเรียกว่าบุญยนิธินะครับการสั่งสมบุญนะครับปุญญานิปรโลกัสสมิงปฏิทาหนติปานินังบุญเป็นที่พึ่งในโลกนี้ในโลกหน้าบุญนำพาเป็นสุขทุกสถานบุญเป็นเหตุให้ถึงณฤพานบุญบันดาลสารพัดสวัสดีปรารถนาสิ่งใดในปฐพีในแผ่นดินนี้นะครับบุญบันดลได้ดังใจจงนะครับบุญคืออะไรบุญคือลมหายใจนะครับเนาะตราบใดที่เราลมหายใจก็เป็นลมหายใจที่บริสุทธิ์จิตใจที่เราทำบุญก็เป็นจิตใจที่บริสุทธิ์มานึกถึงถิ่งสองสูตรก็คือพระรัตนตรัยเพราะพระสงฆ์นั้นเป็นรัตนะหนึ่งในรัตนะทั้งสามพุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของพวกเราธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของพวกเราสังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของพวกเราเนตังโคสรนังเขมังเนตังสรณมุตตมังท่านอาศัยสรณะทั้งสามนี้สัพพะทุกขาปมุจจติย่อมพ้นจากทุกทั้งปวงนะครับฉะนั้นวันนี้มาทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันเด็ดดอกไม้ร่วมต้นบำเพ็ญกุศลตัวกันนะครับตามกำลังและศรัทธานะครับเนาะเพราะว่าเราตึงว่าสมทบนะครับสมทบคือเขามีอยู่แล้วเขามาสมทบนะครับมาสมทบนะครับตามกำลังศรัทธานะครับบุญเกิดจากใจไม่ได้เกิดจากใครนะครับจากใจใครใจเราเองนะครับจากกายวาจาใจบาปก็เกิดจากกายวาจาใจวันนี้เรามาอาศัยองค์คาพยพร่างกายยาววาหนาคืบนะครับยังมีลมหายใจอยู่นี้รักษาความดีเดิมเสริมดีใหม่ให้เกิดขึ้นมาภิกขเวปุญญานังสุขะเสตังอาทิวัจนังปุญญานันติดูก่อนท่านที่เวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏสามแดนโลกธาตุท่านทั้งหลายอย่ากลัวคำว่าบุญเลยเพราะว่าบุญนั้นเป็นชื่อของความสุขนะครับสุขกายสบายใจนะครับเรียนเชิญครับแม่ครับติดตั้งตรงนี้เลยครับอะไรเอ่ยแม่บริจาคสาธุแม่ใส่นั้นเลยครับเอาไปห้อยเดี๋ยวเอาใส่แล้วเสียบแม่เสียบไปเลยครับเสียบด้วยก็ได้แม่เสียบไปเลยครับนั่นแหละเสียบซ้อนก็ได้ครับไม่เป็นไรครับสาธุทำบุญให้อธิษฐานทำทานให้ตั้งใจนะครับตั้งจิตตั้งจุดอธิษฐานให้เป็นบารมีอิมินาปณทาเนนะมาเมทลิทยังอหุนัตถิจิวัจนังนามะอโหสิภวาภเวสิทธิกิจจังสิทธิกรรมังใส่นู่นเลยครับแม่เสียบต่อกันก็ได้ครับสิทธิลาโภชโยนิจังสัทธาโสถีพระวันตุเตพระวันตุเมด้วยอำนาจบุญบารมีที่ข้าพเจ้าได้ร่วมทำบุญสมทบกองทุนดูแลพระสงฆ์สมณเณรอาพาธอำเภอฝางในวันนี้คำว่าความยากจนขัดสนไร้ทรัพย์อับปัญญาไม่มีและคำว่าไม่มีจงอย่าบังเกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้าพระวาพระเวในภพน้อยภพใหญ่หมายถึงว่าเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏนะครับสิทธิกิจจังกิจการทุกอย่างที่คิดที่ทำจงรุ่งเรืองสิทธิกรรมังการยานทุกอย่างที่คิดที่ทำจงสำเร็จสิทธิลาโภลาภยศเงินทองข้าวของจงหลั่งไหลมาอย่างไม่ขาดสายชโยนิจังขอจงชนะศัตรูคู่แข่งด้วยความดีสัทธาโสถีพระวันตุเมพระวันตุเตขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลสุขภาพแข็งแรงครอบครัวมีความสุขจงบังเกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้าตั้งแต่บัดนี้เดี๋ยวนี้เป็นต้นไปเกิดชาติหนึ่งชาติใดขอให้พบพระพุทธศาสนาสมบูรณ์ด้วยรูปสมบัติสมบูรณ์ด้วยคุณสมบัติสมบูรณ์ด้วยโภคสมบัติสมบูรณ์ด้วยเทวสมบัติและท้ายที่สุดเมื่อบารมีถึงพร้อมให้สมบูรณ์ด้วยนิพพานสมบัติอธิษฐานนะครับให้เป็นอธิษฐานบารมีพระพุทธเจ้าตอนที่พระองค์ท่านทรงเป็นพระโพธิสัตว์ทำบุญทุกครั้งท่านอธิษฐานแม้แต่พุทธภูมิก็จริงท่านปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าทำบุญกี่ครั้งก็ปรารถนาเป็นพระเจ้าเรียกปรารถนาพุทธภูมิแม้แต่พระอัญญาโกณฑัญญะที่เป็นอัครสาวกรูปแรกในพระสงฆ์ในสมัยพระพุทธองค์ยังทรงพระชนอยู่นั้นท่านปรารถนาเป็น the first
you are comfort นะI comfort ขอให้เป็นที่หนึ่งนะครับท่านก็ได้บรรลุนะบรรลุพระอรหันต์เป็นองค์แรกเป็นสังฆราชเกิดขึ้นในวันอาสาฬหบูชาเพ็ญเดือน8นะครับรวมทั้งพระโมคคัลลาสารีบุตรท่านครั้งหนึ่งเป็นปิยสหายกันไปที่วัดไปทำบุญไปหันพระพุทธเจ้านั่งอยู่ตรงกลางแล้วเห็นพระคุณเจ้าสองรูปนั่งอยู่เผิกซ้ายเผิกขวาสง่างามเหลือเกินเป็นใครถึงมีอำนาจไปนั่งอยู่กับพระพุทธเจ้าตรงนั้นนะครับก็มาถามพระเจ้าเลยพยากรณ์ว่าเมื่อหลายชาติที่ผ่านมาทุกครั้งสองคนนี้เป็นเพื่อนกันชาติสุดท้ายชื่อโกริตะอุปติสสะหรือภาษาลีบุตรโมคคัลลานะทำบุญทุกครั้งอธิษฐานหลังจากรู้ว่าคนที่นั่งอยู่ซ้ายขวานั้นเป็นอัครสาวกเบื้องซ้ายเบื้องขวานะครับพอมาถึงสมณะโคดมท่านก็มีโอกาสได้อุปสมบทเป็นอิหิภิกขุในพุทธศาสนานะครับเมื่อเป็นแล้วก็ได้สมปรารถนาคือได้เป็นอัครสาวกภาษาลีบุตรเบื้องขวาพระโมคคัลลานะเบื้องซ้ายปรากฏว่าภิกษุที่เป็นปุถุชนคนไม่มีดวงตาเห็นธรรมไม่มีตาทิพย์ไม่มีญาณทัศนะก็มาตำหนิติเตียนว่าพระพุทธเจ้าทรงมีอคติฉันทาคติลำเอียงเพราะรักใคร่โทสาคติลำเอียงเพราะโกรธโมหาคติลำเอียงเพราะหลงและพยาคติลำเอียงเพราะกลัวทำไมไม่แต่งตั้งพระอัญญาโกณทัญญะซึ่งเป็นอัคระหรือโกณทัญญะวัปปะพัทธิยมหานามะอัตชิที่เป็นปัญจวัคคีย์ทั้ง5เป็นอัครสาวกเบื้องซ้ายพระพุทธเจ้าก็เลยเพื่อจะไม่ให้พระสงฆ์ที่เป็นปุถุชนยังไม่บรรลุคุณวิเศษนั้นเกิดโทสนกรรมเป็นบาปก็เลยมาไขให้ฟังว่าสองคนนี้เขาเป็นเพื่อนกันมาทุกภพชาติทุกครั้งที่ทำบุญเขาเอาธรรมอธิษฐานทำทานให้ตั้งจิตเขาอยากจะเป็นอัครสาวกเบื้องซ้ายเบื้องขวาก็เป่ายิ่งฉุบกันถ้าเราพูดทำไมนะใครจะเป็นองค์ซ้ายองค์ขวาปรากฏว่าอุปติสสะขอเป็นองค์ขวาอันนี้เป็นองค์ซ้ายนะครับองค์ขวาคือมีปัญญาสารีบุตรอุตตมะปัญญาโมคคัลลามีอิทธิฤทธิ์รัตตัญญูสถิตในโกณทัญญาภาษากตติราชเตโชพระบรรโดบรรโลก80 องค์ผมว่าได้หมดเมื่อปี18นะครับ45 ปีแล้วจำไม่ได้แล้วเป็นกรนะครับเนาะปรากฏว่าภาษารีบุตรนี่เป็นอัครสาวกเบื้องขวามีปัญญาล้ำเลิศรองจากพระพุทธเจ้าครับมีปัญญาเหนื่อยไหมเหนื่อยครับต้องใช้ปัญญาในการว่าแต่พระโมคคัลลานะเนี่ยมีลาภมีฤทธิ์ซ้ายมือเนี่ยไม่ได้ด้วยปัญญาก็เอาด้วยฤทธิ์พิชิตด้วยฤทธิ์เนี่ยครับเนี่ยเก่งคนละอย่างท่านได้ด้วยความปรารถนาครับฉะนั้นวันนี้ทำบุญอย่าลืมอธิษฐานทำทานให้ตั้งจิตจะกี่บาทกี่ช่างก็ไม่เป็นไรครับบุญอยู่ที่ใจไม่ได้อยู่ที่ใครทำเป็นร้อยเป็นพันแต่มีจิตใจอิจฉาก็ไม่ได้ครับทำ20 บาทแต่เราคิดว่าข้าพเจ้าขอทำ20 ล้านเนอะ คิดเป็น20 ล้านสิอย่าคิดเป็นบาทมันน้อยทำ100 บาทก็100 ล้านเนี่ยทำ1,000 บาทก็1,000 ล้านอธิษฐานเอานะแล้วก็ทำตามนะครับบุญก็จะสำเร็จนะครับวันนี้โมทนาสาธุกับทุกท่านนะครับท่านที่มาแล้วนะครับเนาะอย่าลืมด้านหลังผมนี้นะครับมีต้นพระป่าอยู่นะครับเนาะท่านสามารถนำปัจจัย20 บาทมาเสียบได้นะครับเสียบซ้ำกันก็ได้นะครับนะหรือแบงค์20เสียบไปเถอะครับเสียบไปเดี๋ยวพระคุณเจ้าท่านจะนับเองขอบพระคุณครับอะไรเอ่ยสาธุขอบพระคุณแม่ นายกนะแม่สาวรักษ์นะครับแม่สาวรักษ์แม่ท่านนายกทอยนะครับเป็นนายกหญิงคนเดียวที่วราพรผมว่าจะจัดประกวดนางงามนายกอยู่เนี่ย นะฮะรูปร่างโสภานะครับเนาะรูปร่างโสภาวาจาต้องหูความรู้ต้องใจไปไหนก็เชิดหน้าชูตานะครับแม้แต่แต่งชุดอะไรก็งามนะครับอยากสวยให้รักษาศีลเหมือนว่าอยากมีกินให้ทานอยากมีปัญญาให้มันท่องบนสาธยายนะครับทุกอย่างมันต้องมีเหตุมีปัจจัยนะครับอยากรวยให้ทานนะครับคนที่ให้ทานนะครับหมายถึงว่าถ้ามีของให้ของอย่างนี้ขอบคุณแม่นะแม่สาวรักษ์นะครับถ้าไม่มีก็ให้โอกาสให้โอวาทให้คำพูดให้คำแนะนำเขามาถามทางแล้วบอกทางก็เป็นบุญครับเห็นเก้าอี้อยู่เนี่ยเวลาเก็บเก้าอี้ช่วยกันเขาเรียกว่าบุญกิริยาวัตถุข้อที่5เรียกว่าเวยาวัจจะไมกุศลขนขวายในกิจที่คนทำก็เป็นบุญเช่นกันบุญไม่ใช่ให้ปัจจัยอย่างเดียวครับเพราะบุญเกิดจากกายวาจาใจของใครของท่านเองบาปล่ะ
เกิดจากกายวาจาใจเกิดที่เดียวครับไม่ได้เกิดที่ไหนไม่ได้เกิดที่ใครครูบาอาจารย์ดีพระดีสู้เราดีไม่ได้นะถ้าเราดีแล้วนะสิ่งดีๆก็มาหานะครับวันนี้เรามีโอกาสนะครับมีโอกาสทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันเสียบไปเลยครับอย่าลืมอธิษฐานนะครับเน้อแม่เน้อทำบุญอธิษฐานทำทานให้ตั้งจิตตั้งใจนะครับนะมีโอกาสแล้วถ้าเราไปอีกโลกหนึ่งเขาเรียกว่าปะละโลกมีแค่วิญญาณเดียวคืออะไรครับขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารตายไปพร้อมกับพระเพลิงพอไปอีกโลกหนึ่งเหลือแต่วิญญาณซึ่งเป็นนามธรรมไม่สามารถจับต้องได้ในปรโลกไม่มีโคลักขกรรมไม่มีกสิกรรมครับไปเสวยผลบุญอย่างเดียวนะครับไปเสวยผลทานที่ทำไว้ในโลกนี้นะครับนะฉะนั้นตอนนี้มีโอกาสก็อย่าลืมนะครับทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันเด็ดดอกไม้ร่วมต้นร่วมสมทบทุนตั้งกองทุนดูแลพระสงฆ์สมณเณรต่อยกันนะครับตามกำลังศรัทธานะครับศรัทธาเชื่อในจงเชื่อด้วยศรัทธาจงเชื่อด้วยปัญญาศรัทธาในสิ่งที่ทำจำไว้นะครับเชื่อด้วยปัญญาศรัทธาในสิ่งที่ทำศรัทธานี่มีอยู่4ประการ1กรรมกศรัทธาเชื่อกฎแห่งกรรม2นะครับวิปากศรัทธาเชื่อผลแห่งกรรมทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วอันนี้คนที่พูดไม่ใช่คนมีกิเลสนะพระพุทธเจ้าท่านตรัสว่ายาที่สังวปเตพีชังตาที่สังละพเตพรังกัณยานการีกัลยานังปาปการีจะปาปกังแปลตามตรงภาษาบาลีว่าบุคคลหว่านพืชชนิดใดย่อมได้รับผลชนิดนั้นผู้ทำความดีย่อมได้รับความดีผู้ทำความชั่วย่อมได้รับความชั่วและก็มีนักปราชญ์เมธีได้แต่งเป็นโลกนิตว่าสร้างกรรมไว้อย่างไรในอดีตกรรมจะติดตามไปในภายหน้าเหมือนพืชพันธุ์หว่านไว้ในเนื้อนาผลย่อมปรากฏเป็นเช่นเผ่าพันธุ์ครับท่านทำอะไรไว้ย่อมมีฟีดแบ็กเสมอนะครับและอันที่3คือเชื่อในกรรมสกทาเชื่อว่าทุกคนมีกรรมเป็นของตัวเองนะครับไม่มีใครทำกรรมแทนกันได้ปัจจุบันเราจะเห็นในการลงโลกโซเชียลทำไมมีคำถามอยู่ในสมองทำไมชีวิตกูต้องเป็นอย่างนี้ทำไมชีวิตกูต้องเป็นอย่างนี้แต่เขาไม่รู้ว่าอดีตทำอะไรปัจจุบันนี้อาจจะเป็นคนไม่เคยทำชั่วอะไรเลยแต่กรรมในอดีตเขาตามมาเพื่อทดสอบบารมีว่าคุณเป็นถ่านหรือเป็นเพชรนะครับแต่ตอนมากเราจะโทษคนอื่นโทษคนที่อยู่ใกล้เคียงแต่เราไม่เคยโทษตัวเองแต่หลักศาสนานั้นให้โทษตนเองให้เพ่งโทษตัวเองโทษตนเองเป็นบัณฑิตโทษคนอื่นเป็นพาลนะครับอะไรก็เพราะคนนั้นเพราะคนนี้จริงมันอยู่ที่ตัวเรานะครับมันอยู่ที่ตัวเราและสุดท้ายคือตถาโพธิกศรัทธาเชื่อในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าครับวันนี้พระคุณเจ้าท่านจะมาแสดงธรรมนะครับในโครงการพระธรรมทูตสัญจรคณะสงฆ์อำเภอฝางแล้วพี่น้องศรัทธานะผมไปนะจะถามตลอดว่าในฐานะที่ได้เป็นชาวพุทธเนี่ยตั้งแต่เกิดโลกใบนี้มาเดี๋ยวท่านสิทธิทานจะแจกรางวัลนะครับตอบได้นะตั้งแต่เกิดโลกนี้ไม่มานะครับนะไม่รวมพัทธกัปนี่นะตั้งแต่เกิดโลกนี้ไม่มากี่ล้านปีมาแล้วนะครับพระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้วจำนวนเท่าไหร่ครับเคยได้ยินที่ไหนไหมพระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้วเท่าไหร่ครับเราจะรู้เฉพาะในกัปนี้ใช่ไหมกักกุสันโธโคนาคมโนกัสสโปโคตโมปัจจุบันนี้อยู่ในโคตมะโคตพระสมณโคดมและอีกหลายปีล้านปีนะครับหลายพันปีจะมีพระศรีวิไตรมาเกิดเรารู้เฉพาะในยุคนี้นะครับแต่เกิดโลกใบนี้มาแล้วนะครับพระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้วเท่าไหร่ครับถ้าตอบได้เดี๋ยวท่านอาจารย์สิทธิทานสิริมังคโลจะมีรางวัลฮื้อนะครับติ๊กตอกยอมหรือยัง ตอบก็แล้วกันครับถึงท่านตอบก็ตอบไม่ได้พระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้วจำไว้นะครับห้ามซื้อหวยนะ3,584,192 พระองค์ครับฟังอีกครั้งนะครับไม่ใช่บอกหวยนะตั้งแต่เกิดลูกใบนี้มาล้านปีมาแล้วจนถึงปัจจุบันนี้พระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้วนะครับจำนวน
584,192 พระองค์อย่าไปแทง9229นะที่ออกมาแล้วผมซวยนะครับเนี่ย3 ล้านกว่าพระองค์แต่พวกเราท่านยังงมโขงไม่รู้ไปเกิดเป็นอะไรนะยังไม่มีดวงตาเห็นธรรมเลยนะครับพระเจ้านิพพานไป3 ล้านกว่าพระองค์แล้วก็ยังหนาไปด้วยโลภะโทสะโมหะกันอยู่นะครับยังมีอคติ4กันอยู่รักไม่รักโกรธหลงกลัวกันอยู่นะครับดังนั้นวันนี้นะครับเราถือว่ามารักษาความดีเดิมเสริมดีใหม่นะครับด้วยการทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันเด็ดดอกไม้ร่วมต้นบำเพ็ญกุศลด้วยกันได้จะถามว่าอาจารย์นภัส นรินาถเอามาจากไหนพูดลอยๆเหรอท่านถ้าท่านแปลภาษาบาลีได้นะมันอยู่ในบทสัมพุทเทครับสัมพุทเทอาทวีสันจัตวาทสันจัสหัสเกเวลาสวดมนต์นะครับปัญจสตสหัสสามีนามามิบทที่2ก็สัมพุทเทปัญจปัญญานะครับอันที่3คือสัมพุทเทนวุตระนะครับ3 บทนี้เขาสรรเสริญพระพุทธเจ้า3,584,196มาจากมนต์สวดบทนี้ครับนะครับมาจากมนต์บทนี้นะครับมีที่มาครับไม่ได้พูดลอยๆนะครับฉะนั้นวันนี้เราเกิดในยุคภัทรกัปนะครับพระพุทธเจ้า5 พระองค์คือนะโมพุทธายะนะคือกกุสันโธโมคือโคนาคมโนนะครับพุทธคือกัสสพุทโธนะครับทาคือสมณะโคดมยะคือพระศรีเพไตรยังไม่เสด็จมานะครับหลังจากสิ้นพุทธศักราชหรือศาสนาของพระสมณะโคดมนะครับยะคือพระศรีเพไตรถึงจะมาอุบัติขึ้นบนโลกนี้นะครับท่านทั้งหลายที่ทำบุญในวันนี้ถ้าเราเชื่อตามตถาโพธิกศรัทธาคือเชื่อในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าเรามีโอกาสนะมีโอกาสที่จะได้อุบัติในสมัยพระศรีเพไตรนะครับเนาะซึ่งเป็นยุคที่เจริญรุ่งเรืองนะครับทุกคนไม่มีคนจนว่าอย่างนั้นนะเราก็ลองดูนะครับอย่าลืมทำบุญแล้วอย่าลืมอธิษฐานทำทานอย่าลืมตั้งใจนะครับเนาะเรียนเชิญนะครับพี่น้องประชาชนอุบาสกอุบาสิกาทุกท่านนะครับที่ยังไม่ได้ร่วมทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันแม่เสียบเลยครับไม่เป็นไรครับเขาเรียกว่าเราได้ทั้งบริวารสมบัติได้โภคสมบัตินะครับวันนี้เราทำบุญไม่ได้ทำคนเดียวครับทำได้ทั้งบริวารสมบัติและโภคสมบัติไปที่ไหนมีเพื่อนฝูงมีคนดูแลมีเพื่อนบ้านนะครับถ้าทำคนเดียวไม่ชักชวนไม่สมาทเปติเลยไม่ชักชวนใครเลยเขาบอกไปเกิดที่ไหนเกิดคนเดียวรวยก็รวยคนเดียวไม่มีบุตรหลานสืบตระกูลแล้วจะเห็นว่าบางครอบครัวบางตระกูลเนี่ยรวยมหาศาลแต่ไม่มีลูกหลานสืบตระกูลเพราะว่าเวลาทำบุญไม่เคยชวนใครเลยทำคนเดียวนะครับอธิษฐานคนเดียวแต่วันนี้เรามาทำบุญวันนี้นะครับทำร่วมกันเป็นบุญยสามัคคีเป็นบุญสัมพันธ์นะครับแล้วก็เป็นสังฆทานเพราะว่ากองทุนนี้ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเยียวยารักษาพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสิทธานุรักษ์ดร.เจ้าหน้าที่ฝางรูปเดียวขอให้เป็นพระสงฆ์สามเณรเจ็บไข้ได้เมื่อยนะครับรักษาหมดนะครับเรียกว่าเป็นมหาสังฆทานมหาแปลว่าใหญ่นะครับแปลว่าใหญ่แปลว่ายิ่งใหญ่นะครับฉะนั้นซาวบาทของท่านนั้นก็จะรวบรวมเป็นหลายสิบหลายซาวนะครับเป็นจตุปัจจัยกองใหญ่ไปฝากบัญชีไว้เมื่อถึงเวลาพระสงฆ์องค์สามเณรท่านอาพาธเข้าไปทำการรักษาที่โรงพยาบาลฝางนะครับยาบางชนิดต้องซื้อนะครับเกิดเป็นโรคภัยไข้เจ็บที่ไม่มียาในหมวดที่รักษาฟรีนะครับก็ต้องซื้อต้องใช้ปัจจัยนะครับตอนนี้ทราบข่าวว่าโรงพยาบาลฝางก็เป็นหนี้กับหลายร้อยล้านนะ ฉะนั้นปากกาเหรอแม่ อ้าวปากกาเอาแม่จะเขียนก็เขียนเลยครับครับเขียนชื่อนะครับทำบุญอธิษฐานเขียนชื่อนามสกุลนะครับเนาะเรียกว่าเขียนชื่อนามสกุลนะครับเจาะจงนะจะอุทิศให้ไผ่นะครับอุทิศเจาะจงนะครับให้กับบุพการีชนลูกหลานได้หมดนะครับเพราะบุญเกิดจากใจไม่ได้เกิดจากใครนะครับเนาะก็เรียนเชิญนะครับเนาะตอนนี้ก็เวลาก็ไปเรื่อยๆนะครับในเวลา 11 นาฬิกาในเวลา 13 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับถึงจะเข้าสู่พิธีการทางศาสนาในโครงการพระธรรมทูตสัญจรนะครับคณะสงฆ์อำเภอฝางพระธรรมทูตก็ถือว่าพระผู้เป็นสื่อสารเพื่อเผยแผ่นะครับไม่ใช่เผยแพร่นะเผยแพร่นะเป็นเชื้อโรค
ต้องเผยแผ่นะครับ ใช้ให้ถูกนะครับ เหมือนกับสมัยก่อนผมเป็นครูอยู่นะเขามีการทำวิจัยนะครับปรากฏว่าจังหวัดแพร่เขาทำได้ดีมากนะครับอีกครูคนหนึ่งไม่อยากจะทำบอกว่าเอกสารฉบับนี้ถ้ามีประโยชน์ขอให้เผยแพร่ต่อไปนะแล้วพอดีมีครูจังหวัดใกล้เคียงกันไม่ได้บอกว่าจังหวัดน่านนะ ไปลอกมาทั้งดุนเลยเป็นว่าอย่างนั้นนะจริงเท็จแค่ไหนผมพูดนะเพราะสอนอเป็นว่าเอกสารฉบับนี้ถ้าเห็นมีประโยชน์ขอทุกท่านได้เผยน่านต่อไปเผยน่านบ่ะเห็นไหมมึงพลออกทำไมผมหมดไฟเลยแม่เพราะปากกาหมดมาได้จะใด นะครับก็เรียนเชิญนะครับเนาะเรียนเชิญนะครับโอ้หยิบมาเมื่อเช้านี้ไปทำพิธีในหลวงรัชกาลที่9นะครับเรายังใจได้ดีอยู่เลยพอมาถึงนี่มดนะครับ9009แม่ค้าขายหวยอย่าเพิ่งไปขายนะผมไม่ซื้อนะผมไม่เล่นหวยครับเล่นแต่ลอตเตอรี่ เรียนเชิญแม่เด้อเรียนเชิญนะครับครับเรียนเชิญนะครับทุกท่านนะครับทำบุญช่วยกันนะครับทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันเด็ดต้นไม้ร่วมต้นนะครับวันนี้เป็นบุญยสามัคคีนะครับของอุบาสกอุบาสิกานะครับคำว่าสีกาเนี่ยมาจากอุบาสิกาอุบาสกทำไมเรียกอุบาสกมันเป็นมีข้อว่ารัตนัตตยังอุปาสติติอุปาสโกหรืออุบาสิกาบุคคลใดก็แล้วแต่ที่เข้าถึงพระไตรคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งเป็นที่อาศัยบุคคลนั้นชื่อว่าเป็นอุบาสกอุบาสิกานะครับฉะนั้นคำว่าอุบาสกไม่ได้มาง่ายๆนะครับต้องนับถือพระพุทธพุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้าธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้าสังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของข้าพเจ้าต้องนับถือรัตนตรัยนะครับทั้ง3ประการนี้เนตังโคสรนังเขมังเอตังสนมุตตมังสัพพทุกขาปมุจจตินะครับเมื่อนับถือสนะอันยอดเยี่ยม3ประการนี้สัพพทุกขาปมุจจันตุย่อมพ้นจากทุกทั้งปวงในสังสารวัฏนะครับวันนี้ก็เรียนเชิญนะครับเน้อ10 บาท20 บาทมีความหมายครับทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมกันดินดอกไม้ร่วมต้นบำเพ็ญกุศลด้วยกันนะครับเดี๋ยวขออนุญาตไปให้อาหารตัวเองก่อน เดี๋ยวให้ท่านมืดอธิบได้บรรยายต่อนี่มนต์ท่านมืดครับท่านประชาสัมพันธ์นะครับขออนุญาตอ่านข้าวสักพักนะครับเนาะถ้าไม่มีก็ทางนู้นก็เปิดเพลงนะครับเป็นเจ้าฝางก็ได้นะครับแล้วเพลงเกี่ยวกับบุญก็ได้นะครับท่านครับก็ขอบคุณอนุโมทนานะครับอาจารย์ณภัทรธนนินนาถจิตนเรศอาหารอาจารย์มหาแสนนะครับที่ได้เป็นพิธีกรในงานนะครับในช่วงนี้เนาะศรัทธาญาติโยมที่ได้เข้ามาถึงในบริเวณลานอนุสาวรีย์พระเจ้าพระนครสามผิวไอ้ที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนเนอะพอออกไม่ออกสถานด้านใดที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนเตื้อก็เข้ามาลงทะเบียนที่เต็นท์ด้านหน้าของลานอนุสาวรีย์เข้ามาแล้วก็จะมีด้านซ้ายมือเนาะแล้วก็แจ้งกับปออกไม่ออกสถานเด้อเดี๋ยวสถานที่นั่งเต็นท์เนาะที่นั่งอยู่ในเต็นท์อยู่ด้านซ้ายมือนี้เดี๋ยวขอปออกไม่ออกสถานเนอะย้ายมาฟังเพลงเนอะไหมเนอะย้ายมาฟังเพลงเดี๋ยวตู้เจ้าไปนั่งฟังเพลงเนอะเจ้านั่งฟังเพลงวันนี้เราจะได้ร่วมกันเนาะในการรับฟังพระธรรมเทศนา2 ธรรมาสน์โอกาสที่เราจะได้ฟังนั้นบ่ค่อยมีบ่อยครั้งนะเพราะ
ทางคณะสงฆ์ก็ได้เจริญพรเรียนเชิญหน่วยงานทางราชการมาร่วมวันนี้ได้เจริญพรดังท่านว่าที่ร้อยตรีนพรัตน์สุภกิจโกศลท่านนายอำเภอฝางได้มาเป็นประธานฝ่ายคารวาสร่วมกับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเวียงเทศบาลวัฒนธรรมอำเภอและก็หน่วยงานทางราชการที่ได้มาร่วมในการรับฟังโครงการพระธรรมทูตสัญจรในคราวครั้งนี้ซึ่งในส่วนวัตถุประสงค์การจัดโครงการในคราวครั้งนี้ส่วนที่หนึ่งก็คือเป็นงานเผยแผ่พุทธศาสนาซึ่งตะกี้นี้ท่านอาจารย์แสนก็ได้แจ้งไว้แล้วว่าในส่วนของงานทางด้านการเผยแผ่พุทธศาสนานั้นปัจจุบันนี้เราก็ทำกันอยู่โดยเฉพาะยิ่งคณะสงฆ์ทุกตำบลได้จัดโครงการธรรมสัญจรวัดสู่บ้านสู่โรงเรียนในแต่ละตำบลอยู่แล้วและในส่วนของหน่วยงานหน่วยอบรมประชาชนประจำอำเภอโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลวงพ่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสุจิตานุรักษ์ดร.เจ้าคณะอำเภอฝางก็ได้มอบหมายให้หลวงพ่อรองเจ้าคณะอำเภอทั้งสองรูปก็คือหลวงพ่อพระครูวิจิตรกรรมโกศลวัดหนองยาวและหลวงพ่อพระครูวิบูลย์สุวัฒนาพรวัดศรีดวนชัยได้เป็นผู้นำในส่วนของงานเผยแผ่ดังนั้นในส่วนของการเผยแผ่ของคณะสงฆ์นั้นในส่วนของตำบลและในส่วนของอำเภอก็ทำคู่กันครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกที่คณะสงฆ์อำเภอฝางได้จัดโครงการพระธรรมทูตสัญจรเข้ามาสู่ในสถานที่โซนเหนือซึ่งประกอบไปด้วยตำบลเวียงเขต1เขต2เขต3ตำบลม่อนปีนและตำบลโป่งน้ำร้อนในการจัดกิจกรรมครั้งนี้เป็นปฐมฤกษ์และพร้อมกันนั้นในส่วนของการจัดโครงการในคราวครั้งนี้ทางคณะสงฆ์ก็ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการช่วยในการอนุเคราะห์สงเคราะห์ในส่วนของพระภิกษุสงฆ์และสามเณรผู้อาพาธซึ่งเดิมนั้นทางคณะสงฆ์ได้ดำเนินการตั้งทุนส่วนหนึ่งเป็นบัญชีช่วยเหลือสงฆ์อาพาธบัญชีลักดังนั้นในส่วนของการดำเนินการในส่วนของบัญชีนั้นการช่วยพระสงฆ์ที่อาพาธก็คือกรณีที่เข้าโรงพยาบาลเมื่อเข้าโรงพยาบาลแล้วก็มีค่าใช้จ่ายที่นอกเหนือจากในส่วนของการปัจจัยในส่วนที่ได้รับเป็นยานอกบัญชีซึ่งก็จะต้องมีค่าใช้จ่ายเพราะนั้นในส่วนของบัญชีส่วนของคณะสงฆ์เรื่องของมูลนิธิสงฆ์อาพาธนั้นเป็นบัญชีหนึ่งและในส่วนของการเล็งเห็นถึงความสำคัญในเรื่องของการรักษาพยาบาลการให้กำลังจิตกำลังใจกับพระสงฆ์สามเณรที่อาพาธอยู่ประจำแต่ละวัดแต่ละวาซึ่งวัดทั้งหมดในเขตปกครองคณะสงฆ์อำเภอฝางนั้นมีอยู่จำนวน92วัดและในส่วนของสำนักสงฆ์ที่พักสงฆ์มีอีก20กว่าสำนักสงฆ์และที่พักสงฆ์เพราะฉะนั้นในส่วนของการดูแลพอกอยคณะสงฆ์โดยเฉพาะยิ่งหลวงพ่อพระครูสุจิตานุรักษ์ดร.เจ้าคณะอำเภอฝางและหลวงพ่อรองทั้งสองรูปตลอดจนถึงเจ้าคณะพระสังฆธิการในระดับตำบลทั้ง11ตำบลของคณะสงฆ์นั้นก็เล็งเห็นถึงความสำคัญตรงนี้จึงตั้งต้นเพื่อเป็นผ้าป่าซึ่งก็เกิดขึ้นในวันนี้เป็นผ้าป่าเพื่อสมทบทุนจัดตั้งกองทุนในการดูแลพระสงฆ์และสามเณรอาพาธอีกกองทุนหนึ่งเพื่อดูแลพอกอยและเป็นกำลังใจให้กับพระภิกษุสามเณรซึ่งป่วยและอาพาธอยู่ของแต่ละวัดซึ่งก็กำลังดำเนินการในส่วนของปีนี้เป็นปีเริ่มต้นตั้งต้นในปีแรกดังนั้นในส่วนของการดำเนินการปีนี้ซึ่งถือว่าเป็นปีแรกที่เราดำเนินการในแต่ละปีก็จะได้จัดขึ้นปีนี้เป็นปีแรกที่จัดขึ้นในโซนเหนือปีต่อไปก็เป็นโซนใต้โซนใต้นี่ก็คือตั้งแต่ตำบลสันทรายตำบลแม่ศูนย์แม่คะ
ตำบลแม่คาตำบลแม่งอนซึ่งในส่วนของคณะสงฆ์ตำบลโซนใต้นั้นก็จะได้ดำเนินการต่อไปซึ่งในส่วนของคณะสงฆ์ที่ได้ดำเนินการแล้วศรัทธาที่ได้ร่วมกันในการให้หอมและร่วมทำบุญในการทอดพระป่าสามัคคีที่กำลังจะเกิดขึ้นในแห่งบักกี่ชั่วโมงข้างหน้านี้ศรัทธาท่านใดที่จะได้ร่วมทำบุญจังให้จังหอมร่วมกับคณะสงฆ์ก็เจริญพรได้เนอที่จุดลงทะเบียนด้านหน้าเมื่อท่านเดินเข้ามาในบริเวณลานอนุสาวรีย์พระเจ้าฝางพระนางสามผีแล้วก็จะอยู่ด้านซ้ายมืออยู่ด้านซ้ายมือและนอกเหนือจากนั้นถ้าท่านเดินเข้ามาแล้วก็ให้ลงทะเบียนเนอพอออกไปเอาศรัทธาได้ลงทะเบียนที่จุดลงทะเบียนที่พระสงฆ์สามเณรประจำอยู่ที่จุดลงทะเบียนนั้นเพราะว่าหลังจากที่เอาได้ฟังเทศน์แล้วได้ถวายผ้าป่าสามัคคีเรียบร้อยและได้ฮับปอนเรียบร้อยแล้วก็จะมีของรางวัลปันฮื้อเป็นของรางวัลหางบัตรที่แจกคือกับศรัทธาญาติโยมโดยเฉพาะยิ่งต่างวัดต่างๆในเขตพื้นที่อำเภอฝางก็ได้เพื่อความอนุเคราะห์ของรางวัลต่างๆที่มีด้านหน้าที่เตรียมไว้ดังนั้นแล้วก็ออกไม่เอาศรัทธาท่านใดที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนเตื้อก็ไปลงทะเบียนด้านหน้าที่จุดลงทะเบียนได้และก็ในส่วนของโรงทานก็ต้องขออนุโมทนากับโรงทานทุกๆโรงทานทุกๆเจ้าภาพที่ได้มาร่วมในการจัดเลี้ยงคณะสงฆ์ตำบลเวียงเขต1 2 3คณะสงฆ์ตำบลม่อนปิ่นคณะสงฆ์ตำบลโป่งน้ำร้อนและวัดต่างๆในเขตพื้นที่ตำบลที่ได้นำเอามาจัดเลี้ยงตลอดจนถึงในส่วนของหน่วยงานต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางองค์การบริหารส่วนตำบลเวียงนำโดยท่านนายกวราพรพรหมสุวรรณก็ได้นำเอาเข้ากันจีนได้มาจัดเลี้ยงเป็นโรงทานในโอกาสเขาครั้งนี้ตัวดังนั้นแล้วก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพโรงทานที่ได้นำเอามาจัดเลี้ยงถวายพระสงฆ์แล้วก็เลี้ยงแขกที่ได้มาร่วมงานในคราวครั้งนี้ตัวและในส่วนของศรัทธาญาติโยมหากว่าท่านใดที่จะได้ร่วมทำบุญจะได้ร่วมทำบุญในส่วนของการทอดพระป่าสามัคคีก็ทำได้ตลอดทำได้ตลอดซึ่งคณะสงฆ์นั้นก็ได้ไปดำเนินการในส่วนของการเปิดบัญชีเป็นที่เรียบร้อยท่านใดที่ยังบ่ฮู้ในส่วนของQR code ที่ผ่านระบบ e-donation ก็คือสามารถที่จะลดหย่อนภาษีได้ก็ทางคณะสงฆ์อำเภอฝางนั้นก็จะได้ประกาศลงในเพจ Facebook ของคณะสงฆ์อำเภอฝางก็จะได้ประชาสัมพันธ์ต่อไปในส่วนของการที่เราจะได้ร่วมบุญจังให้จังหอมร่วมทำบุญในส่วนของการจัดตั้งกองทุนจัดตั้งกองทุนในส่วนของการดูแลพระสงฆ์สามเณรอาพาธตัวเองนะครับสำหรับพ่อแม่ศรัทธาที่นั่งด้านฝากด้านขวามือถ้ามันเต็มแล้วมาทางด้านซ้ายได้เนอะแม่เนอะมาทางด้านซ้ายก็ตั้งแต่เต็นท์ที่3นี่เป็นต้นไปเนอะแม่เนอะตั้งแต่เต็นท์ที่3นี่เป็นต้นไปเพราะว่าด้านหน้านี่เดี๋ยวจะได้มีครูบาอาจารย์พระสงฆ์สามเณรท่านเจ้าวาดตลอดจนถึงครูบาอาจารย์พระสงฆ์สามเณรที่จะได้มาร่วมในการร่วมกิจกรรมในโครงการพระธรรมทูตสัญจรของคณะสงฆ์อำเภอฝางในคราวครั้งนี้ตัวนะครับ ข
ออกแนวศรัทธาที่ได้เดินทางมาถึงในบริเวณลานอนุสาวรีย์พระเจ้าฝางพระนางสามพีแล้วท่านใดที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนไม่ได้ลงทะเบียนเตี่ยก็ไปลงทะเบียนได้ที่จุดลงทะเบียนด้านหน้าเนาะเต็นท์ด้านซ้ายมือเนาะหลังจากที่เดินเข้ามาแล้วก็จะอยู่ซ้ายมือเป็นจุดลงทะเบียนและก็เป็นจุดที่จะได้เปิดเพื่อศรัทธาเฮาได้ร่วมบุญในการสมทบทุนในการทอดพระป่าสามัคคีสมทบการจัดตั้งกองทุนสงฆ์อาพาธดูแลสงฆ์สามเณรอาพาธตัวเองในเวลา 12:30 นาทีหรือว่าเที่ยงครึ่งเนาะก่อนรายการนั้นเดี๋ยวแห่งกรรมหนึ่งก็จะได้เป็นการแสดงศิลปะวัฒนธรรมของคณะกลุ่มเยาวชนกลุ่มสตรีแม่บ้านของ2 วัดวัดวารุการามหัวฝายแล้วก็วัดพระพุทธบาทอุดมได้ตัวแทนก็ได้เตรียมแฟลชไดรฟ์เตรียมแฟลชไดรฟ์ไว้คือกับไฟดูแลเครื่องเสียงตัวกำหนึ่งก็จะได้เริ่มนะครับอาจารย์พระครูเกษมครับมวลเพศกรรมครับครับช่างฟ้อนเตรียมตัวนะครับเนื่อเป็นการแสดงถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชานะครับใช้องค์ขาประยบคือกระลัชกายนะครับของเฮานะครับทุกอย่างวันนี้นะครับเป็นไปด้วยความสวยงามเรียบร้อยเนื่องอยู่ในช่วงที่ยังแสดงความไว้อาลัยในการเสด็จสู่สวรรคาลัยของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับซึ่งวันศุกร์ที่12นะครับเดือนธันวาคมนี้ก็จะเป็นการทำบุญครบปัญญาสามวานนะครับก็คือ50 วันนะครับที่ศาลาพุทธบริษัทสามัคคี57 วัดพระพุทธบาทอุดมบ่อน้ำสาวานะครับก็จะมีการประกอบพิธีการนะครับเพื่อบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทานกิจเพื่อน้อมอุทิศเป็นถวายพระสนแด่พระองค์ท่านนะครับเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณนะครับเช่นเดียวนะครับการแสดงทุกกิจกรรมนะครับน้อมถวายเป็นพระกุศลนะครับจากบุญกุศลที่เกิดจากกุศลสัมมาปฏิบัตินะครับทุกกรณีนะครับตั้งแต่ทานามัยศีลไมัยภาวนาไมัยน้อมถวายแด่สมเด็จพระแม่หลวงของแผ่นดินและวันนี้ก็สำคัญยิ่งนะครับเป็นวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเป็นวันชาติและวันพ่อแห่งชาติ5 ธันวาพุทธศักราช2568นะครับเมื่อ98 ปีเมื่อวันจันทร์ที่5 ธันวาคมพุทธศักราช2470เป็นวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรผู้สถิตอยู่ในมหาสวรรค์
และถ้าพระองค์ยังทรงพระชนอยู่ป่านนี้ก็จะมีพระชนมาพรรษา98 พรรษานะครับถือว่าเป็นกษัตริย์ที่ทรงครองราชย์ตอนที่เสด็จสวรรคตนะครับเมื่อวันที่13 ตุลาคมพศ 2559นะครับเมื่อ9 ปีที่ผ่านมานะครับตอนที่พระชนมพรรษาได้89 พรรษานะครับเช่นเดียววันนี้ทุกบุญกิริยาวัตถุสัมมาปฏิบัติน้อมอุทิศเป็นพระราชกุศลแด่พระองค์ท่านผู้อยู่ในสัมปรายภพแม้ไม่มีพระวรกายให้ได้เห็นแต่ทรงเป็นพระมิ่งขวัญนิรันดร์สมัยแม้พระรูปกายแตกสลายดับไปแต่ยังอยู่ในดวงใจไทยนิรันดร์นะครับฉะนั้นพี่น้องประชาชนทุกท่านที่มาแล้วนะครับอย่าลืมนะครับอย่าลืมลงทะเบียนนะครับเนาะเพราะว่าจะมีการจับฉลากนะครับเป็นสินน้ำใจจากคณะสงฆ์นะครับจากคณะสงฆ์จากศรัทธาสาธุชนผู้มีศรัทธาได้มีทรัพย์นะครับได้นำรางวัลนะครับมามอบให้นะครับเพื่อให้ท่านทั้งหลายนั้นนอกจากจะได้ฟังธรรมสุดสูสังรพเตปัญญังฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญานะครับฟังด้วยย่อมปัญญาวันนี้นะครับเป็นวันสำคัญยิ่งนะครับได้รับความเมตตาจากท่านอาจารย์พระครูอภิวัตรวิกรมรองเจ้าคณะอำเภอดอยลอวัดปากทางเจริญนะครับกับท่านอาจารย์พระครูปริยัติรัตนโชติพระมหาสาวแก้ววัดร้องกู่อำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายนะครับได้จะเป็นองค์แสดงธรรมมีทั้งเรียกว่าอุจฉาวิสัชนานะครับเรียกว่าสองธรรมาสถามตอบนะครับซึ่งเป็นเรื่องของพระธรรมกถึกนะครับจะได้อธิบายหลักธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งได้ตั้งโครงการว่าโครงการพระธรรมทูตสัญจรเกิดเลยครับครับขอบคุณท่านรองนะครับเพราะว่าไม่ใช่แค่คณะสงฆ์นะครับที่ระดมทุนจัดตั้งกองทุนดูแลพระสงฆ์สามเณรอาพาธนะครับโรงพยาบาลฝางแล้วก็ยังมีกิจกรรมนะครับวันที่ 22 มกราคมนะครับเนาะเพื่อจะทอดพระป่ารณรงค์ในการสมทบทุนในการสร้างอาคารพัสดุภัณฑ์เพื่อจัดเก็บผลิตภัณฑ์ทางการแพทย์ไตเทียมนะครับเนาะวันที่ 22 ปีหน้านะครับโอ้ไกลมากเลยแต่ไม่ไกลนะครับเนาะวันที่22 มกรานะครับเนาะแต่วันนี้นะครับอย่าลืมนะครับวันนี้ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมกันติดต้นไม้ร่วมต้นบำเพ็ญกุศลด้วยกันนะครับโดยคณะสงฆ์อำเภอฝางได้นมัสการนิมนต์พระคุณเจ้าที่เป็นพระธรรมทูตคือผู้เป็นทูตหรือการแสดงธรรมนะครับได้มาเทศนาธรรมสองธรรมาสเป็นปุจฉาวิสัชนานะครับอธิบายนะครับการฟังธรรมนั้นกาเลนะธรรมสวนังเอตัมมังคารวุตตมังการฟังธรรมตามการเป็นมงคลอย่างยิ่งนะครับวันนี้เราได้บุญสัตว์หลายอย่างนะครับสมณานันจะทัศนังการได้เห็นสมณะเห็นพระเอตัมมังคารวุตตมังเป็นมงคลยิ่งแล้วนะครับการที่เราประนมมือนะครับยกมือไหว้ด้วยการใช้องค์คาพยพคือกรัชกายอันเกิดแต่น้ำนะครับน้อมถ่อมตนเขาเรียกว่าคารโวจนิวาโตเอตัมมังคารมุตตมังการแสดงความเคารพการแสดงความอ่อนน้อมเป็นมงคลอย่างยิ่งวันนี้แล้วก็นอกจากนั้นนะครับทานันตะธรรมจริยาการให้ทานก็เป็นมงคลวันนี้ได้มีการจัดตั้งกองทุนนะครับกองทุนโดยคณะสงฆ์อำเภอฝางนะครับเพื่อสมทบทุนในการตั้งกองทุนดูแลพระสงฆ์สามเณรอำเภอฝางและอำเภอใกล้เคียงที่เกิดการอาพาธคือป่วยเข้ามารักษาที่โรงพยาบาลฝางเพราะถึงแม้ว่าพระสงฆ์สามเณรจะรักษาฟรีแต่มันมียาบางชนิดนะครับจะต้องใช้ปัจจัยในการซื้อกองทุนที่เคยระดมไว้ก็
ลดหายไปติ๊กๆเป็นว่านะถ้าเราบ่หาเพิ่มนะครับมันก็ไม่งอกเงยนะครับวันนี้เป็นวันดีวันพ่อแห่งชาติตรงบริเวณสะดือเมืองฝางหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์พระเจ้าฝางพระนางสามผิวนะครับเป็นหนึ่งภาชนะทองรองรับคณะศรัทธาพี่น้องประชาชนที่เดินทางมาจากทิศใหญ่สี่ทิศทิศน้อย8ทิศเพื่อมาร่วมเป็นพิธีในการฟังธรรมนะครับสมาทานศีลฟังธรรมวันนี้บุญกิริยาวัตถุ3ประการทานามัยบุญสำเร็จด้วยการให้ทานด้วยการควักกระเป๋าของท่าน20 บาท10 บาท20 บาทผมบอกว่า20 ล้านก็แล้วกันนะครับเนาะถ้า20 บาทมันจะน้อยไปนะครับบริจาค20 บาทก็คือ20 ล้านบริจาค50 บาทก็50 ล้านพูดเป็นล้านนะครับเนาะบริจาค100 บาทก็100 ล้านบริจาค1,000 บาทก็1,000 ล้านนะครับสมทบทุนนะครับในการสร้างสมทบทุนกองทุนดูแลคณะสงฆ์หลวงพ่อท่านตั้งไว้จำนวน 80,000 กองนะครับนะกองละ20 บาทนะครับนะพี่น้องประชาชนท่านใดมาแล้วเกิดจิตศรัทธาก่อนนั้นนะครับเข้าประตูมาก็จะมีการลงทะเบียนนะครับเพราะว่าหลังจากฟังธรรมก็จะมีการจับฉลากรางวัลนะครับเนาะเป็นการมอบสินน้ำใจจากคณะสงฆ์นะครับบัดนี้พระเดชพระคุณพระราชกิติสุนทรที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค7จังหวัดเชียงใหม่ลำพูนแม่ฮ่องสอนเจ้าอาวาสวัดเวียงนางคำเอ้ยเป็นวัดใหม่นะครับเนาะแต่วัดเก่าโบราณได้ชื่อถูกต้องตามกฎหมายได้เดินทางมาถึงแล้วรวมกระทั่งพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูอดุลธรรมโสภิตที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอฝางวัดปฐุมมาวาสหนองบัวนะครับเดินทางมาถึงแล้วขอนมัสการด้วยความเคารพก่อนนั้นก็มีท่านพระครูวิจิตรกรรมโกศลเจ้าคณะรองเจ้าคณะอำเภอฝางวัดหนองยาวนะครับท่านพระครูโพธิสารนันท์เจ้าตำบลม่อนปิ่นนะครับพร้อมทั้งท่านจะเอาเจ้าสำนักสงฆ์วัดทุ่งกวางทองนะครับเนาะชื่อท่านจำไม่ได้แต่ว่าลักษณะเห็นหน้าจำได้เลยว่าเป็นใครท่านได้นำนักแสดงมาแสดงตาเจ้านี่นะครับเนาะนะครับก็เมตตาเดินทางมาถึงแล้วรวมคณะศรัทธานะครับเนาะเชิญช่างฟ้อนครับช่างฟ้อนจากไหนเอ่ยมี2 ชุดนะครับก่อนที่จะเข้าสู่พิธีในการแสดงธรรมโดยพระธรรมทูตสัญจรของคณะสงฆ์อำเภอฝางนะครับได้รับความเมตตาจากพระคุณเจ้าท่านพระครูอภิวัตรพระครูอภิวัฒนวิกรมรองเจ้าคณะอำเภอดอยรอวัดปากทางเจริญนะครับอำเภอดอยรอจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็ท่านอาจารย์พระมหาสาวแก้วหรือท่านพระครูปริยัติรัตนโชตินะครับวัดร้องกู่อำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายจะได้แสดงเทศธรรมาส2 ธรรมาสนะครับช่วงนี้ขอนักแสดงนะครับที่เตรียมความพร้อมแล้วเอาแฟลชไดรฟ์ไปให้ทางเครื่องเสียงนะครับจะได้เข้าสู่การแสดงเป็นการแสดงเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชานะครับก็เรียนเชิญนะครับครับขอบพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูบัณฑิตนะครับเจ้าวาดวัดวัดป่าดอยธรรมประทีปนะครับเดินทางมาถึงแล้วนะครับขอต้อนรับพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูนะครับด้วยความเคารพอย่างสูงครับช่างฟ้อนมาอย่างครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับทางนี้ทางราชการก็จะมีทั้งตอนนี้ได้รองท่านผู้บริการโรงพยาบาลฝางนะครับท่านรณกรจันทราพร้อมเจ้าหน้าที่รวมทั้งพี่น้องประชาชนก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับในเวลา 13 นาฬิกาจะได้เวลาในการประกอบพิธีแสดงธรรมเทศนาต่อไปครับในช่วงนี้เรียนเชิญช่างฟ้อนก่อนนะครับเรียนเชิญก่อนครับครับพี่น้องประชาชนนะครับที่อยู่ด้านนอกนะครับเรียนเชิญนะครับตอนนี้เราไม่อยากให้เก้าอี้มันว่างนะครับเนาะอีกมีเทวดามานั่งอยู่แต่เราไม่อยากเห็นนะ ที่ว่างเปล่าคือเทวดานั่งที่นั่งอยู่นี่คือเทพพระบุตรเทพธิดา ส่วนเทวดากำลังจะมา ช่างฟ้อนครับเรียนเชิญครับเจิญมานั่งเนอะหลังตู้เจ้านี่ก็ได้เนอะ
หลังตู้เจ้าเนี่ยมันนั่งเข้ามากองศาสนาพิธีพระเนนเลขาไปช่วยดูแท่นเทศมันฮ้อนเราใช้ล่มบังอย่างใดเนี่ยล่มบังอย่างใดนั่งย้อนแข้งมาดูก่อนเอาขยายไอ้ล่มเข้ามาทางเพก่อนร่มมาทางเพล่มมาทางเพล่มต่ำไปก่อนช่วยดูปู่ยานันทูลยกไอ้ขันแก้วทั้ง3ขึ้นไปขันศีลมา2 คน3 คนขันแก้วทั้ง3เอาไว้ชื่อที่องค์พระเด้อที่พระประธานน่ะใส่ซ้อนเลยขันแก้วทั้ง3ยกขึ้นไปขันศีลนะไว้องค์เพเนอองค์สังขวามือไปอยู่ตะปุ้นเพิกปุ้นก่อนเพิกพวกเดี๋ยวจะได้มาฟ้อนหน้านี่เดินมาแต่ฟ้อนหน้านี่ไอ้ที่เสียบมีไหนฮะคืออะไรกันพอดีๆเนอะบุญแจกยำมองโอ้บุปุ้นก่อนมันลุกมาได้วะปิดจัดศาสนาพิธีก่อนดูร่มมี2 ร่มร่ม2 ร่มหลวงปู่ดอยกำกับบนเนอะหลวงปู่ดอยนี่บนข้างล่างครับนี่มนโต๊ะเนอะโต๊ะโซฟาโต๊ะข้างล่างหลวงปู่ดอยนี่เป็นสหายครับหลวงพ่อพระครูอดุลธรรมโสภิต2490เหมือนกันเนอะหลวงปู่ดอยวัดพระธาตุจอมพอหมดทางนี้ครับพ่อปู่เตียนชนวนมีอย่างจุดทุดเตียนชนวนอุณหานพอเตียนชนวนนี่ไปก่อนไปเดือนคนอยู่ดองคนอยู่ดอยเนาะวันนั้นยกกันเทศขึ้นไปกันเทศแล้วองค์อันนั้นใหญ่เนอะไว้2 ข้างโต๊ะเคียงโต๊ะเคียงนั่นแปะก็แปะหาว่าเป็นยังพระกัดจ้อนหิว กันเทศวันนี้ญาติโยมบ่ได้ให้ได้หอมเจิญจวนเนอคุณกนกพิษชัยนาบ้านห้วยงูในเป็นเจ้าภาพ1 กันนอกนั้นก็มีแม่ศรีนวลสิทธิวังแม่ศรีนวลสิทธิวังบ้านแม่ใจ1 กันอันนี้เป็นเจ้าภาพเก้าเดี๋ยวเอายองโต๊ะเคียงเทียนบูชาพระธรรมยองโต๊ะเคียงเดี๋ยวท่านนายอำเภอกับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเวียงจะได้เป็นประธานจุดเทียนส่องธรรมจุดเทียนบูชาธรรมโมทนาสาธุมาแล้วท่านนายอำเภอทำบุญทอดผ้าป่ากองทุนอาภาสสงฆ์จำนวน 1,000 บาทเนอะโมทนาสาธุ
ที่บอกขึ้นเอาไว้ตรงอาลุกร้อยคุณหลวงปู่ดอยเจ้าคุณเนอกันนะเอาวะพร้อมแล้วเนอะเปิดเทปฟ้อนพระนางสามผิวคณะกลุ่มหนุ่มสาววัดพระพุทธบาทอุดมเอาตัวมือหน่อยวัดตัวโลอ้าวอาจารย์แสงไหมครับชุดแรกเป็นการแสดงของคณะศรัทธาวัดพระพุทธดับรวมบ่อน้ำสวาครับขอทุกท่านตบมือเป็นกำลังใจให้ช่างฟ้อนครับ เมืองพระเจ้าฝางดอยอ่างขางสูงซ้อน น้ำพุร้อนเย็นลือเรื่อง เมืองเกษตรกรรม แหล่งวัฒนธรรมล้านนา ล้ำเลอค่าน้ำมันดิบ ชาเชื้อเมืองฟ้างนานมาน้ำกบทาสบฟางสายเลือดคนเมืองล้านนารุ่งเรืองฟูเฟื่องทั่วหน้าเมืองทองของฟ้าอำไพเมืองฟ้าเมืองใหญ่คู่กับแม่อายชัยปราการพุทธสถานศักดิ์สิทธิ์เนินนานอนุรักษ์คงไว้น้ำบ่อสาวาวัดพระบาทอุดมศูนย์รวมทางใจอนุสาวรีย์พระเจ้าฟ้ายิ่งใหญ่ใช้ไล่พระนางสันผิวโสภามันในรักตราตรึงผู้พันพลีชีพคู่กันแห่งน้ำบ่อสาวาจาริกตำนานชั่วการสืบทอดนานมาลูกหลานเมืองฟ้างทั่วหน้าต่างมาบูชาชาชูน้ำใสใจอุ่นอบอุ่นนายนางพี่น้องเมืองฝางเปิดทางต้อนรับทุกผู้วัดพระบาทอุดมทำบุญกุศลเพลินครูหลวงพ่อแก้วให้พรมวลหมู่ทุกผู้เจริญพรนาฏโม เ
กศลได้มอบสินน้ำใจให้กับนักฟ้อนนักรำนะครับจากชุมชนวัดพระบาทอุดมบ่อน้ำสวาครับเรียนเชิญครับครับขอบพระคุณท่านประธานในพิธีครับต่อไปชุดที่สองนะครับจากวัดวารุการามหรือวัดหัวฝ่ายนะครับนะเป็นเชิญครับครับพร้อมแล้วเรียนเชิญครับตบมือเป็นกำลังใจอีกครั้งครับชุดที่สองจากกลุ่มแม่บ้านวัดวารุการามนะครับ
ครับตบมือเป็นกำลังใจนะครับ ครับ เดี๋ยวมอบรางวัลน้ำใจ ครับขอเรียนเชิญนะครับ ตัวแทนรับมอบเอาทั้งหมดก็ได้ครับครึ่งหนึ่งทั้ง6 คนครับ6 ท่านมานี่นะครับ รับมอบลองเป็นตัวแทนรับมอบสินน้ำใจนะครับ ไปด้านหน้าเลยครับด้านหน้าเลยครับ หมดไหมเยอะมากเลยเอามาเลยครับ30เอาส่วนหนึ่งครับส่วนหนึ่งเป็นตัวแทนนะครับเนาะครับก็เรียนเชิญท่านนายกวราพรพรหมสุวรรณนะครับรับเกียรติมอบสินน้ำใจครับเรียนเชิญครับครับขอบพระคุณมากครับกราบนมัสการพระเถรานุเถระทุกรูปด้วยความเคารพอย่างสูงเรียนว่าที่ร้อยตรีนพรัตน์สุปฏิโกศลในอำเภอฝางข้าราชการพี่น้องประชาชนทุกภาคส่วนกำหนดการโครงการพระธรรมทูตสัญจรของคณะสงฆ์อำเภอฝางครั้งที่1ประจำปีพุทธศักราช2568และทำบุญทอดผ้าป่าสามัคคีสมทบทุนตั้งกองทุนดูแลพระสงฆ์สามเณรผู้ป่วยอาพาธตรงกับวันศุกร์ที่5เดือนธันวาคมพุทธศักราช2568ตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกาเป็นต้นไปณลานอนุสาวรีย์พระเจ้าฝางพระนางสามผิวตำบลเวียงอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกับผมขอเรียนเชิญว่าที่ร้อยตรีนพรัตน์สุภกิจโกศลในอำเภอฝางประธานในพิธีได้จุดธูปเทียนบูชาพระไตรเบื้องหน้าเครื่องนมัสการพระไตรต่อจากนั้นเปิดกรวยถวายราชสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเป็นลำดับสืบไปขอเรียนเชิญครับท่านครับทุกท่านประนมมือขึ้นครับเรียนเชิญทุกท่านลุกยืนขึ้นครับเรียนเชิญทุกท่านนั่งลงครับลำดับต่อไปจะเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติที่เป็นตัวแทนของคณะอุบาสกอุบาสิกาทุกภาคส่วนได้จุดเทียนบูชาธรรมนะครับท่านแรกเรียนเชิญท่านรณกรจันทรารองผู้อำนวยการโรงพยาบาลฝางเรียนเชิญครับ
และท่านที่สองเรียนเชิญนางสาววราพรพรหมสุวรรณนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเวียงเรียนเชิญครับสำหรับพระคุณเจ้าทั้งสองรูปนะครับที่แสดงธรรมเทศนาสองธรรมาสนะครับโดยท่านพระครูอภิวัตรวิกรมรองเจ้าคณะอำเภอโดยรอวัดปากทางเจริญอำเภอโดยรอจังหวัดเชียงใหม่และท่านอาจารย์พระครูปริยัติรัตนโชติพระมหาเสาแก้ววัดร้องกู่อำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายก็ขึ้นนั่งประจำธรรมาสเรียบร้อยครับครับต่อไปขอทุกท่านประนมมือขึ้นนะครับกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยพร้อมๆกันนะครับอิมินาสกาเลนะพุทธังอภิปูชยามาอิมินาสกาเรนะธัมมังอภิปูชยามาอิมินาสกาเรนะสังฆังอภิปูชยามาอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวาคาโตภควตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิสาธุมะยังพันเตวิสุงรักขณทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาทุติยัมปีมะยังพันเตวิสุงรักขณทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาตาติยัมปิมะยังพันเตวิสุงรักขณทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิติสรณคมนังนิติตังอามะพันเตปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอาทินนาทานาเวระมณี
สิกขาปะทังสมาธิยามิ อะทินดาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิชาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิชฌาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปะทานิสีเลนะสุขติงยันติ สาธุ สีเลนะโภคะสัมปทา สาธุ สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย สาธุบัดนี้พระสงฆ์ธรรมกถึกก็เมตตาประทานสิ่งเรียบร้อยต่อไปจะได้กราบนมัสการท่านพระครูวิบูลย์สุพัฒนาพรประธานดำเนินโครงการพระธรรมทูตสัญจรได้กล่าวถวายรายงานแด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสิตารักษ์ด็อกเตอร์เจ้าคณะอำเภอฝางเป็นลำดับต่อไปขอกราบนิมนต์ครับ โครงการธรรมทูตสัญจรคณะสงฆ์อำเภอฝางครั้งที่หนึ่งร่วมกับหน่วยงานราชการส่วนท้องถิ่นศรัทธาประชาชนทั่วไปณลานอนุสาวรีย์พระเจ้าฝางพระนางสามผิววัดพระพุทธบาทอุดมตำบลเวียงอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่วันที่5 ธันวาคม พ.ศ. 2568 เวลา 12.30 น.เป็นต้นไปกราบเรียนพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสุตานุรักษ์ด็อกเตอร์เจ้าคณะอำเภอฝางประธานโครงการสร้างความปรองดองสมณฉันท์โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนาตามแผนยุทธศาสตร์หมู่บ้านรักษาศีล 5อำเภอฝางพระเถรานุเถระทุกรูปเจริญพรว่าที่ร้อยตรีนพรัตน์สุภกิจกุศลในอำเภอฝางหัวหน้าหน่วยงานราชการส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านและคณะศรัทธาทุกคนกับผมอาตมาภาพพระครูวิบูลย์สุวัฒนาพรรองเจ้าคณะอำเภอฝางฝ่ายเผยแผ่ประธานดำเนินการโครงการพระธรรมทูตสัญจรคณะสงฆ์อำเภอฝางเพื่อจัดตั้งกองทุนดูแลพระสงฆ์สามเณรอาพาธอำเภอฝางจะได้กล่าวความเป็นไปเป็นมาของโครงการดังกล่าวนี้พระพุทธศาสนาพุทธศาสนิกชนทราบดีว่าการดูแลพระภิกษุสงฆ์อาพาธนั้นเป็นบุญใหญ่เปรียบกับการได้อุปถากดูแลองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยตรงดังพุทธพจน์ที่ว่าโยภิกขเวมังอุปัฏฐัยเหยยะโสกิลานังอุปัฏฐะเหยยะแปลว่าภิกษุทั้งหลายผู้ใดจะพึงอุปถากเรานั้นพึงพยาบาลภิกษุอาพาธหรือในอรรถกถาให้ความหมายไว้ว่าภิกษุผู้ทำตามโอวาทของเราพึงอุปถากภิกษุผู้อาพาธดูดังได้อุปถัมภ์อุปถากผู้มีพระคุณคือมารดาบิดาเป็นต้นซึ่งเห็นว่าพระพุทธองค์ทรงให้ความสำคัญต่อการส่งเสริมสุขภาพให้แข็งแรงและป้องกันการเจ็บป่วยทรงอนุญาตให้แสวงหายาใช้ยาเก็บยาเพื่อรักษาตนเมื่ออาพาธหรือใช้ดูแลภิกษุอาพาธในอดีตหรือในปัจจุบันหากภิกษุสามเณรเกิดอาพาธส่วนใหญ่มักได้รับการดูแลรักษาโดยพระโดยกันตามอัตภาพเบื้องต้นทำให้หลักประกันสุขภาพด้านดูแลสุขภาพด้านรักษาพยาบาลตลอดจนการฟื้นฟูสมรรถภาพ
ไม่เกิดประสิทธิภาพเท่าที่ควรก่อให้เกิดปัญหาเกิดความกังวลใจเรื่องภาระค่าใช้จ่ายในด้านบูรณาในด้านสำนักสารูปที่ถูกต้องตามพระธรรมวินัยถึงแม้ปัจจุบันได้ใช้สิทธิ์ในการหลักประกันสุขภาพของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติและบริการสาธารณสุขบ้างก็ตามแต่ยังไม่ค่อยครอบคลุมและทั่วถึงดังนั้นคณะสงฆ์อำเภอฝางจึงเล็งเห็นความสำคัญด้านสุขภาพอนามัยการเข้าช่วยดูแลอุปถัมภ์อุปถากเบื้องต้นและสุขภาวะของพระสงฆ์สามเณรอำเภอฝางที่มีจำนวนเพิ่มขึ้นจึงดำเนินโครงการพระธรรมทูตสัญจรคณะสงฆ์อำเภอฝางดังมีวัตถุประสงค์ดังนี้หนึ่งเพื่อช่วยทนุบำรุงพระพุทธศาสนาสืบไปสองเพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้อุปถัมภ์อุปถากภิกษุสามเณรอาพาธในอำเภอฝางสามเพื่อสร้างขวัญกำลังใจต่อภิกษุสามเณรอาพาธในอำเภอฝางสี่เพื่อจัดหาทุนจัดตั้งกองทุนดูแลพระสงฆ์สามเณรอาพาธอำเภอฝางโครงการพระธรรมทูตสัญจรและคณะสงฆ์อำเภอฝางครั้งนี้ประกอบด้วยการทำบุญทอดผ้าป่าการฟังพระธรรมเทศนาสองธรรมาสน์และการเจริญจิตภาวนาเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลพร้อมได้รับความร่วมมือจากคณะกรรมการและคณะศรัทธาทุกภาคส่วนโครงการพระธรรมทูตสัญจรจัดขึ้นปีละครั้งโดยจัดแบ่งออกเป็น2 โซนที่ช่วยทำหน้าที่ดำเนินการตามเขตปกครองคณะสงฆ์ดังนี้โซนเหนือประกอบด้วย5 ตำบลคือตำบลเวียงเขต 1เขต 2เขต 3ตำบลม่อนปิ่นตำบลโป่งน้ำร้อนเจ้าภาพดำเนินการครั้งที่1โซนใต้ประกอบด้วย6 ตำบลคือตำบลสันทรายตำบลแม่คะตำบลแม่สูนตำบลแม่งอนตำบลแม่ข่าเขต 1เขต 2ในโอกาสที่พุทธศาสนิกชนอำเภอฝางพร้อมกรรมการดำเนินงานทุกท่านได้เริ่มดำเนินการด้วยการสร้างคุณค่าการดูแลภิกษุสามเณรอาพาธสร้างคุณค่าของพระพุทธศาสนาต่อสังคมและประเทศชาติครั้งนี้ผมอาตมาภาพขออนุโมทนากับความตั้งใจของคณะสงฆ์อำเภอฝางและพุทธศาสนิกชนทุกท่านขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและคุณงามความดีทั้งหลายจงส่งผลให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญขอทุกท่านมีพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงดังพุทธพจน์ว่าพุทธศาสนสุภาษิตอโรคยาอโลคยาปรมาราภาความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐกราบเรียนมาด้วยความเคารพและนับถืออย่างสูงขอเจริญพรขออนุโมทนาสาธุครับบัดนี้ประธานโครงการพระธรรมรูปสัญจรได้กล่าวรายงานแก่ประธานทรงเรียบร้อยแล้วต่อไปเป็นการฟังธรรมกาเลนะธรรมสวนังเอตัมมังคลุปตมังการฟังธรรมตามการเป็นมงคลอย่างยิ่งนักพรหมหาจารุกามทิปาติสาหัมปาติตัดอันชาริอันทิวารังอาญาจะทามสันติทาสันตามปาราชักขาชาติกามเอเสตุธรรมังอนุกรรมปิมังปาชาสร้างบุญอยู่ที่ใจพาเราไปในทุกที่ทรัพย์อื่นถึงเรามีทิ้งทันทีเมื่อเราตายทรัพย์อื่นต้องรักษากลัวเขามาลักเอาไปมีมากเป็นทุกข์ใจกลัวคนร้ายมาแย่งชิงแ
แต่บุญไม่กลัวหายเป็นอยู่ตายก็อยู่จริงไม่มีการแย่งชิงเพราะความจริงต้องสร้างเองขอความนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระสัทธรรมเจ้ากับทั้งพระอริยสงฆ์เจ้าทั้งหลายขอถวายความเคารพพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค7ที่เคารพหลวงพ่อท่านพระครูสุจิตานุรักษ์เจ้าคณะอำเภอฝางหลวงพ่อรองเจ้าคณะอำเภอฝางและหลวงพ่อท่านพระครูปฏิภาณธรรมทินเจ้าอาวาสวัดอรัญญวิเวกคีรีตลอดถึงพระสงฆ์พระสังฆาธิการครูบาอาจารย์ตุลงตุป่อตุปีตุนาที่เคารพทุกตนทุกองค์ขอความผาสุกในธรรมจงมีแก่บรรดาศรัทธาญาติโยมทั้งหลายซึ่งวันนี้ก็มีท่านนายอำเภอฝางเป็นประธานพร้อมโดยศรัทธาประชาชนทุกทั่วสารทิศของอำเภอฝางซึ่งในวันนี้ตัวกระผมหรืออาตมาภาพก่อนอื่นจะขอแนะนำตัวก่อนที่เราจะได้ฟังเทศน์ฟังธรรมในช่วงต่อไปอาตมาภาพก่อนที่จะมาบวชเพิ่นห้องชื่อว่าบาเสาแล้วมีแถมใต้ให้แถมคำว่าบาเสานิโกหมายความว่าจะได้โหที่ว่าบาเสานิโกนั่นพอดีชื่อเสาแก้วชัยเลิศในหมู่บ้านเดียวกันมีอยู่2 คนแล้วชื่อเหมือนเดียวกันนะเสาแก้วชัยเลิศเหมือนเดียวกันเขาก็เลยห้องตู้เจ้านี่ว่าเสานิโกเพราะว่าถ้าไม่แรงมานี่หันกระตากับเขี้ยวต่ออันนะตีมันขาวนอกนั่นมันดำหมดเขาว่านะและบะเสากิมนี่คือตัวมันน้อยเขาก็เลยห้องว่าบะเสากิมพอมาบวชเมื่ออายุ17 ปีบวชเป็นสามเณรเมื่อปี2527จึงได้ชื่อใหม่ว่าสามเณรเสาแก้วพอปี2527นี่ก็บวชที่วัดโพธารามอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยาเป็นคนบ้านสันขวางอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยามาไกลนะวันนี้นะพอ2528ก็เลยย้ายมาศึกษาต่อที่สำนักเรียนบาลีวัดป่างิ้วอำเภอเวียงป่าเป้าเมื่อปี2528ก็ได้สอบนักทำโทได้แล้วก็สอบบาลีปรริญญา1-2ตอนนั้นพระห้องว่าเป็นปรริญญา1-2ได้เมื่อปี2528พอปี2529สอบนักธรรมเอกได้แล้วก็สอบปรริญญา3ได้จึงได้ชื่อใหม่ว่าสามเณรปรริญญาสามเณรปรริญญาพอปี2529สอบปรริญญา4ได้เมื่อเป็นสามเณรได้ปรริญญา4พอปี2530เป๊กเป็นตุเจ้าบรรพชาอุปสมบทเป็นตุเจ้าจึงมีชื่อใหม่ว่าพระมหาเสาแก้วฉายาชุติเมธีก็สอบปรริญญา5ปี2530สอบปรริญญา5ตกไปสอบในการ10 ป่ายตกตนเดียวเพราะว่าตอนนั้นไปสอบที่กรุงเทพพอไปถึงก็ไปแพร่อากาศเป็นหวัดเป็นไอสอบบ่ไหวก็บาท่อพอมาปี2531สอบใหม่ปรริญญา5ไปสอบอีกผลปรากฏว่าตกเพราะไปสอบที่กรุงเทพแพ้อากาศเป็นหวัดเป็นไอบ่ไหวก็เลยตกก็เลยหยุดเรียนบาลีก็เป็นเวลาหลายปีพอปี2534ก็ปี2533ย้ายจากวัดป่างิ้วกลับไปอยู่
บ้านเดิมคือวัดโพธารามอีก1 ปีพอปี2534ก็กลับมาอยู่เวียงป่าเป้าตอนนี้กลับมาอยู่ในฐานะเป็นผู้รักษาการเจ้าอาวาสวัดฮ่องกูตั้งแต่ปี2534จนถึงปัจจุบันนี้ปี2568ก็เป็นเวลาอยู่34 ปี34 ปีก็เมื่อปี2557ก็ได้รับสัญญาบัตรพัดยศมีชื่อใหม่จากพระมหาเสาแก้วเป็นพระครูปริยัติรัตนโชติปัจจุบันนี้ก็เป็นพระครูแล้วก็ได้รับบทบาทหน้าที่ตามคณะสงฆ์ของอำเภอเวียงป่าเป้าก็คือเป็นเจ้าคณะตำบลป่าเงี้ยวเป็นพระธรรมทูตฝ่ายปฏิบัติการประจำอำเภอเวียงป่าเป้าเป็นประธานหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลป่าเงี้ยวเป็นพระสอนศีลธรรมในโรงเรียนก็เป็นพระธรรมทูตเป็นครูพระสอนศีลธรรมในโรงเรียนก็ได้20 กว่าปีเป็นพระธรรมทูตครบ20 ปีก็ได้รับทูลหลวงจากพระเจ้าแผ่นดินรัชกาลที่9ได้รับทูลหลวงด้านพระธรรมทูตดีเด่นสายที่4ก็ได้รับทูลหลวงอยู่30,000 บาทก็ถือว่าพระบ้านนอกพระนิดพระน้อยโจกดีที่สุดที่ได้รับทูลหลวงมาอันนี้ก็เป็นชีวประวัติย่อๆพอประมาณต่อไปก็ขอนิมนต์ท่านอาจารย์บรรยงหรือพระครูอภิวัตรวัฒนวิกรมได้อุจจาเกี่ยวกับประวัติส่วนตัวสักหน่อยเพื่อศรัทธาญาติโยมเปิดได้ฟังเนาะครับก็ตั้งนะโมแล้วเนาะรวดเลยก็ถวายความเคารพครูบาอาจารย์ตามที่ท่านพระครูปริยัติรัตนโชติได้กล่าวไปนะครับมีหลวงพ่อพระครูสุจิตานุรักษ์หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอเป็นประธานในวันนี้หลวงพ่อที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคหลวงพ่อรองหลวงพ่อที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลเจ้าวาดทุกวัดนะครับเจริญพรท่านนายอำเภอท่านนายกท่านหัวหน้าส่วนราชการพี่น้องศรัทธาประชาชนก็ก่อนอื่นนั้นบ่ใจฮ้อนกระตุ้เจ้าเนาะไม้ก็ฮ้อนศรัทธาเนาะกำนี่ตะกี้ไม้ไถตากแดดเมินไปฮ้อนบ่รู้ไม้ประเมินสายตานี่หลวงพ่อจัดงานวันนี้ก็รู้สึกว่าอิ่มอกอิ่มใจแต่กี้นั่งตังบนนี่นับเก้าอี้ฝั่งนี้มีประมาณ250ฝั่งนี้มีแหม250เพราะว่าเก้าอี้แถวตรงนี้ตรงไปเนี่ยมี10 แถวมี10 แถวเนาะแถวที่ยาวไปพุ่นมี20 เก้าอี้20 ตัวอันนี้มี10แล้วก็อาตมานับจังฟ้อนโดยเป็น250นั่นแล้วอันนี้มี200อาตมานับที่โรงทานแถมประมาณ50อันนี้อยู่ที่นี่ตีเป็น500เฮาบ่บวกกับหมู่ที่เพิ่นติ้วเอาโรงทานปีกบ้านน่ะ ที่โรงทานปีกบ้านเนี่ยน่าเอาเฉพาะอยู่ที่นี่เฮาอยู่ด้วยกันนี่คงจะประเมินพอเวลาแล้วตอนนี้13:41 นาทีก็จะเทศไปบ่เกิน2:20พอละเนาะอินดูศรัทธาเทศไปประมาณสัก2:20บ่เกินนั้นเพราะว่ากิจกรรมเพิ่นจะมีการทอดผ้าป่าแล้วก็จะมีการมอบรางวัลเป็นของสมนาคุณตอบแทนน้ำใจศรัทธาญาติโยมก็ท่านพระครูปริยัติรัตนโชติเพิ่นแนะนำตัวเก่าอาตมาภาพก็คนที่ฟังรายการวิทยุหลวงพ่อที่วัดพระบาทอุดมนี่คงจะบ่แนะนำอย่างนักเพราะว่าญาติโยมคนเฒ่าคนแก่ศรัทธาญาติโยมก็รู้จักแล้วส่วนท่านที่ยังบ่รู้จักเตื้อก็ถือโอกาสได้แนะนำชื่อวัดแล้วก็ที่อยู่อย่างกับปอละเนาะ
รายละเอียดนั่นก็ไปฟังในวิทยุเอาเนาะธรรมาภาพชื่อพระครูอภิวัฒนวิกรมอยู่ที่วัดปากทางเจริญตำบลดอยหล่ออำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่พื้นเพก็เป็นคนเวียงป่าเป้าพุ่นแหละแต่ว่ามาอยู่เชียงใหม่นี่30 กว่าปีปัจจุบันนี้ครูบาอาจารย์คณะสงฆ์เพิ่นได้สนับสนุนคือได้ทำงานสนองงานครูบาอาจารย์ได้เป็นรองเจ้าคณะอำเภอดอยหล่อก็ทำงานถวายสนองงานคณะสงฆ์ถวายคณะสงฆ์ครูบาอาจารย์ก็ได้3 ปีมานี่เนาะก็หลวงพ่อได้นิมนต์ตอนที่ไปงานกฐินที่วัดห้วยงูในกับท่านพระครูปริยัติรัตนโชติคือมาแสดงธรรมบอกว่าคือมาเตดธรรมกู่เนอะวันที่5 ธันวาคมโอ้ญาติโยมตั้งหลายวันที่5 ธันวานี่เป็นวันสำคัญของชาติเลยเฮาตั้งหลายตั้งแต่ละอ่อนมาแล้วไผ่บ่ฮู้จักวันที่5 ธันวานี่คงบ่ฮู้บ่มีแล้วนะวันที่5 ธันวานี่เฮาถือว่าเป็นวันป้อเมื่อก่อนเป็นวันป้อประเดี๋ยวนี้เป็นวันที่เฮาน้อมระลึกนึกถึงคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9ซึ่งเป็นป้อของปวงชนชาวไทยเฮาแล้วก็เปิ้นถือวันนี้เป็นวันวันดินนี่กะวันดินแห่งชาติเป็นวันดินเปิ้นนึกถึงคำว่าดินนี่มาจากพระเจ้าอยู่หัวเฮาน่ะภูมิพลภูมิแปลว่าดินพระเจ้าแผ่นดินเฮานึกถึงพระองค์ท่านตอนที่อาตมาภาพเรียนหนังสืออ่านหนังสือของดร.สุเมธตันติเวชกุลเปิ้นเป็นเลขามูลที่ชัยพัฒนาเปิ้นเขียนหนังสืออาตมาจำเปิ้นเขียนบทความกล่าวถึงพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9ได้ประทับใจตอนที่พระองค์ท่านเปิ้นไปสำรวจตรวจพื้นที่เปิ้นจะแปลงเขื่อนยันฮีญาติโยมฮู้จักเขื่อนยันฮีก็ใครฮู้จักเขื่อนยันฮีพ่องเอาพัดลมไปตัว เอาตั้งหลังอาตมานี่นะตัวนี้เย็นดีเหรอข้างหน้านี่มันหัวนะเขื่อนยันฮีก็คือเขื่อนภูมิพลน่ะญาติโยมอยู่ที่จังหวัดตากเปิ้นตั้งชื่อเขื่อนภูมิพลตั้งชื่อตามพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9เดิมเปิ้นเป็นเขื่อนยันฮีตอนนั้นเปิ้นบินเครื่องบินสำรวจตรวจว่าจะสร้างตัดใดเนี่ยสร้างตรงไหนเนี่ยต่างในอำเภอก็ดีหน่วยงานองค์กรท้องถิ่นท้องที่เพื่อก็ต้องเกณฑ์คนมาฮับแหละพระองค์เสด็จกี่โมงประมาณ10 โมงนี่นะในอำเภอท่านท้องถิ่นเพื่อก็ต้องเอาคนมาฮับรับเสด็จก็พวกน่ะเจ้ามาเจ้าก่อนไงบนกันอย่างที่หลายท่านในอำเภอไปรับเสด็จตอนที่รัชกาลที่10พระองค์ท่านมาที่พืชสวนโลกเพิ่นเสด็จกี่โมง4 โมงเนาะท่านเนาะไปกี่โมงท่าน10 โมงไปแล้วเนาะ10 โมงต้องออกป่างไปละไปกินข้าวตอนเชียงใหม่อันนี้ก็เหมือนกันพระองค์เสด็จทีนี้เครื่องบินกว่าจะลงได้เนี่ยด้านมันบ่เหมือนบ่เดียวเนี่ยแต่ก่อนนี่ขี้ฝุ่นมันฟุ้งเพิ่นต้องหมู่พื้นราบนี่ต้องเอาน้ำมาฮดเพราะว่ามันเป็นฝุ่นลดแล้วลดแถมฮดแล้วฮดแถมก็เลยเวลาที่เพิ่นจะเสด็จพระราชดำเนินคนตั้งหลายก็มาล้อกันเนี่ยเหมือนหมู่เฮาตั้งหลายนั่งนี่แหละทีนี้บอกกองเครื่องบินลงปุ๊บก็เลยเวลาที่พระองค์จะเสวยเที่ยงปลายแล้วเนี่ยคนตั้งหลายก็นั่งอยู่หั่นบรรดาทหารราชองครักษ์ก็กราบทูลขอพระองค์เสด็จไปเสวยก่อนนี่นะพระองค์ตรัสว่าอย่าใดโยมว่าพระองค์พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9เขาเนี่ยพระองค์ทรงมีเมตตาแล้วก็มีความอดทนด้วยนะพระองค์บอกว่าเธอหิวก็ไปกินก่อนเถอะประชาชนมารอตั้งแต่เช้าฉันจะไปพบประชาชนของฉันก่อนนั่นดูเพิ่นแบบไปเสวยด้วยนะเพิ่นไปพบราษฎรเพิ่นก่อนทีนี้สมัยนั้นนี่มันเป็นพื้นที่สีชมพูเนาะตอนนั้นเนาะเพื่อก็เป็นห่วงความปลอดภัยบรรดาราชองครักษ์เพื่อก็เสด็จราชพระบาทคำว่าราชพระบาทก็คือ
เสือนี่ศาสตร์เนี่ยเปิ้นปูแล้วก็พระองค์เสด็จพระราชดำเนินก็คือเปิ้นเตียวไป แล้วก็เจ้าบ้านเปิ้นก็จะเอาผ้าขนหนูผ้าเจ็ดหน้าผ้าสีแจงเนี่ยมาปูแล้วก็คือพระเจ้าอยู่หัวประทับเหยียบย่ำไปประเดี๋ยวนี้เขาก็ยังเก็บไว้นะคนปะตังเจริญนี่หนีน้ำท่วมลุกโดยเต่ามาคนเท่าอายุ80ป่าย90ป่ายเนี่ยเอาผ้าสีแจงเอาผ้าขนหนูมาเปี้ยอาตมาเพราะว่าเขาหนีน้ำท่วมมาตัวหลวงปู่ทองมาที่ปะตังเจริญมาสร้างวัดที่สิริมังคลาจารย์คนเท่าว่าอันเนี้ยท่านอาจารย์สมัยนั้นผมข้าเจ้าอุ้ยไปฮับพระเจ้าอยู่หัวเอาผ้าขนหนูเอาผ้าสีแจงไปปูเพื่อเปิ่นย่ำประเด็นนี้เก็บไว้อยู่ฮักในหลวงขนาดไหนอ่ะคนเฒ่าคนแก่เนี่ยทีนี้เขาก็ว่าขอพระองค์เสด็จสู่เส้นทางเดิมเพราะว่าพระองค์ก็ทักทายคุณหญิงคุณนายพอสมควรบรรดาคุณหญิงคุณนายบรรดาข้าราชการก็อยู่แถวหน้าเนาะหมู่เจ้าบ้านหมู่พี่น้องเจ้าเขาชนเผ่าก็อยู่ติดชายขอบปุ่นติดปุ่นอยู่ในแมสปุ่นติดต้นไม้ไปอ่ะพระองค์ก็เดินฝ่าไปเลยเดินผ่าฝูงชนทักทายข้าราชการพอสมควรแล้วก็ไปทักทายชาวเขาชาวดอยปุ่นเลยบรรดาข้าราชบริพารข้าราชองครักษ์ก็ขอพระองค์เสด็จเส้นทางเดิมพระเจ้าข้าเป็นห่วงความปลอดภัยพระเจ้าข้าโยมฮู้ก่อนว่าพระเจ้าอยู่หัวว่าจะได้พระเจ้าอยู่หัวว่าเธอกลัวตายก็กลับเถอะฉันอยู่ท่ามกลางประชาชนของฉันใครจะมาทำร้ายทำลายฉันก็คงเป็นไปไม่ได้ดูเปิ้นบอกกลัวใครจะมาเนี่ยยังเปิ้นบอกกลัวเพราะว่าเปิ้นอยู่ท่ามกลางประชาชนเลยมีคำอู้ของพระเจ้าอยู่หัวว่าที่มีความสุขที่สุดคือที่อยู่ท่ามกลางประชาชนนะเนาะท่านในอำเภอม่วนนะอยู่กับเจ้าบ้านนะเนาะเนี่ยม่วนนะวันที่5วันหยุดท่านย่อมได้หยุดมาอยู่ในม่วนเนาะท่านเนาะ อันนี้เป็นความเสียสละของท่านอีกอย่างหนึ่งเนี่ยญาติโยมท่านทั้งหลายอันนี้เขาย้อนกึดไปแถมน้อยไผ่ที่บ่ฮู้จักพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9ถ้าหมู่เฮาบ่เล่านะหมู่เฮาเจนเฮานี่นะเจนหลานน้อยที่นั่งหน้าป้อหมออินทร์นะแฮม30 ปี40 ปีเขาก็บ่ฮู้จักนะเจียวกับท่านในอำเภอเจียวกับบ่ท้องกึดถึงอย่างกล้าป้อแม่เฮาเนี่ยแฮม30 ปีเลนเฮานี่บ่ฮู้จักแล้วนะท่านฉะนั้นเฮาต้องช่วยกันจัดกิจกรรมอย่างหลวงพ่อทำนี่แหละท่านในอำเภอมาร่วมนี่แหละย้ำมีพิธีกรรมมีพิธีการยกย่องกล่าวขานนะครับเฮาถึงจะเตือนสติเฮาได้เนาะอาตมาภาพได้นำเบื้องต้นไว้ตัวการเดียวนิมนต์ท่านพระครูปริยัติรัตนโชติวันนี้ท่านเตรียมเรื่องอะไรอย่างมาแล้วก็จะมาถามมาอู้สนทนากันต่อไปขอกราบนิมนต์ครับเจริญพรครับผมก็นอกจากที่พระองค์ได้เสด็จหรือดำเนินไปแต่ละที่แต่ละแห่งแต่ละหนเปิ้นบ่ได้ไปบ่ได้นะเปิ้นทรงมีเปิ้นห้องว่าจริยวัตรเนาะจริยวัตรหรือว่าทศพิธราชธรรมครับมีอย่างพ้องครับทศพิธราชธรรมเป็นธรรมของพระเจ้าแผ่นดินซึ่งหมู่เฮาทั้งหลายเป็นราษฎรเป็นเจ้าบ้านเป็นปุถุชนคนธรรมดาก็สามารถนำมาประยุกต์แล้วก็เอามาใจได้ทศพิธมี10 ข้อครับหมายความว่าเขาเป็นพ่อเป็นแม่นี่ก็นำไปใจได้เนาะใจได้เป็นผู้นำก็ใจไปได้ครับดียอดเลยทีเดียวครับเพราะว่าอยู่ในยศในตำแหน่งหน้าที่อย่างก็สามารถปฏิบัติได้ครับอันที่1ข้อ1ตาลตาลแปลว่าต้องถามมหาแล้วเด้อก็แปลว่าการฮื้อนะครับฮื้ออย่างใดครับก็ฮื้อเนาะมันจะมีอยู่บนห้องไว้มี3อย่างเนาะ3ระดับครับตาลบนห้องว่าอามิสถานอันนี้ตาลอย่างครับอามิสถานอามิสถานคือวัตถุสิ่งของที่เขาสามารถที่จะเอามาจ่วยมาฮื้อได้เช่นเกี่ยวกับภาคใต้มันเดือดน้ำท่วมเนาะครับช่วยเหลือเขาช่วยเหลืออย่าง
สิ่งของน้ำใจแบ่งปัน อันนี้เขาก็ถือว่าเขาได้ปฏิบัติตามรอย ครับ ของพระเจ้าเป็นดินได้เนาะ ครับ นี่คือการคืออามิสทาน พระองค์ท่านยังที่โยมทั้งหลายได้หันข่าวได้ยินข่าวพระราชสำนักอะพระองค์รัชกาลที่10เปิ้นก็ตึง100 ล้านก่อนนะโยม ใช่นะนายอำเภอเนาะแต่ผมแปลกนะท่านอาจารย์ ผมคิดในใจนะทำไมนายทุนมีเป็นหมื่นล้านอย่ามือสักพันล้านเนาะท่านเนาะเจ้าสัวใหญ่ๆอะท่านเขาเปิด24 ชั่วโมงเวลาเขาไปซื้อขัวเขาคิดสตางค์เขาเป็นนาทีนะท่านไม่ก็ทำไมน้ำท่วมเขาไม่ให้ทานทั้งที่พระเจ้าแผ่นดินเราให้แล้วตั้ง100 ล้านใช่ไหมท่านต่อไปข้อต่อไปศีละครับอาจารย์เอาตานข้าม2 ข้อหรอตานตะกี้อามิสทานเนาะ อามิสทาน 2ธรรมทาน ธรรมทานอย่างเฮาฮื้อเนี่ย เดียวนะครับ ครับ แล้วก็ข้อที่3คืออภัยทาน มีเป็นยิ่งใหญ่ที่สุด ยิ่งใหญ่ที่สุด อภัยทานคือแบบเป็นอย่างจังมันเตอะเองอะ จังมันเตอะเนาะเอาง่ายๆเนี่ย ครับ ข้อที่2ข้อที่2คือศีล คือการรักษากายว าจา เนาะ แล้วก็ใจ ครับ ศีลคือเขาเอาพานมาเกณฑ์เขาก็ได้ไปเลยก็ครับ คน5 ข้อก็ นี่ ได้ต้องนำไปปฏิบัติก่อน บ่ใจเตื้อ บ่ใจเตื้อ นึกว่ามายังพันเตวิสุง อันนั้นยังว่ามกันได้อยู่นะ ว่าบ่ได้ ต้องนำไปปฏิบัติก่อน ครับ มันถึงจะเกิดครับ นั่นแหละคือเป็นห้องว่ามีศีลละ ครับ คือที่เขาทำที่เขาเนี่ยไปนี่คือว่าโหแต่บ่นำไปปฏิบัตินี่ ครับ สังเกตได้ท่าน เวลามีงานศพงานสร้างเนี่ยฮับศีลไปแต่กี้นี่นะพอจะเตะทำโอกันเศร้าว่าอยากมีศีลก็ ศีลขาดไปแล้ว แต่ถ้านำไปปฏิบัติตอนนั้น ครับ ตั้งอกตั้งใจฟังเนาะคือมันมีศีลแล้วครับ ครับโอ้ศีลแล้วก็มีศีลแล้วก็ปฏิบัติตามศีลเอาเมียเนาะ ครับ ต่อไปครับ ข้อที่3ปริจาคะ คือการบริจาคหรือว่าการเสียสละความสุขส่วนตัวเพื่อความสุขส่วนรวม โดยเฉพาะท่านข้าราชการหมู่บรรดาจิตอาสาหน่วยงานท้องถิ่นท้องที่ท่านนายกเขามาเนี่ยเสียสละส่วนตัวความสุขส่วนตัวความสุขส่วนตัวมากเหมือนกับท่านนายอำเภอเดียวเนี่ยเมื่อคืนตันเมื่อวานได้นั่นนี่นายแม่นละนายอำเภอท่านนายกคำล้อนอกท่านนายกก็ตั้งแต่น้ำประปาพดเผียวขยะบนเนาะห้องไม่ได้ครับไม่คืนได้ไม่วันได้ผู้สูงอายุเด็กคนชราวัดวาหมดเลยดำงดเลยบางทีต้องยอมนะท่านความสุขส่วนตัวหายไปเลยนะทั้งดอกไม้และก้อนหินนะท่านบ่มีไผชมเฮาตลอดแล้วก็บ่มีไผว่าอย่างเฮาตลอดเพราะนั้นเฮาต้องแปลงใจเป็นกลางเนาะเสียสละว่าดีจังเตอะว่าเซอะจังเขาคะแนนตัวเฮาศีลธรรมบ่เซิงนะท่านเนาะครับ ข้อที่4อาชวะขันติก่อนบ่ได้ขันติก่อนเนาะขันติคือความอดทนครับทนตรากตรำทนลำบากทนเจ็บใจตรากตรำนี่อย่างไรครับทนการทนงานเหมือนกับวันนี้ตีปออุ้ยแม่อุ้ยมาช่วยกันจัดกันแจงแต่งด้านอย่างเมื่อเนี่ยครับถามว่ามันสบายก็บัดใจสบายนะครับบางทียกโต๊ะยกตังก็เจ็บเอวเจ็บหลังจากมันครับมาอย่างก็คือมาสร้างบุญเอาบุญมาเอาบุญอย่างที่ว่าเกี่ยสร้างบุญอยู่ที่ใจครับที่มาวันนี้สุขสบายใจอดเอาครับอดเอาตรากตำอย่างเขา2 ตนเนี่ยเนาะอยู่ต่างแดดจะมันจะอดเอาพอเพื่อนเอาดังไฟขึ้นหิ่งเนี่ยดังไฟขึ้นหิ่งแหมเอาจะได้ฮะฮ้อนตั้งหลังผมก็ลุ้นเนี่ยกลัวจ้องก้นใส่แหนมเลยเนี่ยแหนมลมจะไปมาแหงด้วยนะอันนี้เริ่มรับต้นไม้เลยอย่าแค่น้อยคนเฮามันแปลกเนาะอยู่ห่มก็ลู่ห่มผ้าเนาะนั่นกะอยู่แดดก็ซ่อหาลมนี่ทนตรากตำต่อไปทนลำบากอย่าได้ครับวันนี้ผมยอมห้าเสียงบ่ปกตินะเพราะว่าเป็น
วัดลงคอ เป็นไอได้2-3 วันวันนี้เกียบจะบ่พอละ ครับ ก่อนจะขึ้นเวทีเนี่ย ยาพาราไปเม่น แกแพ้แฮม แก้แพ้มได้กินสกรรมลืมเอามา ถ้าแก้แพ้กินบาเดียวนี่นะ รับแล้วเนาะ รับแล้ว ครับ บ่พ้นยกแน่นอน ครับ ก็กาแฟกระตุ้นว่ะ ครับ กาแฟไป2 แก้วแต่ เน้นผมจวนมาแต่ว่า เน้นไปกับอาจารย์ไปเอวเมืองฝางไปครับอีหรอ อ่ะ คืนนี้ผมไปนอนกุฏิหลวงพ่อได้ไหมจะไปเฝ้าผมกลัวมาไม่ทันนี่หรอได้ค่ะ อ่ะ มาถึงกลางดอยขันติบ่มีละรับหมด เออ ลงดอยหัวโทหักโลอดทนหายไปเลยเนี่ย อืม ต่างก้งไปก้งมา เนาะทนลำบาก เออ พออวยไม่อวยก็เหมือน ครั กับ นเนาะบางท่านลูกก็อวยหนังก็อวยแต่ทำไมเปิ่นถึงมาได้ ครับเป็นอด อ้วนโอ๊ต ครับ ยิ่งหนาวมากเนี่ยเนาะ อืม ลูกแม่เจ้าเนี่ย ครับ โอ้กึดอยากจะออกจากพัดตัวไป เมื่อคืนนอนนี่ โทษเทนะถ้าตีนแม้นน้อยเนี่ยนะ เย็นเนาะ ก็เย็น ค อ รั ยา บ ก อืม อดเอาอีกอ่ะ อ่า เนี่ยเพิ่นห้องว่าทนตรักตามทนลำบาก ทนเจ็บใจ เออ นี่เป็นยังไงครับ ทนเจ็บใจ อืม สมมติว่าพออุ้ยไม่อุ้ยมาบัดเดียวนี่เนาะ ครับ มีลูกมีหลานแจ้งไปก้นอยาก อืม แจ้งไปก้น อืม พอละโทษทีอีเท่านี่มีไปยิ่งอย่าง ไปกับวัดนะไอ้เนาะ จ้างมันเตอะ เออ กำนี่ได้ดีเฮ้ย ครับ จ้างมันเตอะ อืม จ้างไม่เด้อเว้ยถ้าเขาว่านี่นะ อืม จ้างมันเตอะ อืม จ้างมันเตอะดีที่สุดละ3 กำเนี่ยเป็นคาถาของตุ้ลุงนะ อืม จ้างมันเตอะนี่นะเนาะอ้าว ข้อต่อไป ข้อติดไปกี่ข้ออย่างก็ข้อ3 ขัน เนาะ ติขา3 4 เอา ข้ บวยๆ 4 เลยข้างแหมหกก่อนนะ อาชวเนาะอาชวะความซื่อตรง ความซื่อตรง โอ้อัน ครับ นี้อย่างที่ว่าตะกี้เนาะพระบาท อ่า สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนี่ ครับ สุดยอดของบรมครูเลยเรื่อง อืม ความซื่อตรงเนี่ย ซื่อสัตย์ซื่อตรง ครับ ครับ ตรงต่อ เวลา อืม ตรงต่อหน้าที่ ครับ อืม เสด็จไปที่ไหนเปิ่นต้องไปตรงต่อเวลา เป๊ะนะ เป๊ะเลย ครับ นะ อืม ห้ามตรงต่อเวลาหรออย่างที่ว่าเมื่อกี้ ครับ อดเอาเมื่อกี้เดียวเข้า อด เปิ่นยังอดได้เขาก็อดกะ ครับ เพราะต้องการให้มันรักษาเวลา ครับ เปิ่นมารอเขาแต่เจ้าละอย่าง อืม เนาะ ก็เนี่ยยังหลวงพ่อเพื่อนจัดเนี่ยญาติโยมเขามานั่งเพียงแค่2 ชั่วโมงนะแต่ว่าคณะสงฆ์อย่างพระหนุ่มเน้นน้อยก็จะได้ออกมาอย่างนี้ท่านนายกเนาะถ้าเขาไปจ้างอีเวนต์จัดนี่10,000ขึ้นนะเนี่ยท่านนายกมันก็จะออกมาอย่างเงี้ยอันนี้เพราะว่าเปิ้ลมีความอดทน มีความ ซื่อ ตรงต่อเวลา ครับกลับตรงต่อเวลา ครั ต บ รงต่อสถานที่ ถึงเวลาขึ้นเตดปุ๊บ ครับ ถึงเวลามีกิจกรรมจัดอย่างตามเวลากันเป๊ะเลย ครั นะ บ ครับ บ่ายโมงกับบ่ายโมงเลย ครับ นี่แหละครับเนาะต่อไปข้อต่อไป ครับ มัทวะ อ่อนโยน อ่อนโยน ครับ โอ้เฮาหันพระองค์เสด็จไปที่ไหนเนี่ย ครับ คนเท่านั่งพระองค์ก็นั่งนะ แม่นแล้ว รัชกาลที่9คนนี้นั่งกับปื้นเลย นั่งกับ ครับ หันไปติดเปิ่นไปภาคใต้ อืม ติดไปปะไผ่คนเท่าคนหนึ่งติดจวน ครับ กินเหล้าอ่ะ จวนกินเหล้าอ่ะ ครับ แล้ว แต่ เปิ้นเนี่ยใด เปิ่นก็ไปนั่งตัวฮะ นั่ นะ งตัว กระจิ้มอยู่อ่ะ ครับ เคยหันพระเทพเสด็จไปภาคอีสาน ครับ ไปกินตกโตปิ้งอ่ะ อืม ไปกินตกโตปิ้งนะครับ แต่ว่าหมู่บ้านนั่นเปิ่นทำเศรษฐกิจเกี่ยวกับธุรกิจเนี่ยส่งออกตกโตน่ะ โอ้ พระเทพเปิ่นเสด็จไป ครับ แต่เปิ่นบ่ได้รังเกียจแสดงความ อืม อ่อนโยน ครับ อ่อนน้อม อืม บอกว่าจะไปที่ไหน เปิ้นอู้ม่วนเนาะ เปิ่นอู้ม่วน ครับ ครับ อืม ไผก็จ้างเนาะถ้าไปเนี่ยมีความอ่อนโยนอ่อนน้อมถ่อมตน ครับ เนี่ยเปิ่นว่าคนประเภทนี้ตกน้ำบ่ไหลตกไฟบ่ไหม้ ไปที่ไหนไผก็ฮัก ไปที่ไหนไฟก็หัก ครับ คนก็ฮัก เทวดาก็ฮัก ครับ ครับ แม้แต่สิงสารสัตว์ ก็ฮัก ก็หักนะ อืม พอถ้าเขาไปที่ไหนล่ะโทษทีถ้าเขาไปป้าใส่หมาเนาะ อืม ถ้าเขาไปแข่งกระด้างใส่มันบ่ล่ะ ครับ แงบน่องอะเนาะ ก็แงบน่องอะกะ แล้วมันจำนะ จ ถ้าไปมันข้างได้ยินกับเสียงอยู่แหนมหูมันตึง ำเฮา เฮาละ ครับ
อ๋อ นี่แหละ แต่นี่พระองค์เสด็จไปที่ไหนมีคนฮัก ครับ เพราะว่าเปิ้นอ่อนน้อมถ่อมตน อืม นะมีมัทวะตัวนี้แหละ ครับ ครับอ้าวข้อต่อไป ต่อไป ข้อ6ครับ ตาปะ แปลว่าการบำเพ็ญเพียร ครับข่มกิเลส ข่มกิเลส นะความเพียร ครับ โอ้อันนี้แน่นอนนะ อืมข่มอย่างใดครับบำเพ็ญจะใด ท่านเคยหันเปิ้นเฮาพอทีวีพอข่าวก็ดีไป ครับ ที่ไหนเนี่ย อืม เปิ้นเคยโคถึงไผก็ อืม ครับ ถึงแม้ว่าในใจของเปิ้นนี่ บึ จะ ดบึด ฮ้อน เนอะ นักแก อ่า ฮ้อนนักแกนะครับ แต่แสดงออกมาด้วยกำโอเปิ้นบ่าโอเขียดแล้ว อืม เปิ้นคม ครับ คมความเขียดความโกรธของเปิ้นเอาไว้ อืม ปานเพราะคมกิเลสตัณหาความโลภความโกรธความหลงได้ ครับ ภาคเพียรพยายาม ละความโกรธ อืม ละความโลภละความหลง ครับ เนาะ ครับ ครับมี ต่อไป ต่อไปข้อ7 ว่า อโกทะนะอโก บาโค ทะ ตอืม ความไม่โกรธ ครับ อันนี้ก็ยังตีว่าตะกี้นะเนาะ อืม บางคู่บางท่านเปิ่นเคยได้สัมผัสกับตัวเองคือได้เข้าเฝ้าใกล้ ครับ ก็คงจะหูดีเนาะ อืม แต่ถ้าไผบ่เคยเข้าใกล้แต่ไปหันภาพของเปิ้นในโทรทัศน์ก็ดี ในหยังก็ดี แม้แต่ใน หูปภาพ ในรูปภาพเนาะ ครับ ถ้าเฮาหันภาพได้ผ่องเปิ้นแปลงสีหน้าโคตรนี่ อืมแบบนี้เนาะ บ่มีน่ะ ครับ บ่มีน่ะ อืม อันนี้คือเป็นการบำเพ็ญธรรมเนาะบารมีธรรม ครับ บรรดาญาติโยมเขาถือว่าเป็นพระสงฆ์นิกรอยู่ ครับ ใต้ร่มพระบารมีถึงห่มเย็นใต้ร่มพระบารมี ครับ ครับ โคดนี่มันฮ้อนหรือท่านอาจารย์พระครู ครับ ครับ แต่ถ้าเรามีขันติมีความอดทนนี่มันจุ่มเย็น ครับ ไปที่ไหนก็ไปจุ่มเย็นมันเย็นอกเย็นใจ ครับ ครับ นี่แหละเนาะ ครับ มันเป็นการบำเพ็ญบารมีสร้างบารมี ครับ อย่างที่ว่าเนี่ยบัจใจเฉพาะแต่พระองค์ท่านเท่านั้น ครับ แม้แต่เฮาทุกคนก็สามารถนำไปปฏิบัติได้ ครับ เนาะอ้าวข้อต่อ ต่อ ไป ไป เนาะ ครับ อวิหิงสา บา ควา เบียด ม เบียน ไม่เบียดเบียน อืม อันนี้มีแต่ฮือในเท่าที่หันเนี่ย ครับ เนาะ ครับ มันมีคำว่าเบียดเบียนโลภไล่โอ้อันอย่างทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาหันมาเนี่ยเนาะถ้าไผ่สามารถน้อมนำไปปฏิบัติใดเนี่ย อืม ก็ถือว่าสุดยอดนะครับ เนาะท่านว่ามีความคิดเห็นอย่างไรฮะ ไม่เบียดเบียนก็คือว่าตัวเองบ่เดือดร้อน อืม ผู้อื่นก็บ่เดือดร้อน ครับ บ่เบียดเบียนตัวเองคือเฮานำไปปฏิบัติ เอาง่ายๆมันต้องเอาไก่ญาติโยม ถ้าเฮาจะเบียดเบียนตัวเองนะร่างกายเขาเนี่ยถามว่าร่างกายเขานี่ต้องการอะไรอย่างถึงเวลาตึงขาบมันมาแม่เจ้าห้องจอกอ่ะแม่ตอนก็ห้องจอกมาข้ามก็ห้องเนี่ยมันห้องหาเข้านะ อืม มันไม่ได้ห้องหาส่วนเกินของร่างกาย เมื่อคืนยังห้องหาอยู่นะ แม่นครับ แต่คนบัดเดียวนี่เขาเบียดเบียนตัวเอง อืม เบียดเบียนตัวเองก็คือเอาสิ่งเสพติดเอาอย่างมาเข้าสู่ร่างกายของเขาทำให้ตัวเขานั่นแหละ เดือดร้อนบ่พอตัวเก่านะท่านอาจารย์ เต็มไปด้วยโรคต่าง โรคตามมา ๆ ครับ ถ้าขับรถเกิดอุบัติเหตุไปจนเพื่อนแถมอ้าวไปเดือดร้อนแถม ตัวเองเดือดร้อนบ่พอ เนาะเมาแล้วเมาตัวเองเมายัง คนอื่น พ เดือดร้อนแถม ไปสร้างปัญหาสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่น ตอนกินนี่ความสุขส่วนตัวนะ ม่วนโลก ตอนมีเรื่องนี่เป็นความทุกข์ทั่วบ้านทั่วเมือง นายกต้องเอารถพลออกกันเนาะ อืม รถพยาบาลรถอย่างโอ้เดือดกันจ้าละวัน นี่ครับ ต่อไปเนาะ ข้อสุดท้าย ขันติความอดทน ทน นี่ก็จังว่าไปตะกี้นะเนาะ ครับ ขันติความอดทน ทน ครับ ตรากตรำทนลำบากทน เจ็บใจอย่างทุกสิ่งทุกอย่าง อืม เนาะข้อ10สุดท้ายเนาะ ครับ อวิโรธนะ แปลว่า ความยึดมั่นในความเที่ยงธรรม เที่ยงตรงเที่ยงธรรมบ่เอ็นเอียง ครับ ฮักเสมอเสมือนกันหมด ครับ ไม่คลาดเคลื่อนไปจากธรรม ครับ นะผู้ที่มีธรรมะเป็นตีเบิ้ง ครับ นำธรรมะเป็นตีเบิ้งในการดำเนินชีวิต
อืม นี่คือตัวอย่างที่ดีที่สุด ถึง10 ข้อนี่ 10 ข้อนี่ เอายังบ่ได้ก็ศรัทธาได้เหียสักข้อก็ยังแขวน ครับ จะเอาข้อหยังก็เลือกเอาอะที่เฮาพอจะทำได้มันบ่เกินบ่าเกินแฮงเฮาอะเอาขันติมันก็ครอบคลุมหมดอะเอาจะเอาตะบะมันก็ครอบคลุมหมดอะอย่าเอาข้อใดข้อหนึ่งเนาะอาจารย์เนาะมาฟังด้วยกันนี่ที่พระบาทอุดมปิกไปบ้านลูกหลานถามว่า ไปฟังเทศสองกันพระตุเจ้าเวียงป่าเป้ากับตุเจ้าได้รอได้อย่างมากูก็ได้พัดลมมานี่ กูก็ได้ตู้เย็นมือถือมาเนี่ยเขาต้องได้ธรรมะเห็นน้อยนะแม่นะได้ขันติอธิบายให้ลูกให้หลานเอาจากตัวเจ้าไปเล่าให้ลูกให้หลานตัวเจ้าก็ได้บุญด้วยนะได้บุญตั้งแต่เปิ่นจัดเตียนสถานที่มีเวทีให้ตัวเจ้าได้เทศได้อย่างเขาเอาธรรมะที่ได้จากพระทั้งสองรูปไปบอกไปกล่าวให้ลูกให้หลานอันนี้ดีเป็นบุญแถมอันหนึ่งก็คือเฮานำไปปฏิบัตินำไปปฏิบัติบ่ใช่ว่าอยู่เฉพาะส่องหน้าพระนะจบกันเตะปุ๊บปั๊บไปถึงบ้านมีเรื่องอะไรอย่างมากระทบกระทั่งเฮาบักกระเทือนเฮามีขันติเฮายับยั้งชั่งใจเฮามีความเพียรอันใดอันหนึ่งธรรมะถึง10 ข้อเนี่ยเปิ้นจะจัดสรรให้เฮาทดสอบบางทีเปิ้นทดสอบหรอกถ้าเอาทดสอบผ่านเขาก็ได้ใบประกาศคือตัวเก่าเขาคนเดียวเนาะเอาอาจารย์ไม่อย่างจะฝากแหมครับตอนนี้แหมสัก10 นาทีเนาะ10 นาทีว่า2 โมงก่อนที่จะจบนั่นก็ขอฝากไว้เป็นข้อคิดอีกอย่างหนึ่งเกี่ยวกับการเดินทางหรือว่าวิถีชีวิตครับคือการเดินทางปออุ้ยเมอุ้ยปีป้านาอาติมานี่ส่วนมากอยู่ในวัยมัชชิมวัยและกับปัจฉิมวัยเนาะกลางคน51ถึง26ถึง50ครับมัชชิมวัยปัจฉิมนี่เหรอ51ถึง75โอ้ถ้าไผอยู่ในช่วงกลางคนนี่เหมือนกับเฮาเดินสะพานที่มันโค้งเนาะครับอยู่จุดสูงสุดของสะพานช่วง26ถึง50นี่นะทั้งกลางแล้วเนาะกลางนะอยู่จุดสูงสุดละทีนี้เมื่อเฮาอยู่จุดสูงสุดนี่เฮาพอไปตั้งหลังก็หันครับคืออดีตที่ผ่านมาเป็นอย่างไรแล้วอนาคตข้างหน้าเฮาก็พอหันอยู่ครับแต่ว่าช่วงปฐมวัยปัจฉิมวัยนี่เป็นช่วงที่ว่าเจริญขึ้นเนาะขึ้นครับแล้วสุดท้ายแล้วคือปัจฉิมวัยเริ่มลงแล้วเนาะลงแล้วนะลงขวาเนาะลงขวาละประเด็นในไผ่ลงถึง75พ่องครับถ้าท่านลงไปถึง75ถือว่าหมดอายุไขละโอ้ลงได้นะหมดอายุเฮาด้วยนะสาวด้วยคือเฮาใจอายุวันเดือนปีของเฮาหมดละครับแต่โอ้ยมีมงคลเปิ่นเกินตรงนั้นหรอเปิ่นอยู่ได้เพราะอันยังครับเปิ่นอยู่ได้เพราะบุญนะวันนี้โอ้ยมีมาสร้างบุญนะได้บุญต่อนะครับแต่ช่วงระยะตีขาลงนี่มันมีอะไรอย่างต่างๆตีจากเตียนเฮาละครับและในเป็นอยู่ในช่วงที่เฮาจะต้องเตรียมครับเพิ่นฮ้องว่าเตรียมตัวก่อนตายเตรียมกายก่อนแต่งเตรียมแบงก่อนจะเดินทางครับคือช่วงนี้แหละเป็นช่วงที่เขาจะต้องเตรียมตัวเพราะอันหยังครับเพราะว่าสิ่งต่างๆที่อยู่รอบข้างของเขาครับเช่นพ่อแม่พี่ป้าน้าอาเพิ่นเริ่มจากเขาไปแล้วนะอ๋อหายไปกำคน2 คนหายไปกำคน2 คนนะก็เดียวก็ได้ข่าวอุ้ยนั่นไปแล้วเนอะอุ้ยนั่นไปเลยพออุ้ยนั่นไปแล้วเนอะแล้วคนที่อยู่ในวัยเดียวกันครับเริ่มเสี่ยงไปบางทีบ่เสี่ยงเตี้ยครับแต่เปิ้นกำลังเพราะว่าพะวงกับชีวิตส่วนตัวของเปิ้นมะคือดูแลตัวของเปิ้นสุขภาพแหมครับนี่ต้องเตรียมแล้วนะครับ
แล้วเขาจะไปเปิงลูกเปิงหลาน เขาก็มีครอบครัวของเขา เขาก็มีภาระหน้าที่ของเขา ครับ เพราะฉะนั้นพออ้วยเมืองอ้วยอยู่ไว้นี่ต้องเตรียมตัว ต้อง เตรียมตัว อั นี่ ต อย่าง ตาหิอัตโนนาโถแล้วเนาะ ครับ เปิ่งตัวเก่า เปิ้นห้องว่า ครับ จะต้องเฮียนหู้เพื่ออยู่คนเดียว โอ้ เนาะ วัยที่อยู่คนเดียว ไว้ที่อยู่คนเดียวนั่นนะ แม่ง่อมป้องง่อมแล้วเนี่ย แม่ง่อมปองง่อมละ อันนี้ต้องเตรียมขอฝากไว้เนาะ ครับ เพราะว่าเฮาถึงขานลงละ อืม จะต้องเตรียม ประการที่สอง ครับ สังคมจะให้ความสำคัญของเฮาน้อยไปเลย บอกใครเจิญเขาไปไหนแล้วน่ะ นั่นนะกะในอดีต อ่า เฮาจะใหญ่จะโตสักบาน ครับ ใดจะเป็นนา เป็น ยก เป็นอดีตไป เป็นอดีต อ ไป ดีต ทั้งนั้น พ่อหลวงอดีตกำนัน แต่ก่ ท่า อน นเนี่ย ท่านในอำเภอขอโทษนะตอนนี้ตอนใด50แหม5 ปีกับอดีตอำเภอ อดีตแล้วนะ แถม5 ปีไปที่ไหนนี่เขา น่ะ บาเจอแล้วนะ อ่า ถ้าไปที่ไหนนะ เพิ่นจะไปเป็นผู้ว่าอยู่ท่าน เป็นผู้ว่าอยู่ ยังมีเวลาอยู่เนาะ แหม5 ปี เพราะว่าทำไมถึงเป็นอันก็ ครับ เพราะว่าความแก่ความชรานี่แหละมันเป็น เวลามันไหลเฮาเหรอ ครับมัน อยู่ ป็น ที่เก่าบ่ได้อ่ะ อยู่ที่เก่าบ่ได้ละ ครับอืม เพราะฉะนั้นเปิ้นถึงบอกว่า คือเฮาฮัดใจปอใจ กับการอยู่ในมุมมืด อ๋อครับ หรือเงาโหมดอย่างเงียบ อืม ๆแต่นะเฮ้ย ครับเปิ่งวิทยุหลวงพ่อเนี่ยกะ ก็น่าจังหวะเนี่ยเปิ้นวิทยุคนเท่า เอา แก่ มา โอ้ยนี่นะ ขำมา อ่า เนี่ยตีเปิ่ง อีแม่ก็อยู่กับวิทยุเนี่ยกา ครับ แต่อยู่กลางให้กลางสวนกลางต้ง อืม กลางนาเอาวิทยุเป็นตีปึ่ง ครับ เนาะ อืม โอ้ถ้าได้ยินหลวงพ่ออัน สวด จะทำน้ำมนต์นะเด้อไอ้นะ พระราชพระเลนมาเปียฝ้ายแล้วเนาะใส่ศีลมา เสียบไแล้ว ปัน ปันวิทยุอะ เอามาเขียนหัวแล้ว ประการต่อไปสิ่ง ครั ที่ บ ว่าคนเท่าจะต้องเตรียม อ่า ชีวิตที่เหลืออยู่ ครับ หรือถนนที่เหลืออยู่นี่ มันจะครุขระ อืม เต็มไปด้วยอันตรายต่าง บอกให้ลาบลื่นอยัง ๆบ่ เก่า ใครห แล้ ลั ว บ เนาะ ลื่นละ ครับ ถ้าลัดดอยมานี่ผลตังชำรุดข้างตังหลายจุด อืม ถ้าเผลอก็ลงอะ ครับ นั่นหมายความว่าชีวิตที่เหลืออยู่นี่มันบ่ใจลาบลื่น อืม มันเป็นยังไงอ่ะ เดี๋ยวก็การแตกหักมันเกิดขึ้นง่าย ครับ ลองผเลิดผลังลงมาล่ะ อืม หลวง ค พ่อน เฒ่านี่จะไปฮื้อเต่าแต่เน้อ หลว เนาะ งพ่อแต่แล้วหันใส่เพือกใส่นี่อยู่เหรอ ไม่เต้าสวมได้ต่ำเดียวนั่น ครับ เนี่ยมันง่ายนะ อืม เส้นเลือดอุดตันพ่องเป็นมะเร็งพ่องเป็นเบาหวานพ่องความดันพ่อง โอ้ มันมาเป็นอย่างนะครับ บัดต้องได้เจิญมานะ มาเอง มันมาเอง อืม ลุกขึ้นมา โอ้เมาหัว ครับ ว่า อืม เจ็บหลังเจ็บเอวว่ามันมาเป็นอย่าง ครับ ไผ่เจิญมันเนี่ย อืม มันได้เจิญเหรอนี่มันจะมาเป็นอย่างเพราะจะอันปออุ้ยไม่อุ้ยสิ่งที่เขาจะต้องเฮียนหู้ ครับ อยู่กับความเจ็บปวด หรือยอมรับมันมาเป็นเปื้อน อืม นะอย่าหวังว่าร่างกายของเขาเนี่ยมันจะอยู่สุขสบาย สิ่งที่เขาจะต้องปฏิบัติคือมันฝึกจิตฝึกใจเอาไว้ ครับ อย่างสำนักปฏิบัติ ทุกวันเสาร์ ทุกวันเสาร์ ปากันมา ปากันมาเด้อ ครับ อันนี้ มา ตี ปฏิบัติ เปิ่งแต้ อันนี้เป็นที่เปิ่งแต้ๆนะครับ เนาะ อืม เป็นที่เปิ่งแต้ๆสำหรับหมู่เฮาปออุ้ยมีอุ้ยทั้งหลาย ครับ เนาะประการต่อไป เตรียมพร้อม อืม สำหรับการใจชีวิตติดเตียง โอ้ และกลับกายมาสู่สภาพของความเป็นทารกแรกเกิดอีกครั้งหนึ่ง ปิกมันเป็นละออนแถม เป็นละอ่อนเห็นมั้ยนะ ตั้งแต่หรอ อ่ากิ กินข้าวแล้วไม่ได้กินแต่อ่ะ อ่ะ กินยาแล้วก็ไม่ได้กินแต่อ่ะ ลงมือลืมละ อืม ปลายมปอเป็นคนไข้ติดเตียงแหม นั่น กินก็บ่ได้ โอ้ จะอาบจะคับจะทายคนเดียวก็บ่ได้ ครับ เมื่อเฮาเกิดมาใหม่ๆเฮาเนี่ยอย่างบ่ได้เนาะ อืม จะเกี่ยวเข้าก็เกี่ยวไม่ได้เกี่ยวมีสักซี เมื่ นี่ อแม่ป้อนใส่ปากอ่ะ แต่ก่อนมันป้อนจะได้ไหน หมาเมากัน ใช่อย่างมาหมอ ปากเขากับปาก ป้ากี่ป้อ ก็ตำ ไก่แม่นะเนาะ ครับเจ้าก็ตำเอา อืม เจียกับเกี่ยวเข้า เกี้ยว เข้ากำกล้วยก ครับ ำเกี่ยวในปากเนี่ยเนาะ คายใส่ปากเลย คล้ายใส่ปากให้ลูกกันเนาะ แล้วต่อไปก็อย่างนั้นน่ะ ก็จะต้องอย่างอันเนี่ยกับถ้าเขาอย่างนี้ ครับ เพราะจะได้
เขี้ยวมันก็จะมาเริ่มมีแล้ว เกี่ยวยำได้ จับกรรมกับกรรมมาได้แล้ว ครับ เป็นคนไข้นอนติดเตียง มีแห้งแล้ว บ่มีแหงแล้ว อืม สุดท้ายมาไผ่ดูแล ถ้า ครับ มีลูกมีเต้าก็ยังแค้นอยู่ อืม ถ้ามีลูกมีเต้าบ่มีญาติพี่น้องเอาไปไว้ที่ไหนอ่ะ พวกอะบ้านพักคนชรา น่ากะ หรือมันก็เป็นคนไข้ของ ของหมอไป ของหมอไป อืม เพราะฉะนั้นเปิ้นถึงบอกว่าคือเฮาเตรียมตัวเตรียมใจไว้เด้อ ครับ แน่นอน อืม เขาจะต้องกลับมาเป็นละออนแถมข้างหนึ่ง อืม ก่อนที่เขาจะตายเนาะอันนี้ทุกคนจะต้อง เพราะฉะนั้นเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยอย่างมานี่เปิ้นว่า ไปอยู่โฮมยกโฮงยาจะไปเดือดให้หมอ อืม จะไป นะ จมให้หมอ จะไปจมให้หมออ ม คืออดเอาไว้ ครับ นะคืออดเอาไว้ เพราะสิ่งเหล่านี้เขาจะต้องปะต้องพบกันเหมือนกันผู้คน อืม อันนี้ถนนเส้นที่เขาจะต้องเดินทางต่อไป คือเวลาที่มันเหลือ ครับ ประการสุดท้าย ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาอยู่เนี่ยเขาหันเนี่ยเขาใจเนี่ย อืม มาใจของเขาสักอย่าง อ๋อ ครับ เป็นของหลอกลวง อืม ถ้าเขาเกิดมามีอย่างของติด มี ตัว อย่างติดตัวสักอย่าง อืม เจ้าเกิดมามีอะไรมาด้วยเจ้า เจ้าจะเอาแต่สุขสนุกไฉนเมื่อเจ้ามามือเปล่า เจ้าจะเอาอะไร เจ้าก็ไปมือเปล่า เหมือนเจ้ามา ครับ แม่นก็ อืม อันนี้แน่นอนที่สุด สุดท้ายมา ครับ เฮาพบแต่สิ่งหลอกลวง อืม ทุกสิ่งทุกอย่างใจของเขาสักอย่างอ่ะ แม้แต่ร่างกายกว้างศอกยาวว้าหนาคืบอันใดเป็นธาตุดินก็ อืม เป็นดินไปธาตุหน้าก็เป็นน้ำไปไฟก็เป็นไฟลมก็ลมไป ครับ มีอย่างสักอย่างเป็นของเฮา อืม เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ปอโอ้ยเมโอ้ยจะต้องเตรียมอกเตรียมใจเอาไว้ ครับ บาจ้าก่อนเร็วเหมือนกันทุกคนนะเหมือนกันทุกคนประเดี๋ยวนี้เขาเดินลงแล้วนะ อืม แกลงแล้วนะแต่เขาจะลงไปถึงไหนต่างเส้นสุดก็คือหมายเลข75 อายุก็ครับ โอ้โหนะ 75มันผ่านไปแล้วเนาะ ผ่านไปแล้ว ควา เนาะ มที่16หน้านี่ก็ ผ่านไปแล้วเนาะ เออ แล้วก็สุดท้าย ครับ ชีวิตหลังความตายเหมาะ อืม คือตายไปแล้วมันยังต้องเดินทางต่ออยู่นะครับ ก็ชีวิตหลังความตายทางเดินจะมีอยู่7 ทางด้วยกันนะ7 ทางด้วยกันที่ว่าไผจะเดินไปทางใด แล้วแต่บุญและบาปที่เขากระทำเอาไว้ ครับ เพราะตัวบุญตัวบาปนี่แหละจะเป็นตัวที่ติดตามเขาไป อืม ข้ามภพข้ามชาติต่าง7 ต่างนี่ก็คือ1นรก โอ้มาใครไปเนาะ อย่าไปก็ตามใจ2เปรต โด 3อสุรกาย ไปใหญ่เลย 4เดรัจฉาน ครับ 5มนุษย์ อืม 6เทวดา 7พรหม อืม มันมี แล้ว ตัง จากผมไปมีอยู่ครับ มีแหมโยคือทางนิพพาน อ๋อ สุดท้าย ครับ เพราะฉะนั้นชีวิตหลังความตายของเขาก็ต้องมีอยู่ อืม อยู่ที่บุญบาปที่เฮาสะสมไว้ในปัจจุบันนี่แหละ อืม ถ้าไผสะสมบุญไม่นักบุญนั่นก็จะพาเฮาไป ครับ อย่างที่เพิ่นว่า ร่างกายนี้ที่แท้แค่บ้านเช่า เพียงชั่วคราวเข้าพำนักพักอาศัย 30,000 วันพลันต้องยื่นคืนเขาไป วิงวอนใครมิอาจขอต่อสัญญา ถึงหมอดีผีดังอย่าหวังพึ่ง เวลาถึงจำต้องพรากจากเคหา ทิ้งร่างกายไว้ให้กับโลกา สิ่งนำพาติดตัวชั่วกับดี เอาละท่าน ครับ สรุปได้เลย จบพอดี จบครับ ครับ2 โมงกับสาวล่ำไปนาทีเนี่ยโยม ขออภัยเนาะบอกว่า2 โมงสาวไปได้2 โมง21จับเวลา ก็พระพิธีกรรมเพื่อคงบอกย้ายละเนาะถ้าย้ายแหมผมก็จะเตะต่ออยู่นะบัดถ้าผมอยู่โฮมเนอะอันท่านเลขาถ้าผมอยู่โฮมผมก็จะเตะติ๊กๆอะเอาแดดจ้องผมเนี่ย ผมโชคดีหน่อย นั่งผิดชีวิตเปลี่ยนนะ อ่ะ ผมลืมเลือกนั่งปุ้นถึงดี ถามข้างแรกแล้วผมนั่งอ่ะ ฉะนั้นกันเต้นี่ท่านมาหาต้องแบ่งกับผมนะ อ่ะ เพราะผมฮ้อนเดี๋ยวท่าน เอาขอบคุณเนยโยมเนอะ
ที่อดทนมีตบะมีขันติทนฟังกัน แล้วก็ท่านนายอำเภอพร้อมท่านหัวหน้าส่วนและท่านนายกที่มีความเสียสละวันหยุดความจริงท่านก็ต้องหยุดแต่ท่านบ่ได้หยุดที่จะอยู่กับประชาชนเอามาอยู่ให้เป็นกำลังใจศรัทธาญาติโยมท่านทั้งหลายเนาะธรรมภาพทั้งสองรูปได้แสดงธรรมมาก็หันว่าพอสมควรแก่เวลากรรมใดบทใดที่บ่ถูกหูบ่ถูกใจครูบาอาจารย์เจ้ารูปใดท่านใดศรัทธาญาติโยมนักปราชญ์ผู้หูครูบาอาจารย์ก็ขอสุมาภัยตัวกรรมใดบทใดที่เป็นสาระก็ขอให้ท่านทั้งหลายก้อนใกล้นำไปสอนจิตสอนใจนำไปประพฤติปฏิบัติเหมือนกันกู้คนกู้ตั้นสิ่งสำคัญที่สุดในวันนี้ก็อย่าลืมการดูแลสุขภาพของครูบาอาจารย์ในคณะสงฆ์อำเภอฝางญาติโยมได้เสียสละปัจจัยเล็กน้อยบาท2 บาท5 บาท100 ปันก็ดีทุกอย่างนั้นเอาไว้เป็นกองทุนดูแลสุขภาพการดูแลของพระสงฆ์ในอำเภอฝางบุญกุศลที่ญาติโยมได้ทำก็ขอให้เป็นบารมีกำจูอุดหนุนให้ญาติโยมและลูกหลานจงอย่ามีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนในวันนี้บุญญาบารมีของหลวงพ่อครูบาอาจารย์ทุกรูปจงปกห่มให้ศรัทธาทุกคนมีอายุวันนะสุขะภละเหมือนกันทุกคนทุกท่านแสดงธรรมมาพอสมควรแก่เวลาเอวังก็มีด้วยประการฉนี้สาธุพระธรรมเทศนาสองธรรมาสแสดงโดยท่านพระครูอภิวัตรวิกรมรองเจ้าคณะอำเภอดอยหล่อวัดปากทางเจริญอำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่และท่านอาจารย์พระครูปริยัติรัตนโชติหรือท่านอาจารย์มหาสาวแก้ววัดล้องกู่อำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายได้ยุติสุดสิ้นไปแล้วลำดับต่อไปขอทุกท่านประนมมือขึ้นกระผมจะได้นำกล่าวคำถวายจตุปัจจัยทายธรรมพร้อมทั้งพระป่าสามัคคีเพื่อสมทบทุนในการตั้งกองทุนดูแลพระสงฆ์สามเณรอาพาธอำเภอฝางเป็นลำดับสืบไปขอทุกท่านประนมมือขึ้นตั้งนะโมพร้อมกัน3 จบครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมังมะยังพันเตจตุปัจจยาที่กันจาเทยะธรรมันจาปังสุกุระจีวรัญจาสะปริวาลันเจวะภิกขุสังคัสสะโอโนชยามะสาธุโนพันเตภิกขุสังโฆอิมังจตุปัจจยาที่กันจาไทยธรรมมันจาปังสุกุระจีวรัญจาสะปริวรัญเจวะปฏิคันหาตุอัมหากังทีฆรัตตังหิตายะสุขายะนิพพานายะจาข้าแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายจตุปัจจัยทายธรรมผ้าปังสุกุลจีวรและบริวารนี้แด่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับจตุปัจจัยทายธรรมพร้อมทั้งผ้าปังสุกุลจีวรและบริวารนี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขเพื่อมรรคผลนิพพานของข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดกาลละนานเทอญ
สาธุ ครับแล้วต่อไปนะครับ ขอนมัสการนิมนต์ท่านพระครูวิบูลย์สุพัฒนาพรรองเจ้าคณะอำเภอฝางได้เป็นองค์พิจารณาชักผ้าปังสกุลจีวรขอนิมนต์ด้วยความเคารพอย่างสูงครับครับต่อไปก่อนที่จะได้ประเคนจตุปัจจัยทายธรรมทุกอย่างนะครับเป็นจารีตประเพณีของเมืองเหนือของเฮานะครับ เพื่อเป็นการบูชาอติตาสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงปรินิพพานไปนานแล้วจำนวน3,584,192 พระองค์ แต่ยังทรงพระคุณอยู่ด้วยพระคุณทั้ง3ประการพระบริสุทธิ์ที่คุณพระปัญญาที่คุณและพระมหากรุณาธิคุณทางคณะเจ้าภาพผู้มีเกียรติทุกท่านขอได้รับเกียรติจากท่านกำนันอุดรปั่นชุมกำนันตำบลเวียงได้ประเคนกันพระพุทธขอเรียนเชิญครับด้านบนเลยครับท่านครับสาธุก่อนที่จะประเคนจตุปัจจยธรรมนะครับเพื่อเป็นการถวายจตุปัจจยธรรมแด่องค์เทศนาธรรมทั้งสองรูปก็คือท่านอาจารย์พระครูอภิวัตรวิกรมรองเจ้าคณะอำเภอดอยหล่อวัดปากทางเจริญนะครับขอได้รับเกียรติจากคุณแม่ศรีนวลสิทธิวังนะครับศรัทธาบ้านศรีดอนชัยนะครับอีกท่านหนึ่งนะครับน้อมประเคนแด่ท่านพระครูปริยัติรัตนโชติหรืออาจารย์มหาเสาแก้วนะครับขอเรียนเชิญคุณแม่กนกพิษชัยนาเรียนเชิญทั้งสองท่านครับแม่ศรีนวลเอาไปแล้วครับเดินข้างบนแล้วครับแม่ครับแม่ศรีนวลถวายท่านมหาเสาแก้วนะท่านมหานะครับวันนี้เราได้ฟังธรรมทศพิธราชธรรมนะครับท่านเทศพอสมควรเก็บเวลานะครับเป็นนักเทศนักธรรมนักกถึกนะครับได้มาเทศเรื่องทศพิธราชธรรมก็บอกว่าเป็นนักพูดไม่พูดให้เกินเหตุเป็นนักเทศไม่เทศให้เกินเวลานะครับแต่วันนี้เป็นวันดีนะครับบอกเกินมา20 นาทีเพราะเราอยู่บ่อน้ำซาวานะครับเป็นมงคลยิ่งแล้วนะครับครับจอมประเคนเลยครับครับเสร็จแล้วเรียนเชิญด้านล่างนะครับต่อไปก็จะเรียนเชิญท่านประธานและก็หัวหน้าส่วนราชการท่านผู้มีเกียรตินะครับได้น้อมประเคนต้นผ้าป่าสามัคคีเพื่อระดมทุนการจัดตั้งกองทุนพระสงฆ์อาพาธอำเภอฝางนะครับผมขออนุญาตเรียนเชิญทั้ง5ท่านลำดับดังต่อไปนี้นะครับท่านแรกว่าที่ร้อยตรีนพรัตน์สุภกิจโกศลในอำเภอฝางท่านที่2นางสาววราพรพรหมสุวรรณนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเวียงท่านที่3ท่านรองรณกรจันทรารองผู้อำนวยการโรงพยาบาลฝางท่านที่4ท่านปลัดเทศบาลตำบลเวียงท่านวัชระเติดสมใจและท่านที่5ท่านวุฒิพงศ์อุ่นอินตะผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลตำบลเวียงฝางขอเรียนเชิญทั้ง5ท่านตามลำดับครับตรงนี้นะครับตรงหน้าหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอครับตรงนี้เลยครับครับเสร็จแล้วพร้อมๆกันยกประเคนพร้อมกันเลยครับพวกเราก็สาธุสาธุสาธุอนุโมทามินิพพานปัจจโยโหตุเม
ครับเรียนเชิญนั่งประจำที่ก่อนครับต่อไปท่านพระครูประหลัดขจรศักดิ์จะได้อ่านรายนามท่านที่จะประเคนจตุปัจจตัยทายธรรมสืบไปครับขอนิมนต์ครับ ขออนุญาตพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสุจิตานุรักษ์ดร.เจ้าคณะอำเภอฝางหลวงพ่อรองเจ้าคณะอำเภอทั้งสองรูปพระมหาเถรานุเถระที่เคารพและขอโอกาสเจริญพรท่านว่าที่ร้อยตรีนพรัตน์สุภกิจโกศลท่านนายอำเภอฝางพร้อมกับด้วยท่านนายกอบต.เวียงท่านกำนันส่วนราชการที่อยู่หน้าสถานที่แห่งนี้จะได้ขออนุญาตได้อ่านรายชื่อรายนามสำหรับพระมหาเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการนั้นเป็นตัวแทนของแต่ละตำบลนะครับได้เข้ามอบถวายจตุปัจจัยทายธรรมสมทบทุนผ้าป่าสามัคคีดูแลพระสงฆ์สามเณรอาพาธอำเภอฝางตามโครงการพระธรรมทูตสัญจรอำเภอฝางในวันนี้นะครับตามลำดับซึ่งก็จะได้น้อมถวายจตุปัจจัยในนามคณะสงฆ์แต่ละตำบลนั้นถวายพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสุจิตานุรักษ์ดร.เจ้าคณะอำเภอฝางแล้วก็จะได้บันทึกภาพไว้เป็นที่ระลึกนะครับในส่วนของการตั้งกองทุนในโอกาสเขาครั้งนี้นะครับอันดับแรกนะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชกิติสุนทรที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค7วัดพระธาตุเฉลิมพระเกียรติได้ขอเจริญพรท่านว่าที่ร้อยตรีนพรัตน์สุภกิจโกศลนะครับท่านนายอำเภอฝางได้ประเคนจตุปัจจัยแทนพระเดชพระคุณหลวงพ่อครับเจริญพรซึ่งปัจจัยนั้นได้รวบรวมแล้วเรียบร้อยนะครับก็ทางเลขานุการของงานได้จัดเตรียมนะครับเป็นป้ายนะครับเป็นป้ายถวายจำนวน 10,000 บาทนะครับเดชพระคุณหลวงพ่อได้ถวายสมทบกองทุนกับรัตนาหลวงพ่อพระครูวิจิตรกรรมโกศลรองเจ้าอำเภอฝางวัดหนองยาวได้ถวายจำนวน 10,000 บาทครับกับรัตนาหลวงพ่อพระครูวิบูลย์สุวัฒนาพรพ่อรองเจ้าคณะอำเภอฝางวัดศรีดลชัยได้ถวายจตุปัจจัยจำนวน 10,000 บาทครับกับรัตนาหลวงพ่อพระครูวิจารณ์สุภวัฒน์เจ้าวาดวัดแม่ใจใต้ได้ถวายจำนวน 10,000 บาทครับกับรัตนาท่านอาจารย์พระสมุทรนรงค์ศักดิ์ทิตาโสพโนเลขานุการรองเจ้าคณะอำเภอฝางวัดศรีดลชัยได้ถวายจตุปัจจัยจำนวน 10,000 บาทครับถวายแทนหลวงพ่อพระครูขันติสราภิรักษ์เจ้าคณะตำบลเวียงเขน1วัดสารนิคมขอกราบปรารถนาท่านอาจารย์พระครูประจักษ์
กิจจานุยุตครับได้ถวายในนามของคณะสงฆ์ตำบลเวียงเขต1จำนวน 15,370 บาทในนามคณะสงฆ์ตำบลเวียงเขต3กับรัตนาท่านอาจารย์พระครูเกษมศรีละสัมบันวัดครูหาวลีเกษมได้ถวายปัจจัยในนามคณะสงฆ์ตำบลเวียงเขต3จำนวน 22,356 บาทกับรัตนาท่านอาจารย์พระครูสถาพรธรรมพิสิทธิ์เจ้าคณะตำบลโป่งน้ำร้อนวัดเทพอำนวยในนามคณะสงฆ์ตำบลโป่งน้ำร้อนจำนวน 15,050 บาทในนามคณะสงฆ์ตำบลม่อนปิ่นขอนิมนต์ท่านอาจารย์พระณัฐวัฒน์กุศโลตัวแทนคณะสงฆ์ตำบลม่อนปิ่นได้ถวายจตุปัจจัยจำนวน 13,000 บาทอาจารย์นิมนต์คณะสงฆ์ตำบลแม่คะกับปรารถนาหลวงพ่อพระครูไพศาลธรรมกิจเจ้าคณะตำบลแม่คะวัดโป่งไซคำถวายจตุปัจจัยในนามคณะสงฆ์ตำบลแม่คะ 14,667 บาทในนามคณะสงฆ์ตำบลแม่สูนขอกราบปรารถนาหลวงพ่อพระครูวิวิตธรรมวัฒน์เจ้าคณะตำบลแม่สูนวัดวิเวการามถวายจตุปัจจัยคณะสงฆ์ตำบลแม่สูนจำนวน 19,969 บาทในนามคณะสงฆ์ตำบลแม่คาเขต1ขอกราบปรารถนาท่านอาจารย์พระครูสมุนิรันดร์ศิรินทโรได้ประเคนแทนจตุปัจจัยไทยธรรมจำนวน 6,000 บาทนะครับคณะสงฆ์ตำบลแม่คาเขต1ในนามคณะสงฆ์ตำบลแม่คาเขต2ขอกราบปรารถนาท่านอาจารย์ประพัฒน์ประภัสโรเลขานุการเจ้าคณะตำบลเวียงเขต1ประเคนแตนคณะสงฆ์ตำบลแม่คาเขต2จตุปัจจัยจำนวน 7,400 บาทในนามคณะสงฆ์ตำบลเวียงเขต2ขอกราบปรารถนาท่านอาจารย์พระครูสถาพรธรรมพิสิทธิ์ได้ประเคนจตุปัจจัยในนามคณะสงฆ์ตำบลเวียงเขต2จำนวน 27,54 บาทและพร้อมกันนั้นก็กับปรารถนาท่านอาจารย์พระครูสถาพรนะครับได้ประเคนจตุปัจจัยแทนหลวงพ่อพระครูวิสุทธิธรรมรักษ์เจ้าคณะตำบลเวียงเขต2วัดปานารามแห่ง 10,000 บาทนะครับและเจริญพรตัวแทนของวัดพระธาตุม่อนจอมพ่อตำบลเบียงอำเภอเบียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายได้เข้ามาประเคนจตุปัจจัยเนอะประเคนแล้วกันแม่ไปเลยยังตะกี้อ๋อไปแล้วเนาะสาธุเนอะและสุดท้ายนะครับขอกราบปรารถนาหลวงพ่อพระครูวิบูลย์สุวัฒนาพร
ก็รับมอบจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสุจิตานุรักษ์ดร.เจ้าคณะอำเภอฝางอีกจำนวน 10,000 บาทครับก็กราบพระรัตนาครับซึ่งขออนุญาตได้สรุปปัจจัยเบื้องต้นที่ได้รวบรวมณตอนนี้ปัจจัยที่ได้ทั้งหมดอยู่จำนวน 261,982 บาท 261,982 บาทสาธุครับต่อไปก็จะกราบนิมนต์พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสิตารักษ์ดร.เจ้าคณะอำเภอฝางประธานสงฆ์ได้กล่าวสัมโมทนีกถาเพื่อให้เป็นทิฏฐานุคตินำไปปฏิบัติเพื่อให้เกิดมรรคผลต่อไปขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพอย่างสูงครับไว้ความเคารพท่านรองเจ้าคณะอำเภอพระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการทุกรูปเจริญพรไปยังท่านว่าร้อยตรีนพรัตน์สุภกิจโกศลท่านนายอำเภอฝางท่านวราพรพรหมสุวรรณนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเวียงท่านรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลฝางตลอดถึงข้าราชการพ่อค้าประชาชนญาติโยมทุกชนทุกหมู่เหล่าวันนี้เป็นวันสำคัญของชาติและก็เป็นวันสำคัญของสถาบันพระมหากษัตริย์ดังที่เราได้รับฟังเทศจากท่านพระครูอภิวัตรวัฒนวิกรมท่านอาจารย์เสาแก้วไปเป็นที่เรียบร้อยว่าคุณธรรมธรรมะหรือว่าทศพิธราชธรรมที่อยู่ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไม่ว่าจะรัชกาลไหนต้องมีทศพิธราชธรรม10 ข้อท่านก็ได้อธิบายเป็นบางข้อญาติโยมอาจจะจำไม่หมดแต่ว่าเราจำเป็นบางข้อบางประการอย่างเช่นว่าการรักษาศีลการมีความอดทนมีความอ่อนน้อมถ่อมตนก็ถือว่าเป็นมงคลอย่างยิ่งในวันนี้ชื่นอกชื่นใจการดำเนินงานฟังธรรมสัญจรครั้งที่1ของคณะสงฆ์อำเภอฝางสถานที่เกิดขึ้นได้นั้นก็อาศัยกองงานเลขาเจ้าคณะอำเภอเจ้าวาดเจ้าหน้าตำบลได้ช่วยกันจัดสถานที่ยังไม่แค่นั้นก็ได้รับจากเจ้าหน้าที่ของเทศบาลตำบลเวียงฝางได้ช่วยจัดงานกางเต็นท์ดูแลสถานที่และก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระเนนอยู่ประจำก็คือวัดพระพุทธบาทอุดมก็ได้จัดสถานที่รองรับในการฟังธรรมะนี้เป็นที่เรียบร้อยและสำคัญยิ่งนั้นก็คือเรื่องของภัตตาหารเราได้ถวายภัตตาหารดงทานน้ำดื่มโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลวงพ่อหลวงปู่ดอยท่านพระครูปฏิทินนามทานพิธานประนามทินปิ้นไปปิ้นมานี่มาจากวัดพระธาตุจอมพอเวียงป่าเป้าหลวงพ่ออุตส่าห์เดินมาร่วมกับศรัทธารักนำภัตตาหารเพลมาด้วยจึงเป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนากับทุกภาคส่วนทั้งวัดวาอารามทั้งศรัทธาญาติโยมผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านหวังใจอย่างยิ่งว่าการงานของอำเภอฝางมีครั้งใดเราก็คงจะได้รับความไว้วางใจกับญาติโยมที่จะได้ร่วมกันต่อไปสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่จุดศูนย์กลางหรือว่าสะดือของเมืองฝางเป็นน้ำบ่อสวานี่เป็นสะดือของเมืองฝางสะดือนั่นถือว่าเป็นสิ่งสำคัญยิ่งในตัวตนของเราที่เกิดมาเป็นมนุษย์แม้แต่เราอยู่ในท้องแม่ก็ต้องอาศัยสายรกสายสะดือเนี่ยนะเลี้ยงชีวิตอยู่ก่อนที่จะคลอดมาสู่โลกนี้ภพนี้ท่านอาจารย์พระมหาเสาแก้ว
ท่านได้ปรารภเป็นวาระธรรมตอนสุดท้ายว่าให้เราเตรียมตัวเตรียมการเตรียมใจ ที่จะได้ไปสู่ภพใหม่ภพใหม่นั้นยังมีทางอีก7 เส้นที่เราจะได้ไปเส้นสูงสุดนั้นก็คือนิพพานนิพพานแปลว่าความสุขสงบเย็นไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดมาสู่โลกนี้ภพนี้อีกต่อไปเหมือนกับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปรอเราแล้วที่เมืองนิพพานอย่างนี้วันนี้ต้องขออนุโมทนาทางคณะสงฆ์ศรัทธาญาติโยมทุกชนทุกหมู่เหล่าและโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านนายอำเภอท่านผู้อำนวยท่านองค์การบริหารส่วนตำบลเวียงท่านเสียสละเวลาอยู่กับพวกเราเป็นค่อนครึ่งวันนี้ตอนบ่าย 2-3 ชั่วโมงก็ต้องขออนุโมทนาขอบคุณกับศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนทุกท่านโอกาสนี้ก็ขออ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัยมีคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์บุญบารมีของครูบาอาจารย์มีครูบาเจ้าศรีวิชัยเป็นต้นเป็นประธานบุญบารมีของพระเจ้าฝางพระนางสามผิวเทพเทพารักษ์ที่เราเคารพนับถือจงดลบันดาลอภิบาลคุ้มครองพวกเราทั้งหลายให้อยู่ยีนมีสุขมีโชคมีใจปราศจากสรรพทุกข์โศกโรคภัยทั้งหลายทั้งปวงขอให้ท่านทั้งหลายจงเจริญไปด้วยจาตุรพิธพรชัยทั้ง4 ประการคือมีอายุวันนะสุขะภาระมีปฏิภาณธนาสารสมบัติธรรมสารสมบัติทุกทิวาราติการเหมือนกันทุกรูปทุกท่านทุกคนด้วยเถิดสาธุลำดับต่อไปขอกราบนิมนต์องค์ธรรมกถึกอนุโมทนาพิธีให้พรเป็นดับสืบไปครับท่านประธานเก็บทุกท่านเตรียมตรวจน้ำวังโหโตดีละอาจจะในวันนี้ก็เป็นวันดีสเลสุภาจัญญมังกลาอันประเสริฐล้ำเลิศยิ่งกว่าวันและยามตั้งหลายบัดนี้หมายมีสมณศรัทธาและมูลศรัทธาจุคู่จุคนจุตนจุองค์ก็ได้น้อมนำมายังมาทูบูภาราชาดวงดอกเข้าตอกดอกไม้ลำเตียนพร้อมโดยไตรยทานวัตถุผงนี้เพื่อจักมาทำบุญว่าสันนั้นแต่ดิลีแม่นว่ากรรมผ่าธนามีน้อยมากได้กึดและออกปากสันใดก็ขอฮือสมดังมโนไมไปอ้างและจงปราศจากโลกาพยาธิมีตังสัพพะทุกสัพพะโศกสัพพะโลกสัพพะภัยสัพพะเคราะห์เสนียดจันไรมีตังข้อปีข้อเดือนข้อวันข้อยามข้อแม่ลาบแม่ตื่นแม่ย่างแม่เตียวข้อแม่เลี้ยวแม่พอข้อเมื่อพอไปมาข้อนาต่างสัพพะทะสัพพะทาข้อไปในก็ขอฮือถอนออกข้อไปนอกก็ขอฮือถอนนี้ข้อราวีแก่นกาข้อไปหลังก็ขออย่าฮือได้มาท่าข้อไปหน้าก็ขออย่าฮือได้มาติดข้อปาพิษเป็นโทษข้อไล่โสสการข้อปานานหลายสิ่งจงดับไม่มิ่งใส่ยังกาไก่ยังสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาในทีฆากาละบัดนี้ยามนี้ว่าสนั้นแต่ดิลีตามในยะกาถาบาลีสปัญญูพระพุทธเจ้าว่ายะถาวาเดวะหาปุลาปาลิปุเรนติสากาลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิจิตังบาติตังตุมังคิปะเมวะสัมมิชันตุสัพเพปุเรนตุสังกปปะจันโตปันนาราโสยถามณิโชติราโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสันตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสิสนิจังมุตตาปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลังสาธุสาธุสาธุเพื่อเป็นการเพิ่มกุศลจริยาสัมมาปฏิบัติให้บุญกิริยาวัตถุทั้ง3 ประการทานามัยบุญสำเร็จด้วยการให้ทานศีลไมยบุญสำเร็จด้วยการรักษาศีลภาวนาไมยบุญสำเร็จด้วยการเจริญภาวนาแต่ผมขอกราบนาคณะสงฆ์เรียนเชิญท่านประธานในพิธีพี่น้องประชาชนอุบาสกอุบาสิกาทุกท่านได้เจริญจิตภาวนาเพื่ออุทิศถวายเป็นพระราชสนแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร
มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันชาติและวันพ่อแห่งชาติในวันนี้ และน้อมถวายเป็นพระราชสนแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพอสมควรแก่เวลาขอกราบนิมนต์และเรียนเชิญครับพอสมควรแก่เวลานมัสการและขอบพระคุณครับอิตังทานากรรมังนิพพานาปัจจายโยโหนตุโนนิจังอิตังปะกรรมังนิพพานาปัจจายโยโหนตุโนนิจังอิตังวานากรรมังนิพพานาปัจจายโยโหนตุโนนิจังยังกินจิกุสารังกัตตพังกัมมังสัพเพหิอัมเหหิกาตังยังโนอนุโมทันตุสุนันตุพลโตเยเทวาสามิงธานิอาทิคาตาทิคายุกาสัทธาหนตุสัพพะสัตตานังกิอัตตานังปริหารันตุมาตาปิตาสุขิตาตุทุกขปะมุนจันตุสัพเพยาตากาสุขิตาหุนตุทุกขปะมุนจันตุสัพเพอายาตากาสุขิตาหุนตุทุกขปะมุนจันตุสัพเพปิสาสัพเพยัคขาสัพเพเปตาสุขิตาหุนตุสุขปะมุนจันตุสัพเพนัคขตาสุขิตาหุนตุทุกขปะมุนจันตุสัพเพเทวาสุขิตาหุนตุทุกขปะมุนจันตุสัพเพอาจาริโยปัญชายาสุขิตาหุนตุทุกขปะมุนจันตุสัพพะสัมปติโยสัมมินจันตุโวครับเอาละเดี๋ยวเราลาพระรัตนตรัยแล้วก็ถ่ายรูปลงครับลาพระไตรทุกท่านตั้งใจลาพระไตรพร้อมกันนะครับอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนามัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิญาติโยมอย่าเพิ่งกลับเน้อเดี๋ยวมีห่างบัตรนะเจอนิมนต์ทุกเจ้าถ่ายรูปก่อนกราบนิมนต์พระคุณเจ้าก่อนนะครับตามด้วยท่านอำเภอแล้วก็ราชการนะครับเนาะคณะสงฆ์อำเภอฝางเรียนเชิญครับงานนี้เกิดด้วยทางศาสนาจักรก็คือทางศาสนาและก็ทางอาณาจักรนะครับก็คือทางราชการนะครับเนาะกราบขอบพระคุณองค์ธรรมกถึกทั้งสองท่านนะครับสององค์ที่ได้เทศนาธรรมในวันนี้นะครับนมัสการพระคุณเจ้าครับบนถ่ายรูปเนอะบนถ่ายรูปรวมทั้งท่านอาจารย์พระครูทั้งสองรูปนะครับนายกนันอำเภอมาท่านรองมาถ่ายรูปพร้อมกันเลยครับเอาดีครับจะเป็นเรียกว่ารวมนะครับทางอาณาจักรและศาสนาจักรนะครับเรียนเชิญครับพี่น้องเฮาอย่าเพิ่งปิ๊กนะครับเนอะมีรางวัลใหญ่ตู้เย็นเคลื่อนที่เก้าอี้มาให้หลวงปู่ท่านอำเภอนั่งดีกว่าดีครับนิมนต์นะครับครูบาอาจารย์พระเจ้าหน้าที่นะครับได้บนก็ได้นะที่เจ้าพระเจ้าหน้าที่มาเอาครับปัจจัยครับหลวงปู่นั่งปัจจัยเพ่ครับปัจจัยมีต้นดังหน้าอยู่ครับนิมนต์หลวงปู่นั่งนิมนต์หลวงปู่ดอยเนอะนี่หลวงปู่ดอยพระครูปฏิภาณธรรมทินเจ้ามาทินนะว่าปิ้นเอานิมนต์เอาผ้าอนามัยออกก่อนผ้าอนามัย หลังจากที่ได้บันทึกภาพเรียบร้อยขอนิมนต์ท่านอาจารย์พระครูวิสิทธิ์
บุญญาคมครับพร้อมด้วยทีมงานเลขาโดยจะได้มอบรางวัลหางบัตรครับนิมนต์ครับทีมงานเลขาท่าน ขอบคุณนะขอบคุณหลายนะ อาจารย์ครูบาอาจารย์ครับนิมนต์ดังหน้าเลยครับอาจารย์เบิ้มนิมนต์ครับ ออกวิทยุก่อน5 เครื่องหลวงพ่อ2 เครื่องก่อนนะครับขอบคุณนะท่านพระครูอภิวัตรขอบคุณเดินทางโดยสวัสดิภาพขอบคุณท่านรองพอดีโอ้เทศบาลเพียงฝางโมทนาสาธุเนอะหางบัตรเกียมวิวพัดวิวมาท่านเบิ่มระเบิดที่ไหนพระครูวิสิทธิ์ที่ไหนหันเลขาประกาศพิจักมาเบิ่มมานี่ครูเบิ่มวิทยุเนอะเอาวิทยุก่อนเนอะญาติโยมหางบัตรมารับเนอะมารับครับสวัสดีครับหลวงพ่อพระครูวิจารณ์ธรรมวัฒน์ตอนนี้ก็ดูเบอร์ในที่ท่านไปลงทะเบียนนะครับเนอะตีไว้เลยนะครับ 2 เครื่องวิทยุเครื่องแรกนะครับหลวงพ่อเจ้านายอำเภอจับมาเบอร์37ครับ37ถ้าเบอร์ใดตีมันม้วนอยู่ในถุงเสื้อเนี่ยเปิดเนอะนะครับเนี่ยนั่นแม่นก็37เอาผู้ประธานผู้ปฏิบัติธรรมวันเสาร์นี่แม่จงดีเชื้อการทาถ่ายหูปเนอะถ่ายหูปก็ได้นะครับเอาไปฟังธรรมะกันผีวะหลวงพ่อว่าเวลาเปิดธรรมะแล้วผีมันได้ยินไม่หนีวะ489พุทโธมันมี500489ท้ายๆเลยนะครับอันนี้ท้ายๆเลยเพราะว่าวันนี้คนมาประมาณ500 489เต้วะอีน้อยทอดลูกจีดเดียวลูกสาวแม่แก้วเพื่อที่อาจจะที่เปิ้นเอาก็ดูเนี่ยตุยกันเนี่ยแม่นะโอเคเรื่องที่2ไปตกบ้านเด่นต่อไปเป็นหม้อหุงข้าวไฟฟ้าชาบครับหลวงพ่อจับนะครับเด้อหม้อหุงข้าวไฟฟ้าชาบ137ครับกี้37ไหน137ครั้งที่1เข้าใจเนอะเว้ยเนอะเวลาบลอผ่านนะชลบอกผู้ช่วยดูเหรอ137ผู้ช่วยทวัชชัยรับรู้ไปเลยได้หม่องเข้าติดมอบที่หลวงพ่อนะครับเด้อนี่ชนอันผู้ช่วยหมู่3วันนี้ผู้ช่วยหมู่3วันนี้ป้อหลวงหมู่3เป็นป้อหลวงสมานร้องหานแก้วนะครับเด้อสมานอาหารสิ่งมาเด้อเปลี่ยนละป้อหลวงบุญเป็นนายกกูละอะไรยังหลวงพ่อพระครูวิบูลย์สุวัฒนาพรนะครับรองเจ้าคณะอำเภอฝางวัดสลีดอนใจเอาอย่างแบรนด์ครับมีนักเนอะเครื่องซักผ้าก็มีตู้เย็นก็มีดูเนี่ยตู้เย็นเนี่ยปุ่นก็ได้แข็งข้างว่าเสาหินปุ่น3 เบอร์รวดนะครับอย่างอันแรกเป็นวิทยุวิทยุนะครับหลวงพ่อวัดศรีดอนใจจะฮื้อโจกแก่ผู้ใดนะครับ1 ชี314ครับหมอกะหมอไปฟังวิทยุเนอะคณะเกียรติทิพย์ปดตกเท่าเขาหน่อยละ213เกียรติทิพย์นกฮูกนี่มันเนี่ยแม่เขาซักผ้าวันนึงเปิดฟังลุไปเครื่องต่อไปเป็นแบรนด์นะครับซุปไก่สกัดบำรุงนะครับเนอะ98ครับหมอก็ได้วิทยุ98ไปไหนแม่แม่เดี๋ยวพอกันเนอะ
แม่อยู่บ้านไหนครับป่าบงเวียงโอ้98โอเคตุยกันพอดีไปโอเคไปเลยฮับตี้ฮับตี้หลวงพ่อเนอะต่อไปเป็นแบรนด์สกอตเนอะอันนี้ตุ๊ดเจ้าเปิ่นวัดละ3 ชิ้นเนอะ305เอาล่ะใช่กะอันหุยกันต้องอยากหุยดินั้นอ๋อกะ305ครั้งที่1โอ้จังฟอนวัดหัวฝายเนอะแอนอันเนี้ยฟอนนักหัวเข่ามันไม่ค่อยดีเนาะกินไปบำรุงไขข้อกินก็นอไขข้อมีเอาสกอตไปพัดลมครับหลวงพ่ออันฮาตาลิโอกาว่าก็ได้เอามาเด้อจังฟอนหัวฝายเนาะมากี่คนเอาไปแบ่งกันเนอะคนกลับไปเต็มพัดลมนี่ละจกได้รับเมตตาจากพระครูวิจิตรกรรมกุศลรองเจ้านำเบอร์ฝังวัดหนองแยวพัดลมนะครับเนอะกี่นิ้วหมู16 นิ้ว201จองจุด1จากฝังนั่นติดรถตำรวจฮะ201ปะบ่อยไหนครับ201อันใดพอดีๆเนอะ201โอ้กะกี้เตียวน้ำใช่กันน่ะใส่หมวกฮะผมพอเลขหมวกเล่นน้องยาวพอแล้วพี่โอ้มีหลายจุกเลยเนี่ยหลายจุกเนาะน่ะนั่นน้องยาวเนอะเนี่ยเปิดตังบนลงเนอะถ้าเปิดตังลุ่มขึ้นมาเหม็นเพราะมันปีนเฮาเยอะหรอต้องตังบนลงจ้ะต่อไปหม้อหุงข้าวสมาร์ทโฮมนะครับวัดหนองยาวฮือจกหม้อหุงข้าวที่ไหนนะครับเลข3 หลักครับเลขเบิ้ลนะครับเนอะ1แล้วก็414ครับ414ครั้งที่1 414ครั้งที่2 414ครั้งที่3ปีกบ้านแล้วก็มีเนาะมีเอาถ้ามีหุยมากกว่าเนอะมีเด้อีเด้อโอ้ก็ได้อย่าพลาดละ414อันนี้บ้านไหนบ้านปงปางควายสถาเวียงป่าเป้าเนอะมารับสั่งนี่เนอะสถาเวียงป่าปางเป้าควายครับเวียงป่าเป้าสถาต่อไปจ้องพระราชจอมพอพระราชเอาอย่างละอันจ้องเดี๋ยวมันจะมาข่อยขยาวก่อนพระราชจอมพอมาดิสักคนเนอะมาเอาสั่งดิใส่ทุเจ้าประจกเบอร์สลักก็ลุ้นอย่างเงี้ยเนอะ247หุยวะเขาหุยละนี่ยกไป247ครั้งที่1ของพ่ยกมือเฮาหันเนอะได้ก่อน247ครั้งที่2ปุ้นอย่าไปโล่นได้หมวกอย่าปึ้งใจเย็นวิทยุนะครับต่อไปเปลี่ยนวิทยุอันนี้ได้จ้องเนอะจับพอดีบ้านไหนครับนี่บ้านหัวฝ่ายครับมาตัวจังฟอนเนอะต่อไปเป็นวิทยุทรานซิสเตอร์ทานิน307307ครับ205มูหมอยนะครับใช่305หรอ307แม่โอ้มาละโอ้วันนี้บุญก็ได้ไส้ก็เต็มเนอะวันนี้นะหลวงพ่อพระครูวิวิทย์ธรรมวัดเจ้าคณะตำบลแม่ศูนย์วัดวิเวกการามแม่ศูนย์น้อยจับครับมาเลยนั่งนี่เลยครับจำหน้าเพิ่นไว้เนอะไผ่ฮื้อโจกเฮานะจำไว้เนอะจับเลยครับอันนี้เป็นหม้ออย่างนี้ปินโตหม้ออย่างปินโตอย่างลายหูเนอะ3 อันเนาะโอเคอันแรกครับอันแรกอย่างนี่กะ
ต้มน้ำครับนี่เราวิวิตมีเพ่445 42 ตัว 5 ตวงมา42 ตัว 5 ตวง4451 4452อีแม่นั่นแม่นก่อนนะว่าได้ผมว่าห้องน้ำไหมกะว่าดูว่าแม่นแล้ววะฮะ445มีไหนครับอ๋อปูนกะอ๋อนี่เข้าห้องน้ำเอาดูว่าแม่นแล้ววะอ๋อเนี่ย445ต่อเลยครับต่อเลยต่อไปเป็นอันนี้นะครับเนอะซึ้งนี่นะครับผมมาเลยเข้าใจ371ครับหายซึ้ง371ครั้งที่1 371ครั้งที่2 371ครั้งที่3ไปมีเปล่าเอาเนี่ยเอาใหม่นะครับ371มามีไผ่ต่อไปเป็น378ครั้งที่1ฮะอ๋อ37อันนั้น7ยัง371โอ้มาได้กว่าว่าตู้มืดบอกให้เขาได้ก่ะตอนหน้าได้กว่าว่าโอเค371มีไหนครับถ้า371มาแม่เอา378มาก่อนมา378โวยนะอย่าไปเตียดอยู่นะเข้าใจ371มีก็โอ้อีแม่กะอันนี้7ยังโอ้78มาตั้งเพ78ตั้งเพสรุป71นี่มามีเนาะจะโจกไม่แล้วนะบะมีโจกไม่สาวนี่มันแคมเลยเนี่ยโมตีบัดได้ก็เอาไม่เนาะ495ครั้งที่1ปุ่นหล่นวะแม่กับพวกใจเย็นต้าวมันหมคุ้มนะ495ครับอันนี้เป็นได้หมดนะครับเนอะหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่งได้หมดนะลองว่าตัวเฮาวะหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่งเนี่ยได้นี่ บ้านไหนน้องอึ้งอ๋อเนี่ยกะหมู่3เนี่ยต่อไปเป็นอะไรยังพระครูสถาพรมาญาการห้องมาทำงานดู เอาอะไรยังมาก็ได้มาครูสถาพรธรรมพิสิทธิ์ครับวัดเทพอำนวยเจ้าน้ำบนผงน้ำร้อนคือโจกเอา3ชิ้นครับครั้งที่1เป็นวิทยุนะครับพระครูสถาพรวิทยุเครื่องที่1 2 0 2ตะกี้201ครับโอ้ยกมือพุละจังฟ้อนว่า5 บาทโอ้เขาตี5ว่านอกแต่งตัวแต่เจ้าตื่นเต้นต่อไปเป็นพัดลมนะครับพัดลมแฮตตาลิโอ้ก็วัดเทพอำนวยนะลุงฮะอันในวิทยุโอ้อันนี้เบอร์ตัวเดียวเนอะ5บาดาย5บาดาย1 5บาดาย2เพโอ้กะพวกบันไดมันจะหมดนี่ฮะแล้วเขาก็ต้องได้พิ้วโอเคนะครับพระครูสถาพรเอาอีก1อันเป็นแน่แนวพอดีนี่เบอร์ต่อไปอันนี้เอาไปเลยยกไปเลยแม่พัดลมมีตังในนะแม่เนอะ110ผ้าห่มครับกันหนาวครับช่วงนี้อากาศเฮาเย็นเปิดว่าเย็นที่สุดใน10 ปีเลยนะครับนะลบ110ครับ110ครั้งที่1โอ้มาละพุ่นมาพอเลย110
ต่อไปเป็นสกอตนะครับอันนี้เป็นเพลเล่วีต้าพลูนสกัดนะครับอันนี้เป็นบำรุงผิวพอบอเบอร์ก่อน110นะมันไหนโอเคถั่วต้มไปหมอนี่เป็นสกอตเพลเล่นะครับผู้ที่ลงทะเบียนเป็นลำดับที่98ครับ98ครั้งที่1ยกมือไว้ก่อนเลย98ครั้งที่2 98ครั้งที่3ครั้งที่4ที่5ที่6 7 8 9 10มีละไปเพื่อฮือละโจ๊กคำผู้ที่ลงทะเบียนพวกนี้เรียงกันเลยเนอะ321ครับ321เอามาแล้วครับ321ถ้ามีจับรางวัลให้ลงลึงแล้วเนาะนี่ขนมเส้นไปกับหมดแล้วนี่บ้านไหนไหมสันทรายตากว้างอับเลยเอาอีก1ครับนี่สีม่วง338ครั้งที่1 338มาละปุ่นจังฟอนเนี่ยจังฟอนขอบคุณลงทานมีหลายอย่างนะครับมีขนมเส้นมีข้าวมัทุปยาตมีผัดซีอิ๊วแม่ใจใต้นะผัดซีอิ๊วขนมเส้นเป็นห้วยบอลนะครับก็มดละมุต่อไปพระครูวรวงศ์วิเชียรครับประธานโนลมประชาชนตำบลโป่งน้ำร้อนวัดธรรมิกาวาสป่าบงป่าไผ่เอาอย่างพระลมเนาะเอาผ้าโฮมกะผ้าโฮมนะครับเนอะนั่งเพ่วันนี้ได้ผ้าโฮมนะครับเนอะผู้ที่ลงทะเบียนเลข258ครับ258ครั้งที่1 258ครั้งที่2 258แม่กะโอ้ยิ้มมาแต่ไกลเลยน่ะ258อยู่ไหนครับนี่แม่ใจใต้ผ้าห่มแม่ไปห่มอันนี้เป็นอะไรยังโหละอันนี้เอาพิทยุเครื่องสุดท้ายนะครับเด้อมี2เครื่องอยู่รู้วิทยุทรานซิสเตอร์เครื่องนี้เรียงกันนะครับเนอะ456ครั้งที่1 456ครั้งที่2 4ลูกนะท่านแม่งก่อนมีเทค456โอเคมาละต่อไปเป็นอันนี้นะครับเนอะเป็นหมอนเป็นผ้าเช็ดหน้าสบู่ยาสีมีหมอนตัวมีขันเงินขันทองคำด้วยไปไหนครับมาแน่เถอะอยู่ไหนครับนี่บ้านอยู่ไหนเด่นหลวง456โอเคไอ้หูปะนะต่อไปเป็นชุดอเนกประสงค์นะครับเนอะอย่างไปพอคนเดียวผู้ที่ลงทะเบียนเลข396 396ครั้งที่1โอ้มาละพวกเกือบโจรหลงอ่อนใจเย็นต่อไปพัดลมนิมนต์อาจารย์ศิษฐานครับรองผู้อำนวยการโรงเรียนพระบาอุดมเอาหน่อยกลับมาเมาก็ไปทอดลูกชิ้นเฮ้ยยักการเพ่อาจารย์บูมนะครับเนอะจับถ้าตกแม่แก้วมาได้ฟาว409ครับ409ครั้งที่1 409ครั้งที่1ครั้งที่2มาละ409จากไหนครับนี่
ตอนซ้ายควายน้องวะคลองน้อยไป หม้อหุงข้าวชาบนะครับสนับสนุนโดยพระครูเกษมศิลสัมบันวัดสันปัญแยงนะครับเนอะ144ครั้งที่144ขั้นแม่มันกระดกว่าโอ้แม่แล้วเนาะแม่เนาะกำแรกเปิดประกาศไปว่าตั้งทำไม่เหมือนใครมีไผ่แม่น่ะเพราะว่าแจกรางวัลห่างบัตรถ้ากูกำมาอยู่ โอเคครับแม่อยู่ไหนโอ้ใจเย็นแม่คล่องแสบมันตื่นเต้นเด้โอ้บ้านอยู่ไหนก็ป่าแดดบ้านหลวงโอ้สว่างไพบูลย์พ่อรองอำเภอต่อไปเป็นอะไรอย่างเนี่ยรางวัลห่างบัตรจากวัดสุขันธบรีเนอะอันนี้เป็นหลุยส์วิกตองเนอะกุชชี่นะครับเนอะ เบอร์10กุชชี่ถ้าประจายได้เอาไปเพิ่มเมียมีลูกมันตัวเนาะอันนี้ลูกมันอันนี้แม่มันนี่ลูกมันนี่10ครับเบอร์10มาได้แล้ว10เอามาโอ้เปิงอยู่โอเคเอาไปใส่ไปวัดเอาไปวัดไปวาเนอะกำไปนี่ลงเหลืองกำปีกมาเต็มแอดนี่ โอ้ยมันอ๋อโอเคครับอาจารย์บูมฮือโจกนะครับ481เป็นไงครับ481ครั้งที่1มีลูกมันตัววัดหนองกวางครับพระครูสุคนสุตตโสพล481ครั้งที่2แม่งก็อันที่ลูกน่ะอบใจโอ้ปุ๊บโอเคไม่ยิงปึงอยู่ต่อไปเป็นนี่ม.1ให้เข้าเตี๋ยวม.1ไปซอกคนเดียว โอ้โตตั้งในมีแกมน้ำฮ้อนเหมือนเนี่ยโอ้ปึงกันนะเนาะเอา3-1โอ้วะวิทย์ไป331แม่กะนี่กะครับอีแม่นึ่งเข้ามาเจ้าก่อนนึ่งอยู่เนาะโอ้ปังปอยเนาะแม่เนาะตัดตอน3-1โอเคเอาไปไผ่มาอาจารย์บูมให้มะวิทยุวิทยุเครื่องนี้473ครับ473ครั้งที่1 473ครั้งที่2โอ้มาละปุดวางนี่ก่อนต่อไปเป็นอะไรอย่างโอ้ข้าวสารเนอะข้าวหุง5 ลิตรเขี้ยวงูจืมเขี้ยวงูวัดดอยเวียงน้อยนะครับครูบาบุญจริต473แม่งก่อโอเคแม่อยู่ไหนห้วยงูเนาะนอกในกลางในเนาะ128นะครับเนอะใส่น้ำนักๆเนอะเข้าปีแล้วเราพูดว่าอันมาขึ้นหม้อไปไหนครับ148บุญแม่นวะเป็นจันได้148ครั้งที่128ลืมไป128 128ครั้งที่108ครั้งที่2แม่นวะเนี่ยโอ้ยปีกบ้าน128ครั้งที่3ไหนเพ่ทอดซีนบางงามเฮ้ยมานี่เพ่ เอาของลูกมันนุ่งไงกะเราฝั่งชานูเขาใส่วันศุกร์เนี่ยจุดไม่ก่อเพ่หูหมดเนื้อเฮานะบรรยายมาหลายตีละลูกกับแม่เหมือนกันนะไปอยู่ในไหนนี่ถุงกวางทองถ้าอยู่แม่นะของลูกนี่ไปนี่
เลขนี้เป็นเลขเจ้าหน้าที่บ้านเมืองกว่าที่สุดนะครับ157ครับละเว้นการปฏิบัติหน้าที่157ครั้งที่15นี่กะโอ้ป้อนแหนนเอาไปฮื้อเจ๊แดงเนาะมาพูดจานมันเปิ้งเอาฮื้อเจ๊ฝากเจ๊เอาไปฮื้อเจ๊เนี่ยพอถ้าห้อยประจายห้อยอีมาวาดในยุ่งนี่ปทุมมาวาดหนองบัวแก่ต้นน้ำครับ357แมกนัมกดโถนะครับ357ครั้งที่พุ้นกามาละไว้ละปะติ๊บแม่ติ๊บบุญจันโอ้สัตว์ประคานะครับเนอะวันนี้เอาขั้วนอมากะใส่มลิดไม้อ่ะ357นิมนต์พระอาจารย์พัดอัคคธรรมโมเจ้าหน้าที่เนี่ยการด้วยกันนะครับจัดสถานที่มานี่กะนี่โอเคใจได้อันนี้กะตามกฎระเบียบต่อไปวิทยุนะครับผู้ที่ลงทะเบียนลำดับที่267ครั้งที่267ครั้งที่267ครั้งที่3ตุ้มืดก่อนขึ้นรถหน้าพ่อให้เนอเนี่ยหายพ่องลำหุ้นน่ะลิกปิกปอกฮะ267ครั้งที่1โอ้แม่นี่มาละวันนี้ของขวัญเยอะนะครับทุกเจ้าเพิ่นหอมกันแม่267แม่อยู่ไหนครับบ้านอยู่ไหนบ้านให้แม่แค่ป่ะไปเลยเขาว่าถามอยู่บ้านไหนให้เขาเนึกว่าอยู่ให้มาพระครูสถาพรมาพิสิทธิ์จับผงซักผ้านะครับเนอะเป็นชัวนะครับผงซักผ้าแบบนี้นะครับเนอะซักเมื่อคืนก็ได้เนอะบอกกลัวกินอัพ185ครั้งที่1โอ้นักแกน่ะ185ครั้งที่1เห็นเนอะ65มหาจันทร์บูม185อย่างก็เนี่ยมนเทียนอย่างก็นี่มอนปิน65ไม่65มีไหนไผมันมีละ65ครับนี่แม่กะแม่บ้านไหนนี่เนอะอาจารย์พัดพี่อย่างนี้หม้อต้มนะครับ251ครับตัวนี้251ครั้งที่1เนี่ย65เนี่ยไอแม่นี่251นะครับเนอะ251มีเนาะ251ปิ๊กละ271ปุ่นหล่นมาบุละหมูมัน271ไม่ก่อนน่ะพี่น่ะ2ยังพี่251พี่อยู่ตั้งนอกวะอันนั้น271ก็อายานี่เอาอย่างเพ่ครับมันในเพ่พี่271อันนั้นนี่พี่251นี่อันนี้วัดปนารามต้นดุลนะครับหม้อหุงข้าว183ครับตัวนี้183ไผ่มี183มานี่470เข้า5กิโล470มานี่ครับอันที่โวยๆนี่มันจะอย่างมาขำนะฮะเนอะ470นะครับเข้าไม่ไหนมาก่อน470ครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3มีกะอันเด้อมาหาถ้าครูสถาพรนี่อันนี้อย่าง183ตะกี้ครับไผ่ย่ำมาเอาเจ้าอันนี้เบอร์470ข้าวสาร4183เป็นหม้อหุงข้าวแม่พูดอะไรอย่าง470เพ่วัดโป่งทรายคำอันนี้183ครับอันพอพูดอะไรอย่าง401เป็นยังไง
ปิโตมาเอา ถ้า เด้อ หนึ่ง 401 183มามีก็เอาเป็น430ครับตัวนี้ครับ430ครับเป็นหม่องเข้าเนอะ ได้ยินหมายเลขตัวเก่าแล้วมาเลยเนอร์แมนเนอร์ มาแล้ว ครับเอาเลย นี่อย่างละ อันนี้อย่างไอ้เบอร์อย่างครับ430โอ้คนนี้ครับนี่เพะอันนี้ล้างห้องน้ำเนอะห้ามกินครับอันนี้เป็นวิกซอนะครับเนอะ88เบิ้ล88เบิ้ลเรียกว่าน้ำองุ่นเนี่ยหนอยุ่งเนอะมันสีม่วงไงอย่า น้ำลายเต็มปากเลย88กับแม่แม่นะ88 อันนี้พนวม253 211นี่เป็นชุดขาวนะครับเนอะปีพัดตวบชุดขาว แล้วก็มีชุดไปวัดตัวปีเตียวมีเสื้อตัว อะไรเนอร์ 211ครับตัวนี้ 211กับ253มาละคนมา2ท่าน อันนี้2อย่าง11นี่ 253 อันปีพุ่น53ไง อันคุณหมอมาแต่เจ้าแล้วโล ฮะ คุณหมอ โอ้กะ เจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลครับ 173ครับเพอ๋อนี่เป็นหมอกะอ๋อ สาธุเนอร์ 173อันนี้ติดตู้อาจารย์บูมนี่เป็น415นี่415 นั่นเป็นยัง เป็นหมอแล้ววันนั้นเราไปโรงยานะมันตรวจหัวใจเขาครับว่ามันได้ยินมันได้น่าสุกหัว เปิ้งกันได้ หัวใจท่านยังมาเต้นว่ามันมาสุก อันนี้เนอร์จากเปรมศักดิ์วิทยุเป็นไฟฉายไว้2 เกียรติ ไปเลยไหมไปเลย ไฟฉายไว้2 เกียรติ64 ทานต้องตากบหนึ่งนี่ ไฟฉาย อย่าง เนอ ครับ ร์ไฟฉาย 401ตะเกียอย่างอ๋อมีกะ มีกะ มีเกียอ๋อที่ปุ้นกะ ผ้าเอาห่ม โอเคเพเป็นอะไรยังพระครูสถาพรโพทอง อันนี้สนับสนุนวัดโพทองนะครับ463ครับหนูนี่พนวม 64ยังได้แล้วเนาะไพ่415กะอ๋อไปยังอันเนี้ย463ครับมีไหน463ครั้งที่1อ๋อปุ่นพี่อย่างแม่ พี่ เบอร์อย่าง พี่มาพี่มาถูกไหมเพื่อนพี่แน่ก็แม่ละไป วิไหน463เลยแก463วิไหนเลยแกนี่ โอ้ยไปไล่เราลูกนะเนี่ย แต่เบิ้ม 463นี่ครับหายใจมาเฮ้อาจารย์บูม50ครับพนวมได้ลอยต่อเต็มผืนหลับเต็มตื่นโตนี่50ครับ64บ่มีเนาะผ่านแล้วเด้อ50นะครับตัวนี้ใครครับพนวมมีก็501 50ครั้งที่1 50ครั้งที่2ปุ่นมาละ ปุ่นกะต่อไป162มาละนี่เป็นน้ำยาล้างจานซันไลแล้วครับกับกระเป๋าวัดต้นลุงกับวัดสีถ้อยครับผู้สนับสนุนยังเป็นทางการ126ตัวนี้นะครับอย่างมาเฮ้50มานี่เฮ้แม่อันนี้126เฮ้แม่62มีพวกอ่ะไอ้พูดไอ้126เด้อได้ไฟฉาย162สาธุ อันนี้126อ่ะอันพูด1ยังโอ้แต่ลายหมดเลยเว้ยหล่นปีกกับหล่นแม่เนี่ย64มีว่ะโอ้64พูดไป126นี่พี่นี่รีบแดงแป๊ดแต่ว่ายังแก่กล้าพี่นี่มาเล่นได้อันนี้อย่าง379ที่ไหนครับดิเอาสีมันเบาๆหน่อยกะกล้าพี่ก็ไม่ใช่ไหนนอนอ่ะกล้าพี่ปะไปเสิร์ชใน Google มาด้วย235อันนี้เป็นของรางวัลจากวัดคูหาบาลีเกษมพัดลม79ครับ79พัดนวมได้ยัง79ครั้งที่1 79ครั้งที่2 79ครั้งที่3หม
หมดเอาไหม308ครับตัวนี้ครับพ่อพอจะเพื่อขายครัวได้ 308 ครั้งที่หนึ่งหัน ยกมือปุระ มาละหมอฝ่ายนี่ได้หลายล้ำโลดแล้วหนูเนี่ย ต่อไป ต่อไป 235 ครับ 235 พัดลมมือถือ 235 แม่ใจต้นเหือดนะครับ อันนี้เป็น 235 ครั้ง หม้อ ที่ห หุ นึ่ง งข้าวละเนี่ยกิน อันนี้336ครับ336มัดตั้งพี่นี่ 235 ครั้งที่สองมาละมา อันพวกยกมือพุ่นอย่างครับ336โอเคเนื้อมานี่เนื้อวัดประบงเนื้อหล่นมาเทมละ มีแล้วก็235 มีแล้วเนาะไหน 156อันอย่างพวกเนื้อเนี่ยของควันนะครับ ไปแกะพอเดียว156ครับตัวนี้ อันนี้336นี่ครับ 390 156อ่ะมาพี่ 390 มาต้องฟังขัดใจไว้เว้ยนะ นี่ก็แม่มาละหัน ต่างคนต่างมีอีเวนต์ไงคืนนี้ แม่ละแม่ถ้าเตียวมานี่แม่ละเนาะแม่เนาะ อย่างเงี้ยผลการมากัน โอเคเพ169สายด่วน แจ๊กอะ เนี่ย แม่เพกอะเป็นนะ โอ้ยไปทางทุกเจ้า169นี่กะ แม่ละ ขอสักหน่วยมันได้กันเนี่ย43ครับ43ครับ อย่าง เป็นรถยนต์นี่เนี่ยติดเนี่ย ใช่โม รถยนต์ มหนึ่ง ครับ มหนึ่ง ผมนึกว่ารถยนต์ว่ะนะรถยนต์นี่อย่างอี้บัดได้599แล้วเนอะพวกเนี่ยดังปันนะได้อย่างเนี้ยอันอย่างเนี้ย43อ่ะอันเนี้ยมีอ่ะ43ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่3มามี322ครับเร็วย กมือก่อนเนอะยกมือนั่นยกมือก่อนปลาละขวา ต้องมันสั่นขนาดมันส่อหาไฟ ต่อไปเครื่องไม้ถูพื้นเนอะไม้ถูพื้นจากวัดเกตกาหลงหมายเลข365 ต่อไปฟูกที่นอนนะครับ 365 403ครับนี่403กดโอ้ไปจะนักมันยังเหลือเท่าเก่าฮะ มาแล้วก็365เนาะพี่เนาะ 403มีไหนครับ ใช่ นั่นกะแม่403กะโอเคอันนี้มีหมอนตัวหมอนซุปจัดแต่นี่กด257นี่ มีละ ผมก็หันกะเพื่อมาติดนั่นน่ะแค่นั้น257แบบจะดิ้วปัญหับแบบใจโหลตีคนละเล่นอะไร257นี่ครับมี257ครั้งที่1 257ครั้งที่2 257ครั้งที่3ผ่านเนาะ ไหนแจ๊กอะ แม่นก็ ลบแดดใช่ เวลาเปิ้นห้องจะไปลูกอ่ะเอากด ต่อ มีเนาะ ผ่านครับผ่าน รู้ไหมฮะใช่กะ ใช่เอาพูนเสื้อสีแดงฮั่นมาละ 257มีไหน แม่มาละฮะ ก็มา ได้แล้วเนาะ นี่จะเว่ฮะอยู่ ได้ละหมายเลขต่อไป375ครับ375มาละแม่มาละละ อันนี้257อย่าโอ้ถูกต้องอันนี้แม่ต่อไป408ครับนี่408อันอย่างนี้กระติกน้ำฮ้อน408ครั้งที่1มีไหนแม่มาละระวังเสาเต็นท์ต่อไปเป็นอาหารญี่ปุ่นเนอะ1 กล่องมาม่า178ค่านวมครับ178อันนี้อย่างพ่ออย่าง มันฟังเอาโล ฮะ408ตั้งนี่เนาะ178นี่ครับเบอร์ยังมาม่าเนอะ149มาเข้าใจเอาขึ้นมาหมายเลข149พอละมาย กมือกันเนอะยกมือกันเนอะ โหนักแล้วกันพอละ149ครั้งที่1
149 ครั้งที่ 2 149 ครั้งที่ 3 แฟบ2 อันใหญ่ครับ109ครับตัวนี้109ผงซักผ้าซักได้แม้ตากในร่มเนอะนี่นะมันหมายอัพนะครับ109นะครับเนอะมีก็เจ็บท้องได้ มาละ 117 ระวังเหี่ยวเซนอนเนอะเข้าหัว 117 109กับพี่อ๋ออันนี้มีหมวกเลย117มาละโอ้แม่มาละเอาไปแม่อยู่ฮะแม่อยู่ฮะ109อ๋อโอเคไปนะต่อไปนะครับนี่เป็นตู้เย็นขนาด48คิวนะครับเด้อถ้าใครคือมันเย็นก็พุ่นน้ำแข็งข้างเสาหิน97 ครั้งที่1มาละคุณยกมือละยกแล้วเนาะยกแล้วก็แม่กะไปยกอยู่ฮะนะอ๋อกะห้ากะเอา97นะครับเด้อนี่ไหนแบกแม่ต้องแม่ละดิลิเวอรี่ไปเลยต่อไปชุดที่นอน292 107นี่ของใครน่ะเนี่ย292อ๋อกำลังเนาะหมายเลข292มาแล้วกะแม่แม่107ครับเนี่ยมาละมาครั้งที่1อันนี้107เหรอ292อ่ะแม่107กะโอ้292พระเจ้าพุทธ107มีเนาะชุดนี้ไหมมา107บะหมี่นะครับเนาะห้องเมืองแล้วนะเป็น167เนาะเนี่ยมาเลย167มีไหมครับ167ครั้งที่1มาละนี่เนอะพระครูสถาพรไหมอันนี้มาต่อไปที่อาจารย์บูมเป็นการต้มน้ำไฟฟ้านะครับ462ตัวนี้ครับมาละเนี่ยแม่มาละอันมา462กาต้มน้ำแหมอันนะครับ168อันนี้อย่าง168 462168น้อยมา462วะ167ไปปวดหัว167มีนะเนี่ยมาอัน462มามีไหน462มีไหน462มาเพื่อนเด้ออันนี้อย่าง462อ่ะdelivery คู่กันเนี่ยเพิ่นมาคู่กันเนาะต่อไปนะครับกระติกและผ้าขนหนู95มาหาจันบูมนะครับ95ครั้งที่195ครั้งที่2โอ้มาละต่อไปกระติกกับมาม่าอันนี้มาคู่กัน367 95กะเขาว่าไม่ฮะวันนั้นเขาเกณฑ์367วันนั้นเขาเกณฑ์สั่งเขาก็อู้แล้วพี่ว่าเขาก็ว่าเลยเขาก็ว่ามาเอกอะแจ้งได้มาไหน472ครับผ้าห่ม472ครั้งที่472ครั้งที่นะครับเด้ออย่างมันเหมือนอย่างก็แม่จะต้องได้กินปลาหมึกเลย391ครับเป็นโอโม่นะครับเด้อ2 ถุง472นี่ครับพ่ออย่างนี่พ่อนี่พ่อต่อไปครับเตียอาจารย์บูม391ครับโอโม่ขนาดใหญ่2 ซอง391พี่โอเคต่อไปข้าวสารกับมาม่าหมายเลข36อันนี้เป็นหม้อนึ่งไหเข้าหมายเลข36เนอะอย่างแม่เนาะแม่เบอร์36นะแม่เนาะ70ครับเบอร์นี้70หม้อนึ่งไหเข้านี่70นะครับหม้อนึ่งไหเข้าไผ่70ครั้งที่170ครั้งที่2 70ครั้งที่3อย่างนี้ผลอ้อยนี่วันนี้แม่70มามีเนาะครับผ่านมาละอย่างเนี้ย70อ่ะก่อนพ่นหม้อหุงข้าว421 70บัตรใจ170ก็เพิ่นมาละเขาครับพี่เนี่ยอุ้ยแรงก็แม่ละก็เพิ่นมาละกูไม่พูดเลยอ่ะเพิ่นมีแล้วก่อนเพิ่นหน้าเพิ่นหลวงมาแล้ว99เจ๊สิได้สักกำ421 85กรุงทองมาเด้อ421เนาะแม่มาเนาะ85ครั้งที่1มีไหนครับ85ครั้งที่
อ๋อนี่85ใจมุรีนะนี่แต่นี่มีผ้าห่มด้วยไหมเนอะต่อไปโปดโอ้มีศาสตร์ตัวนี้ไม่ใช่ศาสตร์สุจตานะศาสตร์แต่ๆนะ196มีเตียนมีน้ำมีศาสตร์196ครับมีไหนครับปูนเพิ่งไว้หน่อยเนี่ย เตียน ไม่เอาไปอย่างน่ะ ผ้าห่มเนอะผ้าห่มนวม240อย่างเหรอ มาเลย ไปเลย2 อันเลยนี่ไปเฮ้ยแม่ดังไฟเนอะ413ที่อาจารย์บูมครับ413อย่างนี้ เพะแม่ ออกสาใส่ผ้า2 เพะแม่240เพะทางซ้าย 413 ทางซ้าย พูด413ครั้งที่1โมงอะไร413ครั้งที่2อย่าง มาแล้ว 413โอเคอันนี้ปิ่นโตกับศาสตร์นะครับเนอะจับพอดีเอาไปกี่เข้ากลางตรง480ครั้งที่1 480ครั้งที่2 480ครั้งที่3มีก็มีเอิญมาก่อนเนอะหมดเอาไหมผ่าน304ครั้งที่1 304ครับ304ครั้งที่1มีไหนโหมันตึงหุ่มซาดเฮ้ยจังฟอนเนี่ยได้ซาดทำละบุตรซาดบุตรกี่ตัวหมายเลข403ไหมครับ69แม่นถูกละมาหมายเลข69เนอะมาเอาเนอะอันนี้เป็นผงซักผ้ากับขนมมาแม่12ผงซักผ้า335ครับตัวนี้ครับมาม่ากับผงซักผ้า335มันหูมแสดแต่ให้นอนดีนะบอก385กะ385ไม่ไหนครับป้อมหมอยีทอนกะได้ถึง2ไว้นั่นก็ได้นี่ก็ได้ป้อยังได้บุญหรอป้อมหมออันนี้สับยังป้อหมอยัง335เพกะ384ผมป้อมีวะพวกอะเนี่ยอันนี้ศาสตร์แถมละอันนี้อย่าง384เนอะ384ก่อนเนี่ยโอ้เพกอะอุ้ยไม่เขาแหว165ศาสตร์แถมละเอาก็ว่าอันนี้ศาสตร์ครับน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับเนอะโอเค165ครับตัวนี้ครับ165ครั้งที่1เครื่องเสียงไอ้วุฒิพงษ์มิวสิกเนอะวุฒิพงษ์มิวสิกไปจับพอดีมันต้องใจเสือไปเนี่ยแกน27ครับตัวนี้ครับ27ตั้งในมีผ้าห่มเลยนะครับเด้อ27นะครับ27ครั้งที่127แม่โอ้แม่กับ27เอามาลากมาต่อไป194บ้านไหน194สายคอยน้องเอาไปเลยมาแล้วเนาะแม่เนาะ194เนาะต่อไปที่พระครูสัทธาพรนะครับมีกาต้มน้ำกับข้าวสาร5กิโล405ครับตัวนี้ครับ405ใช่นี่คน194เนี่ย194พี่พออย่างนั้น405ครั้งที่1โอ้ยแม่กะมัดตั้งพี่เดี๋ยวพอดีพูดไปเลยพระครูสัทธาพรต่อไปที่อาจารย์บูมนะครับมีข้าว5กิโลกับผ้าขนหนู291ครับตัวนี้ครับ291ครั้งที่1 291ครั้งนี่กะโอ้ลุงศักดิ์ปอกครัวพระบาทต่อไปหมายเลข319ครูสัทธาพรอะไรเนอะ319ผงซักผ้านะครับผงซักผ้าเลขที่ออก299เราจะทวนให้ท่านฟังอีกครั้ง299นี่เห็นว่าเนี่ยมันเบิ่นบ่อยนะวังนี้นะมันแหบ319 319ครั้งที่1นี่319ครั้งที่2พระบาท
สาม ยกไปเลย ห ยกไป นึ่ง เลย เนี่ยเอาแม่มา ยกไปเลยยกไปเลยต่อไปเป็นหม้อหุงข้าวกับข้าวนะครับเนอะได้แล้วก็หุงเลย แม่กูนี่แหละนะครับเนอะ398ตัวนี้ครับ398ครับ เข้าเบญจรงค์เอานั่นที่อุ้มลูกให้กันแม่ก่อน แม่นละนมมีก่อนนมอ่ะ ฮะ นม เพิ่นหลังอ่อนเพิ่นบ่กินนมนี่ มาครับข้าวสาร309 398กะแปลว่า มาละ เอาอุ้มมาบ่ลูกอ่ะอ๋อเจ้าอ่ะเขาจะมาเอาฝากเขาไว้ป้อนเนี่ยใดแปลงมันเนี่ยไปเอาไปเดี๋ยวไปส่งให้พูดไปตามเขาพูดอันนี้กะอ๋อไปก่อยไอ้ไปก่อยตั้งใคร61ครับตัวนี้ครับพระครูสถาพรนะครับเด้อปัดต้าวันนี้เป็นพรีเซนเตอร์แล้วเนี่ยพระเจ้าในการขาย61ครับเบอร์นี้ครับแม่นั่นมาแล้วกะวะ ใช่ ผมใจหมอปวดเอววะ ปูนคนนั้น ไหนครับ คนนั้นสัมปยัง 61แม่งก็ แม่นะคนนั้นสัมปยังนะต้อง ก็อาจารย์สัมยังกะ เออ 61นะครับตัวนี้เด้อ พัด แม่นก่ ล อน มแม่นกะพัดลมหมายเลข54 61 54มาละ 61เพ่พ่อ61ก่อนเพ่ต่อไปนะครับเนื้อเป็นอะไรอย่างนี้โอ้เครื่องชงกาแฟก็แม่งก่อนก่อนนี้เหรออ๋อการน้ำฮ้อนกะวัดไผ่ล้อมส่งเข้าประกวดเนอะ497ครับเครื่องชงกาแฟ497มีก็ครับ497ครั้งที่1โอเคต่อไปวิทยุทรานซิสเตอร์นะครับเปิดธรรมะของวัดพระบาทไว้กันผีเนอะ471ครับตัวนี้ครับ มาละ ไหนอันยังนะปะใส่หมวกชมพูปะ497อันนี้นี่ไหมโอ้ใส่หมวกไว้รุ่นนี่แหละ ต่อไปข้าวสารครับมาม่าเด้อ354 อันนี้อย่างป่ออย่างเบอร์อย่างเพ่พ่ออยู่บ้านไหนครับจ้ะ มาเพนเนอร์แมนเนอร์ ไปซื้อทานใส่เหรอเนอะถ้าผมใส่ทานมันดังนะอันนี้เบอร์เลขตัว4 บาทได้นี่มาละ4 บาทได้ไผ่นะ ข้าวสารครับมาม่าแฮมชุด1377 อันนี้เป็นหม้อ 377 หุงข้าวนะครับหม้อหุงข้าว1 อันบ้น3เลยนะครับ333ครั้งที่1 โอ้ไอ้น้องมา ให้น้องอ่ะ น้องไป คนขับรถหลวงพ่อ น้องได้ข้าวสารกับมาม่าเลย อันนี้กะวันละ333นี่ไผ่ มาเตือ อ๋อนี่กะโอ้ แก ส ว่า บายยังไอชิด ว่า แต่ก่อนเพิ่นมีสาวหรอกเดี๋ยวนี้333รักไม่ใช่ดวงดาวเนี่ยโอ้ถ้าบัตร40บัตรหูเหลือเพลงพวกนี้นะ ต่อไป434 164นี่กะ 434 164อีก1 อันครับ164เป็นหม้อหุงข้าวแฮมตัว1ครับนี่มาหลากมาเสียงจ้างเจอไงเอามาออกอันนี้อย่างครับนี่อ๋อเพิ่นกะ164ครับหม้อหุงข้าวไหนไอ้เถียนโคตรกี้ก็โคตรครับฮะมันนั่งใกล้กันฮะได้เหมือนกันนะโอเคเบาดีกว่าโอเคครับ360 สกอตวัดทุ่งจำลองครับเป็นทุนสกัดนะครับเด้อเพลเร่อันนี้เป็นกระติกน้ำเย็น148ครับตัวนี้ครับ148โอ้ปอดตุยโยวัดไผ่ล้อมเอาไปตุเจ้าเอาตุเจ้าไปครับสารถีต่อไปหม้อโอเคต่อไปอันนี้หม้อต้มกระติกต้มน้ำอุ่น
นะครับ82ครับที่ตู้บูนี่82กระติกต้มน้ำ82กระติกต้มน้ำอย่างวะกระติกต้มน้ำเย็นแม่นละก็มันเย็นน่ะต้มให้มันอุ่นน่ะประเดี๋ยวนี้ตู้เย็นและอันนี้ห้ามกินเหมือนกันเด้ออันนี้สีชมพูได้ว่าอันสตรอเบอรี่มั้งละ356ครับตัวนี้ครับได้2อัน356ครั้งที่1มาละ356มาละอันนี้356แม่กะ82นี่ครับแม่กินกาแฟก่อนมาเจ้า356มาละกินเนาะกินน้ำชาผ้าปูที่นอน 356ครั้งที่1มาละนี่กะผ้าปูที่นอนกับข้าวสาร339ลากมาเชื่อง339อันนี้ชุดขาวกับพันนวม334ครับตัวนี้ครับมีชุดขาวไปวัดตัวจับพอดีใส่ไปเตอะใครว่าขาวกันเราเป่ากว่าเจ้ามันนะครับอันนี้339อันใดอ่ะพูดครับพูดพี่นะครับ334นี่กะ334เนาะโอเคนี่3บาดายแน่ถ้าจะมีนะ3นักเนาะ3บาดายมีแล้วครับ3บาดายครั้งที่1โอ้หันหลังมาแล้วอ๋อ188ครับตัวนี้ครับ188กาน้ำฮ้อนหมายเลข7เบอร์7กาน้ำฮ้อนครับกาน้ำฮ้อน188แม่กะแม่3มาได้พูด2อันเลยกะเบอร์7ครับเบอร์7 2ผืนหมายเลข7นะมาต่อไปผ้าห่มนวม325วัดพระบาทอุดมครับนี่325ครับมาละมีก็อยู่พระบาทไปกะหมายเลข7มีเนาะแม่กะโอ้แม่กำลังมา325กะโอเค290นะครับนี่เป็นโอเคแม่มีต่างปอยโอเคนะครับ290ใครนะยังได้2อันเอาฝากไว้เนาะโอเคอันนี้เบอร์อย่างครับถ้าครูสายพร397มีน้ำองุ่น3อันแล้วก็น้ำองุ่นเนี่ยผ้านวม76 397ตัวนี้ครับไผ่มีห้องผ้านวมครับ76 397ครั้งที่1แม่ก็ครั้งที่2 76อ่ะไหน397นี่397อันนี้มีข้าวสารครับอย่างนี้ผ้าห่ม342ครับตัวนี้ครับข้าวสารครับผ้าห่ม342กะปลาแขวสถาในเบอร์7เพ่แม่เสาหินก็ได้คนแรก76ไปไหน76อ่ะเพ่เครื่องเสียงเนาะจับพอดีนี่เขานี่ครับนี่ไปเลยยกไปเลยต่อไปปินโตกับฟูก39ครั้งที่1 39ครั้งที่2 39ครั้งที่3ไอ้ปิกละ341มาละนั่นไอ้น้อยนี่อย่างเอาไปช่วยอุ้ยมันอย่างเงาปังปึ๊ก91 341ครับตัวนี้ครับ91 341ครั้งที่1 341ครั้งที่2ปุ่นละปุ่น91มีกอยกมือเนอะ91นี่เต่าอายุเอาพอดีนี่เนอะ29ว่าไปเลยจะ29 2รอบอ่ะ29พัดลมครับข้าวสารครับโดยวัดพรหมจารีวาสแม่งอนขี้เหล็กตัวนี้เต่า1ปุ่นอันนี้341นี่แม่341นี่แม่29กับแม่โอเคนี่ครับแม่29
เนี่ยบ้านแม่อยู่บ้านไหนใส่ควายน้องเหมาะข้าวสารครับผ้าห่ม252กลางออกไปงวดแล้วเนี่ย252อ่ะได้คือบนนะฮะ 252ครับ มาละปุ่น เบิ่นแหบ ตั้งกลางมาละ ไหน อัน อ๋อหมอกะ ยังสองคน หมอได้หยังอ๋อหมอได้ข้าวสารอ๋อโอ้ข้าวสารครับผ้าห่ม 241ต่อไปหมอนนะครับเนอะหมอน 241หมอนครับน้ำยาล้างจาน172ครับเฮ้หมอนี่ 241ยกมือเนอะ241ถ้าเอาไปกวดลาดคิ้วเขาเด้อเนอะน้ำตาลขึ้นนะวันนี้หมอจมมีน้อยเดียว170บาท มีเนาะ241นะ172ครับ เด้อ หมอนครับน้ำยามีไหนครับ172ครั้งที่1 172ครั้งที่2 172ครั้งที่3ไม่มี มีนะครับเอาใหม่496หมอนครับน้ำยาล้างจานครับ496ครั้งที่1อ๋อพลังหลังพวกอะ ปุ่น อ๋อพี่ปึ้ง218 ต่อไปแก่ต้มน้ำเย็นนะครับเด้อ492ครับนี่ครับผมไผ่ครับหมายเลข492ตัว ปุ่น218ครั้งที่1มีกองเชียร์ด้วยเนี่ย218ครั้งที่2 218ครั้งที่3อ้าวอ่าน492นี่กะอ๋ออยู่ไหนนี่สันปันใน388 184ข้าวสารครับผ้าห่มครับ184นะครับอ๋อมาแม่สปทนี่ย่อมาจากอย่างสารปทงอันนี้กูว่าไปเลย แม่แล้วรู้ ให้ก็อู้ด้วยมันเห็นเลยสองบาดายครับ2บาดาย2บาดายอ้าว2ตัวเดียวหม้อไอกระติกน้ำฮ้อนครับ2ตัวเดียว ปุ่นวะ เพกะละตังเพเหรออันนี้หยัง นี่พอดีๆเนี่ย ปล่อยดีลุงพี่ 2 รอบแล้วอ่ะ 2 รอบละ 2 รอบละ ฮัลโหล 412 172อ่ะ มาเลย อันใดเดี๋ยว 412 พูดฮะอะไรยัง ยัง 172อ่ะตะกี้เข้าห้องน้ำไปหยังดื่มน้ำปัสสาวะ 412โอ้แม่นอ383ครับตัวนี้ครับ383ที่ตู้บูมเนอะที่อาจารย์บูมอ่ะ383ครับ383ครั้งที่1นี่กะอาเพพระครูสถาพร452ครับกระติกน้ำแข็งครับ3L108ช็อป 483 อะยังตั้งพี่483 452 หมายเลข483 452ครั้งที่1ปุ่นมาละปุ่น มาละ หล่น ไหน หล่นมาละ 452นะครับเนื้อเพโอ้ยวายปิกกันละพี่425ก็แน่นอนนะข้างหัวคะบุ4เหรอ452เนอะ ใช่ เนี่ย ค่ะเราปุ่นอย่างไว้ปิ๊ก483นี่ค่ะแม่ 452ไปไหนอะยังแม่ 452เพ่ บ่มีเนาะ482มีเนาะไปละ กรุ๊ปนี่เหมือนเวียดนามเนาะ 295 สกอตซุปไก่ส 295 กอต363มาละ ซุปไก่สกอต363ครับ ยังมา2 คนมาละป้านะมาละ มันมาส่งกันกลัวหลงมือจะมีเสียงเตะด้วยนี่ แม่ยัง แม่อันนี้ยัง143อ่ะก้นห้องปีแล้วอ่ะนี่มา2 ท่านละมา2 ท่านเบอร์อย่างแม่ 363ไม่ไหนสกอต 295มา 285ก็คิวยังได้เกือบกูคนเลย ผม
ให้เกือบกูคนแล้วสุดแดงแซวเล่นได้เนอะถ้ากายไปทั้งปูนให้ฟังเขาเนอะ 119 461ครับแลกตาซอย 119 กับข้าวสารครับ461ไหนปุ้น461อันนี้กระทะครับกระทะกับข้าวสาร73กระทะกับข้าวสาร73ครับ แม่เบอร์ โอ้ ยัง มีเพตาลิวดู แม่เบอร์ยังแก้วขอให้แม่ครับ ไผ73นี่กะ 428 73อ่ะ 428 73 119หมูอันนี้73พูดที่พอนี่เนี่ยแม่73อ่ะโอเค 428 ภาพปิดตาเลยนะมาซะนี่ โอ้โซเฟอร์ อะไรยัง 428 448นี่ครับ448ลูกไผ่เนี่ยเดี๋ยวหายเนอะเข้าใจ448ครั้งที่1 448ครั้งที่2 448ครั้งที่3 177 มีเนาะ448อ่ะ 177 เข้าห้องน้ำแล้วกัน 177 448อันนั้นพ่อยังฮะ177ต้องพูดอ่ะ โอเคกะ177อ่ะ 437นี่ครับ437แลกตาซอยกับข้าวสารปุ่นพ่อปุ่น437ครั้งที่2 437ครั้งที่488 มีเนาะ 488 โอ้3เบอร์แล้วหนูนี่นะใครก็แม่แก้วได้ยังก็4ได้เอาอ่ะละล็อกแล้วโอ้เลย437ไปไหนครับนี่ไงของคุณอ่ะนี่ของเพ437ไหมก่อนฮะ437นี่เนอะพอแล้วโอเคต่อไปเป็นกระติกและมาม่าน้ำตกโอ้ในนี้จะนักดูพริกเกลือเฮือดัง419 380ครับนี่ครับ419 380มาแล้ว 380เนอะ380 บาท380กระติกใครครับพูดเหรอใจเย็นเนอะพวกโทษเหลือนักอยู่โอ้น้ำลายพอเหนียวเว้ยอันนี้อะไรยังพูดอะไรยังก็ 160 หม้อหุงข้าวกับข้าวสาร35ครับเนอะเลขนี้อาจจะมีเมาเล็กน้อยนะครับเนอะแรงมาแล้วหรอ35ของไผ่ครับนี่ครับ35ครั้งที่1 35ครั้งที่1อ๋อยกละเอาได้เกือบ6เต็มนู่น อันนี้ได้เอาปีกน่ะ เมารถบ่57ครับนี่ครับกระติกน้ำฮ้อนและผ้าห่ม57ไหมครับพี่176 57ครั้งที่1 57กะพูด176มาละ อันนี้มาม่ากับหม้อข้าวหม้อต้มน้ำกาแฟ441เพ57เพ441ครั้งที่1ของนักขนาดนี้นะแล้วไผ่ยังบัดได้นะแสดงว่าไปตามเตียนพวกนึงตามเตียนน่ะ เตียนมีหลังเนี่ยเตียนมีหลังเนี่ย โอ้ดิเนี่ยตามเตียนพวกเนี่ยหลังเนี่ยเปิดผู้แจเนี่ย441ยังแม่บลัมครับบลัม441ครั้งที่1นี่กะแม่อะยังโอเค441นั่นบ้านอยู่ไหนนี่อ๋ออยู่บนดิน475เมื่อปังพวย475มาอะยังครับเนี่ย475โอ้มาจกพูด
เต้าเบอร์มันต้นใดนี่หนึ่งดูตองหนึ่งโอ้มาแล้วปนตองหนึ่งแล้วครับเนาะอ๋อครับโอเค389แต่เจ้าละไผ่ยังมาเอาไหมอ่ะ389มีเนาะเนี่ยตองหนึ่งนี่337 389บ่มีเนาะ337 372แตน372ครับมีเครื่องชงกาแฟแล้วก็ข้าวสาร5 ลิตร372ครับไม่พูดเหรอเมื่อกี้กับแม่ล้อมอย่างอ๋อเขาเข้าน้ำแล้วกะกินนักลูน่ะลงทานอ่ะโอ้แม่น้อยตะปะแคครับบ้านเฮาอ่ะครับเพ่เอายังอ๋อ372นี่นี่นี่มาม่าครับไอ้เล็กตาซอยครับไอ้ยังมั้งเต็มเนี่ยปดเต็มเนี่ย209 78 209 ครับเบอร์นี้ครับ78วิตั้งไหลอ่ะมาละการ209การลอยว่ะฝั่งนี้ แม่ได้เบอร์อย่าง209มาตั้งเพะ209อันนี้78นะครับเนอะมีใครครับ78แม่78กะพูดประจังผอพูด209พูดครับ78ครั้งที่1 78ครั้งที่2 78ครั้งที่3บะหมี่230 230ครั้งที่1 230ครั้งที่2 230ครั้งที่3โอ้ปุ่นมาละ387เนี่ยกะ387ยังไง171 387 171ครั้งที่1มาละอันนี้อย่าง387กับแม่เพะ78มินิเนอะนี่ก่อนอ๋อ230เป็นแม่ตัวเนี้ยผมแม่มละอย่าง17อย่างเหรออ๋อนี่เนอะพ่อมากันลายได้จังเนี่ยใดอะวะแจ้งกับมืดอะได้แจ้งก็คำเนี่ยนะ203 348ครับถ้าใครเข้าใจที่แค่หัวนี่คำก็มืดแจ้งก็มืดมันไปไหนลูกแปลงติ๊กอะผมใครอู้แล้วนะเนี่ยอะยัง2 เจ็บต้องเว้ยเปลี่ยนพ่อครูได้ผมแค่แต่ลกแล้วนะเดี๋ยวไอ้ปน348ครับเนี่ย348ครั้งที่1อย่างครับโอเคครับนี่ไปเลย293มาแล้ว58ครับตัวนี้58ครั้งที่1 58ครั้งที่2 58ครั้งที่3ฮัลโหลแม่ก่อน58กะแม่โอเคครับอาจารย์บูมเนอะต่อพระครูสถาพร324นี่เป็นการน้ำฮ้อนและผงซักผ้า324ครั้งที่1 324ครั้งที่2 324ครั้งที่3ไม่มีมีเนาะมาแล้วพูดไหนแม่อ๋อนี่กะ136แม่324กะโอเคครับมาที่พระครู136ยกมือเนอ136 376พันรวมมา376ปุดโอ้ชลบอันนั้น136เฮ้324มานี่ไหมแล้วก็อัน376มานี่นี่ครับชลบชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านยังของไอ้ไปยังอ๋อ376ไม่ไหนครับอ๋อมาพี่เพนกะ
นี่ต่อไปฟูกกับถุงยางชีพนะครับฟูกกับถุงยางชีพ14อีกครั้งเนี่ย14ครับโอ้ยแม่ผมจะ14แล้วกันอ่ะอ๋อเลข14 กาน้ำฮ้อน343 52ครับนี่ครับ 343 กระติกแดงกับฟูก52แม่มาเพชรนะครับแม่ ไม่หยัง ไอ้นี่ ไหน ไอ้หยัง52นี่ครับ 343แม่ก็ แม่นี่เนอะแม่นี่ โอ้ป้อกะ 14อีกครั้ง again please ต่อไปกาน้ำร้อน451ครั้งที่451ครั้งนี่กะโอเค451มาแล้วครับ1อัน163ครับป่าน้ำฮ้อนแหม1อัน163ครั้งที่อันนี้เด้อ4163ครั้งที่163ครั้งที่ผ่าน ไปเลย49 163ครั้งที่ไหนล่ะ มาละ ไหน163อ่ะใน49ก็ 163ไปไหนครับได้ก่อนมีก่อนอันยังอันนี้ยัง มา49มา 49ไปทางของเอาพุ่น163มามีเนาะอ่าน154กระติกน้ำร้อนครับ154ครั้งที่ครั้งที่2อ๋อตัวเหมือดยงมือละมาลาวะหุ้ย198ไปแพ้มันทำยังไง312 154ครับนี่ครับ312นั่นพอมาเนาะ312เนาะ ต่อไป198ครับ198ครั้งที่นับ2นับ3เดี๋ยวบนบุญ มาไปตั้งหลังเว้ยอันนี้เนอะ198เนอะ62 134ครั้งที่โอ้พี่ยุงตลบ พี่ยุงบ่ยัง นี่98นี่62กะเอาไปเลย134ไผพี่ยุงอ่ะอ๋อนี่62ครับ62ครั้งที่งวดล่าสุดเนอะจองมีกะใครมี62ครั้งที่22ครับเอามีละมา22พี่ปัดเลขหยัง22ได้ก่อนหมดแล้ว62มามีเนาะ22ลูกลุงหนานมวย ผ่าน พุทธเจียแต่เจ้า392ครับเปลี่ยนน้ำยาปรับผ้านุ่มและผ้านวม392ครั้งที่392ครั้งที่มาละไหนขวาอ๋อนี่กัน476พัดลมโอกาวะวะมาแล้ว113ครับพัดลมโอกาวะแนวมันบิ้วไว้นะ113พูดไงโอเคนี่เนอะใจเย็นๆกะครั้งสุดท้ายจะรู้233ครั้งยืน233ครั้งที่2เอามาละปุ่นโอ้โทษอย่างนี้เฮ้306ไม่โมโห306นะไปเลยถึงเข้านะบุญเนาะ306แม่นก่อถึงหม้อถึงเข้านะเอาไปหมดแล้วกะนะหมดต่อไปอย่างต่อไปก็เบอร์47ครับหม้อหุงข้าวและข้าว47ให้ข่อยแล้ว47เบอร์นี้ครับนี่เนอะ47เนอะที่ตุ๊ปีนี่เนอะแกวัดได้เด็กอะแกวัดอะ459ครับนี่ครับ459ขนมถุงยังชีพ459แม่ยัง47นี่ครับ
ท่านไปสายตากบ 395มาแล้ว นั่น2 เต้น459นี่หยัง หมดแล้วเนาะหมดแล้วเนอะ อันหยังไหม459อันนี้บ้านอยู่ไหนอ่ะ มาพ่อ อ ไป ยู่โป่งนกต่อไปนะครับ พัดลมตัวสุดท้าย 2 ตัว เห็มตวงพัดลมตัวนี้175ครั้งที่ 1ตัวมือยกมือหมอเรายังมาแมนฮะแมนเฮ้ยแต่อันนี้ยัง175กะก็มาไปเอาต่อไปอย่าง พัดลมตัวสุดท้ายเนอะ453ครั้งที่ 1 453ครั้งที่ 1ไม่ มา นะ ละขวา โอ้บอกกองของมดลูกมกไว้คนมาจริงใจแล้วเนี่ยมันเนี่ย เดี๋ยวเนอะมีทองเส้นนะเห็นไหม มีตั๋วเครื่องบินนะครับเนอะมีตั๋วเครื่องบินไปบักกับ ไปไม่กลับ แถม2 ที่นั่ง 243ครับตัวนี้ครับพระนวมผืนสุดท้ายจริงๆ243โอ้เสื้อแดงปิดท้ายเว้ยโอ้243ครับเป็นก่อโอ้อ่ะ แล้วเดี๋ยวเจ้าเปิ้นผายไปห้าบอย่างใดรถรางเปิ้นไปห้าบกะ ลดแรงโอเคพอกาวแต้นหลวงพ่อวะ ในนามของคณะสงฆ์อำเภอฝางก็ขอกราบขอบพระคุณครูบาอาจารย์วัดต่างๆ ทุกวัดนะครับที่ได้เมตตาได้สนับสนุนอนุเคราะห์ของรางวัลตลอดจนถึงในส่วนของจตุปัจจัยทายธรรมที่มาร่วมทำบุญทอดพระป่าสามัคคีในคราวครั้งนี้และอนุโมทนากับคณะสัตยาญาติโยมปอออกไม่ออกศรัทธาทุกท่านเด้อที่ได้มีส่วนร่วมด้วยช่วยกันในการจัดโครงการพระธรรมทูตสัญจรของคณะสงฆ์อำเภอฝางในคราวครั้งนี้เพื่อสมทบทุนในการช่วยเหลือคณะพระสงฆ์และสามเณรผู้อาพาธก็ขอให้บุญกุศลที่ท่านทั้งหลายได้ทำร่วมกันนี้เป็นตบะเดชะภรวะปัจจัยคือท่านนั้นปราศจากทุกโศกโรคภัยอุปัฏฐวะกังวลอันตรายทั้งหลายทั้งปวงให้ได้ขี่คายไม่หายไปเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพเจอกันในครั้งต่อไปที่คณะสงฆ์เราจะได้จัดกิจการของคณะสงฆ์การเผยแพร่การสาธารณ